hậu xì mày muốn quăng hậu xì tiếng cầu râm gai rì linh là ghê râm gai rì linh là ghê nang râm diên đê ác khăng vậy mày nhún rì mà chun tân đê mà xuân tân đê tất chế có phút râm gai ta kiều hậu gai mày ta ai mà chun nang hai ác khăng tiếng cầu nang bám mặt thầy cầu râm gan rồi alung kun khang gan ngam la ke ren ra di khau si nang bam thai kau ram nei la ri pati ke bai mai nun ri ma chun ta che ko phut ram gai ta kieu hau gai mai da ai ma chun la Wallace Mike 471 in that look. Hello. Standing on the promises. Suy mắc mày rồi quăng là riêng khẩu ai đi nghe lùm xí mày ping mày buồn chinh ác hăng của khẩu ring mày rồi quăng lạt bàn rồi ai ring âm ni rồi quăng là riêng khẩu hay ai đi nghe đi nghe cú lông mày bù ở ra quăng là riêng khẩu đi nghe ra quăng là riêng khẩu hay ai đi ba mẹ là riêng khẩu tiếng khẩu ri tao ngủ ai thay thế thủy thế dây ri apap khi thal lâu thế Christari ata aning tisu lâu thế ra quăng là riêng khẩu hay ai đi nghe gu lâu mày pu ở ra quăng là riêng khẩu đi nghe ra quăng là riêng khẩu hay ai đi ba mẹ cái phố Christian là riêng khẩu hay ai đi nghe Diên mày riêng rồi tiếng sáng khang ata bang lao bù mèng thân mày ngâm rồi tiếng mịch thủy ngâm lao ra quăng là riêng khẩu hay ai đi nghe gu lâu mày pu ở ra quăng là riêng khẩu đi nghe
อาเมนนังบ้าไม่กุนไตจิกาโน E flat 4x4 ตันได้ไม่ตันหนุไม่กันกวงมักสานควนบำเดียว ตันได้ไม่ตานูไม่กันฟังบักสันควันบา นังริวติกันดูขังควนบำเดียวนังเด้งเขาในไม่ไก่ไม่ตันกวยแต่ตันจุยนะกาโน ไม่กันสินาตา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน กุนไตจิกา จิสูเขารีดูไม่กันเสกนังริวเขาดิวขา นังเรียวเฮาเดียว นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นิ้วรู้เขาม่วงสิ่งไม่หากันทางคาลงหนูเอง รู้เขามองสิ่งไม่หาดันกันคาโลโน นังขังนัดจุนรีนังเจงทิ้งโย ด้วยน้ำแสงที่เดียว นังรู้ลือนังรู้เรลุกเดินร่าไม่ตาตีในด้านหนูเอง ในลาดูแว นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา จิสูเขารีดูไม่กันเสกนังริวเขาดิวขา นังเรียวเฮาเดียว นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกาก ะลัดกะไทยเขาเราคงรีคาโลบุนี กาลจาไทยภูเขารักวังด้วยกาลา ฟ้าปรีนังตาตาจีพวงโลเรียว ตาตาที่พวงเราเรียว นังเจ้าการไม่เขารีไม่นุนไก่เป่าตาเขาดิวขา ไก่ปอตาเฮา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา จิสูเขารีดูไม่กันเสกนังริวเขาดิวขา สักนังเรียวเฮาเดียวกา นังบ้าไม่กุนแต่ติกาโน ไม่กุนไตจิกา 14 that this one. หิมได้ลูกเขาภายในเริกสนัยนะสนัยเซนติเนียลบุกเขาลูกนับไตเอกี6 by 8บังสมัยเรียนราจิงไม่เขารวยไอกวงประเทศยิสูนังเขา ไม่เรียนราศีไม่เข้า ไอกวงประเทศยิสูนังเขา สิสุนัน ดวกปีบำในละไม่กาดไม่เขา ละไม่กันไม่ ไอกวงประเทศยิสู ผู้เทสิสุ น้องไม่เขารีนังตวงปุ่งกายเขา ไม่เข้าด้วยนังทองตรงไหน ลุงซีไม่เขารีนังลุงกายเขา เข้าด้วยนังลุงไก่ อปาเขารีเฮกายเป่านังเขา ให้ไก่ของนัง ไอกวงประเทศยิสู ผู้เทสิสุ มันไม่ซักไม่อลุลุงเขารวย บ้านไม่จังไงอาลูลุงเขา ไอกวงประเทศยิสูนังเขา สิสุนังเขา นังตวงโกรสฟานรีหิมได้ไม่เขา ด้วยทีมได้ไหม ไอกวงประเทศยิสู ผู้เทสิสุ ดีสุนูเขารีติกายไม่เขา เขาด้วยทีไงไหม บันดีบนจิงเขารีแทกไม่เขา สิงเขาด้วยแทงไหม เรียนร้าไม่เขารีในล่าไม่เขา เขาด้วยในละไหม ไอกวงประเทศยิสู ผู้เทสิสุ เปลี่ยนมักไม่เล่เลียนตีไม่เขารวย ยานบางไม่เล่เลียนที
บังคับ แสนไม้เข้าลงนาบัง ก็ตวงในเล่าไม่เข้าในลาขา ลาไม่เข้าในลา อักเข้านักกุมซ้ำกวางติ้งเซงขา คุมซ้ำดวงติสาน ไอ้กวางประเทศยิ ไอ้ สู วงผู้เทศยิสู เตราตาปิ้งไม่เข้ารีดวงปัดนา เราตะพิงไม้เข้าเรื่อยตัวไป ไอ้กวางประเทศยิสู ไอ้ มา ว เขา งผู้เทศยิสูนัก ในเล่าไม่การไม่นั่งกายเขาหา การไม่ดังไกลเขา ไอ้กวางประเทศยิสู ไอ้วงผู้เทศยิสู สร้างงมักไม่อามันไม่เข้าเรื เดิ อน ละมันไม่อามันไม่เมา สุดเด็กไม่ดูเล่าปีกายเขาหาย เราคุยไกลเขา ติ้งเซงนังหิมได้เจ้าเฮาบังคับ ได้เจ้าเอาบัง ไอ้กวางประเทศยิ ไอ้ สู วงผู้เทศยิสู 19 Centennial Songbook 19 325 หิมได้ลูกคอไปทุ่มจุยนักงู D flat 9 by 8นังตาลุยนี้ให้ทวกโลไม่ปูไอ้ปัดเรางำนี่เทยิสูนังกะหักไอ้ลุยงำคางนังตาลุยนี่นังตาลุยนี่เฮ้ทวกเราไม่ปูนังกุมทันคางนังรำกายอเขากุดปฏิกโล นังตาลุยนี่ก็ดันเราทายนาเสียนไม่กวกเราไม่ลุงปฏิกนาส่วนไม่ตาข้าเราลักไม่ติตันเรามันไม่ปับไม่ตาคูนาตัดขานังตาลุยนี่นังตาลุยนี่เฮ้ทวกเราไม่ปูนังกุมทันขานังรำกายอเขากุดปฏิกโลนังแม่งนับเราโทอลุงเขาหายนังตาลุยนี่ลุงนิ่งเงียบไม่เขาทั้งไม่ใครเมฆไม่แข็งแสงไม่เขาสินุยมาล่าไม่ลุงแจกนักแข่งมาไม่นุนตากูขังแข่งก็ไม่เขานังตาลุยนี่นังตาลุยนี่เฮ้ทวกเราไม่ปูน้องกุมทันขานังรำกายอเขากุดปฏิกโลนังแม่งนับเราโทอลุงเขาหายนังตาลุยนี่อายห้วยในนะบังคานังบูแมงอเขาบุญไก่เราโทนังลุงแม
กุดปฏิกโล Good body now นังแมงนับเราโทอลุกเข้ามา Stand up for Jesus. 26, 452. Himda luka. B flat 4/4 ได้ลูกเขาไปไปได้ริงูนักไนเท่าโทจิสูขัง Hey cross remind เลยก็จ้วงไพ่ใจเก่าเท่าอีเจ้าสิหนูมาเกง้ำไม่เขาริงง้ำไม่เขาก็ไม่รีใจเหล่านี้เจ้าสิไม่หับยังมักษาคริสตารีเส้นมักษาเท่าโทจิสุขังจำเป็ดควันไทยลายโอตันไม่รีเดาขังกุดโทใส่หิมได้ติงมีเขารีบเพียนกวยก็ไทยลายโอเจ้าสิไม่จอดเอาให้หนูไปบังเขาเบางำบัดนาอทุ่งโง่เท่าโทจิสุขังไกจำรีบวันหายพิวจำดาโนมวยนายโยนังตากะเกนายภูเขาบิวมังไม่นังสุริโยเท่าโทจิสุขังรีสุแสงบังลักเฮอาศัยรีสุปิกวนสู Jesus, beloved of my heart. Tao số nào? 아니, 32. หิมได้ลูกเขาพายไปได้ริสกิวนักกันไหนเซนติเนียลบุกเขากระสิงตำรวจนักกันไหนซีกี4/4ไก่เป้านังตาไอเจียนบุยกันดีรำไว้แต่สวงกันดีรำไว้แต่สวงสุมางำมักไม่สุแจงไม่นางรีดิบ
ปุยเจงรวยเบกรีสินีสังมักปฏิกไม่เจียนไม่ลาเบกรีสินีสังมักใจรีคิวทันไม่ลาไอ้ไทยนังนาเดียงบ่มีกันดีไม่นุนขังสวางนังตามกุไม่ไกรันเนกันดีลูไกไม่สวางเบกรีสินีสังมักปฏิกไม่เจียนไม่ลาเบกรีสินีสังมักใจรีคิวทันไม่ลานังรีในลาไม่ตีเราเทไอในลาบังหนูเททุกไม่นังเจ้าเจียนปานหักนาไอในลางำมาเกเบกรีสินีสังมักปฏิกไม่เจียนไม่ลาเบกรีสินีสังมักใจรีคิวทันไม่ลาเฮกุไม่เฮกุเล่าไม่ปูดีเขาให้ดีกายไทยเขาทั้งนางเล่ลุงจังภูเขาอดีกายรันนิจเบกรีสินีสังมักปฏิกไม่เจียนไม่ลาเบกรีสินีสังมักใจรีคิวทันไม่ลาไม่ก็อินเตอร์กายไม่ลอกทวนก็ไอ้พวกเรากวางตวงสวยมเจ้าเจียนปานนะอาศัยคำไม่ตวงลอกทวนตวงก็ลุ่มไม่กันให้พวกไม่ยิสุคริสต์นะนี่ไม่ก็ไอ้เนี่ยขังที่กวางกระดิ่งลำว่าไม่ให้เรากวางกระตวงสวยมเท่ทำไมไม่ตวงหอก็ดงว่าไม่ก็กวยเนี่ยนะสักเราเลยนะอันนี้ตวงปันตีดีดิเกตสุเลยนะก็ลุ่มไม่เลยก็เจ้านะไม่ตวงโปรแกรมให้มาปุ่งพาที่ขังไม่กวยนะเขาเรื่องมิชุนาไอ้นักมาสาวกุตงเถอะกันแต่ก็ไม่ไทยไรนะไอ้โปรแกรมไม่ก็มากตินเนี่ยขับพาเราเนี่ยก็กวยนะพาเราแค่ December 17 2025 Wednesday noon service 10 a.m. to 1 p.m. ก็มาไหนนะบัมเถอะ moderator แต่ไอ้จริงนะบัมไม่ซิมิออนก็ไม่ evangelist come pastor สวมวงเนี่ยนะก็มาจริงนะบัมตรงเถอะอันนี้คือการ installation of evangelist ไหน ministers เหล่านี้ไหมก็จะสารบงาซาปุเขา Reverend Dr. N กาไม pastor TBC ตะแมงลงกุมนาตาวลทวนตวงรากวงตรงไกซ้ำไกไม่ก็กวยนะครั้งตีนถุยเหล่านี้ไหมอันนี้เรียนเรียนไหมลาเตางำรองไหม PhD Asia Project Co-Ordinator Bible International ก็ไม่นะนี่ก็กวยกังรากวงตรงไกซ้ำไกมีแต่ก็มาตีเราปุ่นเนี่ย Praise and Worship ทวนกูเทลูกไกไม่ใจสุยในใจแล้วคนเทอันนี้ตรงตันวันเขาทวายกังรณะ Hymn of Praise ซิมได้ลู 514 for Christ and the Church
ไม่รู้ให้ไม่กวยนะเท่าดิ่งเรากวงแต่ทนกูเราปูนี้มีให้รวยจะกันในจุดท่า scriptures and prayer ริงคัวลงเผาไม่ pastor สังรงบัพติสต์ church ก็ไม่รู้นะก็มาองเราไม่สุกนี้เรากวงแต่ทนกูนะก็ตัวช่วยยำลานจำข้อไม่กวยนะเท่าดิ่งเราเขาก็ยากวยแต่กวงเราเขาปูเถอะหิมได้ลูกเขาไพ่ผู้หนูนับได้เซนติเนียลบุกเขาตำรวจนับได้ดีกี 4x4 คริสตัลเล่พุ่มลิงคังนิ้วเกาเท่าโคกุยไก่ไม่นิ้วหวังจันจะควงจำเป่าสุโคจะบวนปุ่มตันรุยนิ้วจุนเหล่านาตานโคจุบไม่คงดีขังเบียงผิวนาดีโง่คริสตาถูกเล่าไม่ปูคาคริสตาไทยเล่าไม่ขาใจรีลิวเล่าไม่พวมลิขาสุเหล่าเบาคังเบาคริสตาเล่พวมลิงคังห้วยในแบบโคทุ่งนากระจงไผ่ไทยไล่โคบุเมกท่านไม่งำเขาติกุลเรางำโคบันตีกันไกเขากระเจียมเลยสุดิโคคริสตาถูกเล่าไม่ปูขาคริสตาไทยเล่าไม่ขาพวงลิงคาสุเหล่าเบาคังเบาคริสตัลเล่พวงลิงคังปลิวนาทีโคไก่เป่าคังกะกันเล่ตะเล่นเสียลันกัดโคไก่เลี้ยงไม่ปวดรวยกวยพุ่งพวงนาทีโคไม่ลุงนิงลันก็พักไม่ให้กัดโคคริสตาถูกเล่าไม่ปูคาคริสตาไทยเล่าไม่คาใจรีลิวเล่าไม่พวงลิงคาสุเหล่าเบาคังเบาคริสตาเล่พวงลิงคังนิ้วการปัดโคก็ขังขังนั้นนิ่งไม่เลี้ยนตีไม่ปิ้งไม่กว่าไกไม่ดำกวงนี่ไม่เตยมาชุดเราโคไทยทั้งไก่เป่าตรงบันจัดทั้งในลานีคริสตาถูกเล่าไม่ปูคาใจรีลิวเล่าไม่พวงลิงคาสุเหล่าเบาคังเบาไม่กวยนะกระบำตรงใกล้หลอกนี่ดูไทย scripture and prayer ตะริงคัวลงเผาไม่ pastor สังรงบัพติสต์ church ก็ไม่รู้เราไม่สุกันเดียว กลุ่มลูพักขณะปุงูขัดกรณาปไตยเผา
ring Ring pau pau ta ta thuano thuano kahim dia wow kamai roi talo mi tai zat nun khau ralo wow ring pau ta thuana sono kamai roi talo kan mai srin mi tan wei tai rao ani u hai kamai nu nei tuna zanga yo kata kalum mai goi nai la kan diu ring pau khau gwangau kamai nang khang khang tan tan nei nei khani khani kata kata kalum kalum ba mo slow slow me ka goi ora mo una nai mi sudi to ni me goi na ra gong ta sakwang suna pibum ke lau kho himdai mera gwang centenary kai pau nang ta kangan ma nga thon ku we sai he ni ra gong nang soyam lo mi pan khorena aram sangrung pang baptist church centenary ngai zang nei nai me suna nang renu lo da the kalan tung tan duan atau hai ka hau thau puni thai ragong me tung duan ka goi hai nang khorai liang nga silau pi tung thai dola nai ka dau nong tung duan tin thui lo me khang tani thun ku thai kuma atau aniu thok me suna evangelist installation tung pram tai kai na bom puni mi khau hai ragong nang roi ka jaw lo tho minister su lo ni mi khau tan thui na tan kai ngam khang nang him dai mi khang ta lo ngam khang ragong nang roi ka jaw lo tho khani ragong nang tuang srin mai lai kang kho sering su lo na ani king cham ni mi duan ka goi kho ni nang roi soyam lo tho ani ubomang tuang soyam bu na la to mai tuang pari ti su lo tho rani mai ka khau ni ragong nang roi ding duang lo na san duang lo khang nang khau hoi nai pi tong thai atau tung duan khau mathang suna kalam bai bai me azu ni ani ta kai na bam puni ai mi tung duan hai zai lo na bam mai ka ru khau ni zai sui na zai ngam khang puram tuang kalun gai mi khau ta kai ngam khang ragong nang re kha lo thau tu na nang khau hoi nai pi tong thai ani tung duan ka goi he nang khau selo me la ka zau na mai tung stage khu ku le na nang him khang sa suan bam ni mai kabang ko dong le na king bam ni mai ani me goi na tung panti he nang khau ka lo me la ka zau na asai tuang duan ka goi khore na ani soyam kai na la to me tuang duan ti su lo khang me ka goi he nang khau kat lo na soyam na ye jisu jang krai amenไปในทุนกูเถอะพาสเตอร์เลยนะกลุ่มจุยนะกลุ่มล้มไม่เขาเราบอกว่าช่วยยำได้ที่เราไม่สู้กันดีวะโปรแกรมให้กันแสกกระไรมีก็มานายปุ่นนี้เถอะ information ที่ไทยมีกันที่เราปุ่นนี้เถอะมีตั้งแต่อันนี้ขังหนุ่ยไม่รู้ special song guest singer ไม่แต่กวนเราปุ่นนี้มีแต่รวยกันเองแต่ exhortation ไปสั่งช่วยกังใหม่ Bible translator RBCC มีให้มาทั้งสนักมาเราเดินปุ่นนี้เต้าให้ที่ไทยมีกันอย่างตะกันที่เราไปจนแท้ ฮัลโหลไงที่ใส่นี่ตัวรำให้คำมิติมิกสุนันนี่บำเทกุมสินี่จิมังให้คำกระเดียนซุยมีตรงพรำแต่นิวตะไคร้เดปนี่มีคนใด moderators เหล่านี้มีตัวนะนั่นคือสว่างสมัยริงบีเผาไม่ pastor โกลง Baptist Church อันนี้ขังเราหวังจำไงไม่พงเราด้านนี้ไม่อันนี้คือสว่างสมัยนี่ตรง speaker สุนับไม่อุตส่าห์ Zion ปูอุตส่าห์ Reverend Dr. Jonathan คนนั้นเราตรงสมัยไม่เตะสุดท้ายเป็นบ่ายมีตัวขมงเวยแต่ผมมาตะไคร้ซุยนะตะไคร้ไม่มีเสียงแต่ตะไคร้เดปนี่ผมเล่าตัวนะกระเดียนซุยมีสุนัขcelebration flag the hoisting closing ceremony กันให้อันนี้จิมังทุกมาง่ายให้รำนาไม่ต้องให้นายเป็นนิเทศไม่เข้าใจอันนี้ตัว declaration of celebration close Reverend เจ้าเจียลุงกังไม่ Finance Secretary RBCC อันนี้ตัว Minister สุลปนีไม่เข้าใจอันนี้ไม่ไหวนะบำงับเราเลยนะก็เขาซุยนะนี่ก็เขาเราเทบำเราไม่ไหวทุกไม่ไหวนะกงซุยนะกงอ่ะรวยซุยนะรวยเราแต่ครั้งนี้ไม่ไหวนะสำแรงอ่ะบำโคแต่ไม่ตัวละบำดุยนะไม่ให้ก็
ao đậu lo bị tông thế thông có thế cái gì này mình là sao ta ni tung function ceremony bên ra sao suy na sao kilo gần thế mà thằng cậu special song guest singer nun khang kagan kumati la daw bitong thế thân pan me khat ring pau ta thuan na suano kan di me ka goi ka long pre ka goi ka tan hai ching khiu me le cham pau me re pati gai check hello hello mai khat pat mang ni check Hello, check. hello check hello ring bao ta thoa na swano hey zat ka goi na roi ka mai roi aniu ta dai na zian ba me thua no man sai ka ta na ring bao ta thuan kuo ka ram zia nai ting sang za nai bam pu ni nai la na thuan kuo he a lung ka pum roi ka zao zian hai a di kam zarin tu cho ba lai roi sang ngam thui la lung ning roi ning tang thui ma he ra quang ta thuan kuo ka mai nun quang ka tan guai hai cham pau mai chính khiu mai roi pa di ge niam thai mai hello ziu na la thuan di ko ka lung pri goi re thuan diu mai na in pau krisata a lung roi ting sang zanga tuan a bam ni này là na thuan kuo he a lung ka pum roi ka zao zian này a di kam zarin tu cho ba lai roi sang ngam thui la lung ning roi ning tang thui ma he ra quang ta thuan kuo ka mai nun quang này là na thuan kuo he a lung ka pum roi ka zao zian này a di kam zarin tu cho ba lai roi sang ngam thui la lung ning roi ning tang thui ma he ra quang ta thuan kuo ka mai nun quang he ra quang ta thuan kuo ka mai nun quang ruộng him đại sủi thao thân của thằng thuần cu đình the khuân gai mày lu gai mày cả bạ gai mày mấy quay lùng ninh ti na kim rim lâu mày solo na bấm mày nun có quay có ní ra guang tung suyam bulai mi ta là tàu mày su kan diu to
มาทั้งเขา exhortation นิรินเจนไม่ไกสังชุยกังไม่ Bible translator ก็ขังก็มากันที่เราผู้จงแท้ พอบอกไม่ไทยไลน์ไม่เขาปุยปูสุไหมอารมสรงแปง Baptist Church ไออารมตะบังหลวงไหมสุนะขันนี้นะ RBCC ตรง Translation Ministry จัดทั้งสุนะใส่ให้ในล่าไม่ตรงสลามให้บ้านใจแทนตีตรงเทลงในเขาในล่าไม่ได้ประเด็กงะทนกู้ไม่ได้ประเด็กงะสลามให้พงวงตรงเทใส่ให้ระวังจันเขาติ้งกุมพายขัดง่ายนะตัดก็มีทั้งขังตะสัมเป้านะง่ายบ้าไม่ขังขันนี้นะหูดวนทั้งขังดิวง่ายไม่ได้นะตัดบ้าไม่พรมเล็งเขาให้บูไม่สวยเหียมขันนี้ผมตันแต่ใส่ให้มันน่าไม่สุดดิวกันแลตัวเขาอารมณ์ตาบังหลวงไม่ตัวขินสุนะอารมณ์ตาบังหลวงไม่ตาอารมณ์สนองแป้งเลยนะจวกก้วงไม่ล้วนเขาใส่ให้กระดาษซาเมลานะไอ้สาไกไม่นี่เท่นะมันนิ่งเท่อารมณ์ไม่พรมเล็งเลยนะ1925เขาคริสเตียนสุดเท่อารมณ์ไม่ติ้งกุมสกิลคริสเตียนสุรับตัวเขา1934เขาอารมณ์ตาบังหลวงที่ให้ first convert กษัตริย์สานาอเป่าได้ไหมทวนเจนังแกงไม่ที่ให้อารมณ์ไม่พรมเล็งเลยนะคริสเตียนที่สู่เราตรงไทยกรานาที่เขาโทษขันนี้นาตินาขันนี้มีกันเขาไต่คริสเตียนสุภาพมิติให้ไม่เบียงโกมาไม่กลมมาล่าไม่กันตินาร่างกายกูเล่าปีบัมนี่แมกตุตินะติ้งผมกระทุ่มสีหาคุยไกลลวงเขาเลยนะอากายกระเป๋าหายมีเขาให้ร่างกายกูเท่ตัวนะเขามาร้าเราแท้ติ้งผมกระทุ่มสีท่ออารมณ์ตาบังหลวงทั้งร่างกายแมงอ่ะอารมณ์สนองแป้งพรมเล็งเขาซันเดย์ตัวไทยร่างกายกูปีบัมสุดแท้มีแต่1945งั้นนะพรมเล็งให้กบัมกจีไทยที่มังอารามเมริกาในร่างกายกูดวงเราไกลลวงทั้งหักง่ายป่วยแต่ท่านี้อารามเมริกาในง่ายดวงเราตัวบ้าไม่ปรีร้าละเวมีแต่ติ้งกุมรูนักกันไนซี parent body สุนะเจ้าเราไม่ซ้ำมาสู้แท้1948งั้นให้อารามเมเจอร์สอารามสนองแป้งเลยนะอารามตาบังหลวงไม่ที่ให้ branch church สุนะเจ้าว่าไม่ลำไตอันนี้ง่ายแต่น่ะซูวิเนียร์ฮีมีกันเขาเราไม่กันได้นั่นแหละแต่น่ะปรีร้านะมีแต่ก็มาฮีเหล่าแท้ไกลลงไม่กวยเราไม่ตรงปรีราเก็มมังอ่ะทุนกูน่ะราบะเมก้มเกอันนี้ปุยปูสมัยอารามสนองแป้งเลยนะลงซุยน่ะลงบะมาในลาบำตรงแท้1948งั้นพวมลิงที่ให้จวกเลยนะสิกายเจ้าเลยนะอารามสนองแป้งเลยนะมากวดเรานะดวงบ้ามินารับมั่งหมาย1946เขาอารามเมรินาโอซาละเริงซ้ำเราขังอารามคนดิวกันนะไกนะลงดวงเราแท้1946เขา ABC ให้ดาวทุตกาขากาลให้โกโฮโกอารามตาบังหลวงไม่ขังไกนะ ABC ซ้ำเราไม่หายอารามสนองแป้งไม่เรียนไกนะซ้ำเราตรงแท้ไกนะลงดวงเราไม่ไรไม่โอซาจันไตลงเล่นนังไกนะลงอ่ะอารามมิติให้สิกายเจ้าเรานะละเริงซ้ำเราตรงแท้ก้มตนะคริสเตียนิตี้พงวงเราไม่น่ารับไม่อารามเขาอารามไม่รู้ education เห็นนี่นะพงวงเราแท้1948ที่กุมกันในตังกังปกปีเขา
American Baptist Mission guanga bamba merwa oza khat ndi wong laudare guan biyang guan mai apau kai mi ti hai American Baptist Mission kangpok pi thangrena oza su khang aram kailuang khon di wong laudatena kamai rini na wonga lung duanga kailuang kho kai na lung pam ma aram mi ti hai lam go he na khaw ko ma long du nga ma ko thau to nge sai ha ram ta bang lo me ra aram me khang pau dai phong a bam tong the ka ma long ning sing thau ren aram me ta thon ku na ba me a sai ting kum phai kha to ngai khaw mi hai thon ku me la thai aram ta bang long me kai luang khanina phom leng me za thang ren na thon ku mi tai ndau tong the aram me khawบ่แม่งล้วนเขาและเล็กและสู้ล้วนเขาอันนี้ปูปุยสุนะอารามเมรบัมบามิตากะลงเมกวยอามุมังบาเมตุเมตัยใส่แห่อแล้วนุนจุกใส่อากายนานุนกะเจ้าดันบัมเมขันเขามีกายเมปรีหายราเราตัวไงมีกันเขาตาย 50s 60s 40s ให้กันเขาให้อันนี้เขาอันนี้อุ่นซ้ำรายริวเมกันเนี่ยคริสเตียนไม่ตารายนะแรงแปงอะไรกันไหมมีไตมวยนะคริสเตียนเมรนะตันไม่ไงไม่ตัวท้ายคริสเตียนเมรมั่งไม่หลงบัมซีนะก็มาตัดตัวไม่ให้นี่นะนายก็แต่อันนี้อุ่นซ้ำฮะข้าตารายริวนะหลงเมกันเนี่ยมีกันไตA memoir of the field Reverend น้ำทิวไร MP น้ำทิวไรตรงลาริกบุกเขาอารามเมตรงลำหิเล่าไม่อายปาเต้าเวมีดาวแต่ออฟฟิเซอร์ขัดไม่พูดไม่ปูให้อันนี้ขวงบามาอันนี้แต่เจ้าบ้าไม่ปูให้เจ้าจังซุยไม่ปูไว้นะใช่ก็ไม่เจ้าจังนี้ปูเขาคริสเตียนไม่กล้าเด็ดที่กินนะอารามทางโรงแป้งเบรนะเจ้าสวงตานนะเจ้าพังที่มังอ่ะก็ตัวงามเขาอารามเมตาไฟน์สุดไม่ปรีปาเต้าเวนั่นนี่เจ้าสวงตานบ้ามีแรงคนเดียวนะไฟน์ที่สวยแต่นะสายขับเป็นนะสายอารามสรงแป้งเมตากุมตินะขับเป็นนะมาเท่าโซ่สวงตานไม่สวงตานินเด่นนะกับปินตินะปิ้งมินิของไอ้กี่จังดันนี่มินินายเลยนั่นนี่อารามมินินะไม่ไกลสิไม่ล้วนเขาแต่เจ้าสวงเท้าดัดตัวไม่ตรงปริยาแสกมาหาเว้ที่อาริซาบะมีหาออฟฟิเชียลจัดทั้งรุ่ยสิเนี่ยก็มาคริสเตียนมีที่ให้ทุยปัดทุยกุดนะสู้เมกันอันนี้ปูเป้านั้นให้หลงริวกันตรงเทก็ไม่ติกีมิดไก่ที่มังอ่ะไม่ไก่สิเลยนะขับตูขับจังอ่ะบายลุแล้วไม่ละจู่เลยนะกงไม่อาจู่หลงริวสิเนี่ยเท่าก็ไม่โตมิดที่มังอ่ะใส่ติ้งกุมพายขาดง่ายบ้างตรงนี้ honoring the past แต่ก็มีกันทั้งอันนี้ปูเป้านั้นไทยดิ่งไม่นั้นลมหนุ่มไม่นั้นนายที่นั่นท่ออาศัยติ้งกุมพายขาดง่ายอันนี้กันเขาง่ายเต่าบ้างตรงนี้ก็ไม่นั้นแต่ใส่ให้สัมเป่าไม่เดาเว้สัมเป่าไม่ตีเย่กระเต่ากระตักนั้นใส่ลงบ้างไม่นั้นอันนี้เจ้าง่ายบ้างขังนายเท1963 historic สุนะฮิลาวบ้ามิตรอันนี้ป้าเต่าบ่มไงคงไงรายริวไม่รำรันเกี่ยวเต่าเสียไม่ต้องพรมเล็งให้ส่วนไม้นะบัมตินะนำตีรำเมรินะสิกายเจ้านะบัมตินะมีกันเขาแต่เฮรากาเมรินะพาสเตอร์อาฮิอาบาวตอนนั้นสามีปูเลยก็ต้องกาลิกกันปะได้ตานิมเลยนะคริสเตียนไม่สุภกิไม่แจ้งคนนะกันอยู่ปีดังอ่ะกันปงูตาสุลอยไม่ปรีตาเจเลงร้องไม่ปรีเท่ไหมฮะอันนี้นำกันหนึ่งคนที่ทั่วแป้งปาระเบตานายไม่ปรีเท่อันนี้ปูเป้านุนหายคริสตาปูเป้าไม่ขังก็ไม่งั้นนั่นแดงเราตรงเดก็เราแต่นางไอใส่หายไม่สู้นะลงมาไม่หายก็ไม่อาจุลงริวสนินแดงเราแต่นาทูใส่แห่เนี่ยลงเต่าบ้ามตัวไงมีมุนแต่ใส่ให้สุยๆข้างในhonoring the past แต่ก็ไม่ต้องกันทั้งตรงแต่ใส่อันนี้แล้วนั่นนะสุยๆนะเราแต่ทุนกูบ้ามขัง
กับปากายเป้าแม่กันสินี้กระเตากันนะนุนลุ่นไทยนะอันนี้ทวนกูระวังของนายตรงเดนำได้ไหมหูทวงไหมอารามมีตัวมาดาร์เชิร์สอารามสรงแปงเลยนะก็มาก็ไม่อาจุลงเรียวสิเนี่ยดิ่งบัมตินะทุอาศัยอารามตาบังโลไม่เนี่ยที่กูเรียกตัดสัตว์บูน่ะเรียกสกิลอาศัยมาเขาอันนี้นี่นั่นนิวไทยก็มาไล่กูนะเซนเตนรีง่ายเป็นแห่ใส่ราบไม่ปรีกูให้เราจันเขาร้านีนะราดได้บัมตรงรีงามไม่ปรีแท้แข่งเราไม่ปรีแท้กระดุกเราไม่ปรีแท้กระสุดเราไม่ปรีแท้รักวงจันเขาจักไม่ตาจักตัวเงี้ยน่ะนิ่งมังอ่ะในล้านน่ะพงเราไม่ปรีแท้แต่ราบไม่หายก็เราตินะทุอาศัยอันนี้รักวงเจ้าเจียนเขาสุยเฮียมลาเตานะก็มั่มตรงเดนเนี่ยอาศัยคุยอาดิ่งตะเรานะดิ่งบ่ไม่หายอันนี้ปูเป้านั้นเพราะว่าไม่คริสต์แต่ลาเราไม่แซงเลยก็มั่มตรงเท่ 1980s เขา Baptist ไม่แต่แม่ลอง headquarter เขาอันนี้อยู่ในสุลมากไทยตัวนะ school ขัดลิงไปเลย United Baptist School อาแต่ United Builder School นะแก้วดับเมตามีตรง history เขาตัวเจ้าติเกเขาเท่าไรเขา SARS รู้นะสกิลเลยนะ sponsor church เว้ย UBS ตรง sponsor ฮะมีกะเลานะลุมกายนะ sponsor สุดตรง SARS รู้นะสกิลเขาตอนนี้อารามสรงแปงแบบที่ SARS ใส่กระแสบางคนแห้งไอ้เจ้าเรานะอาแซงกายบ้างตรงแท้มีดิ่งเขาแต่นำได้ไหมไม่สุนะเฮาเต่ามาไหมเฮาเต่าบ้าไหมนายไม่คงเงี้ยแต่นะเฮาเต่าบ้าไหมกุมข้อตุปมกันเขาตุปงเดตนะลุมไงแต่นะอารามเมตามีตรง19 churches ปังเขาตากระเจ้าบ้างตัวไงอันนี้ปูเป้านั้นให้ลงสุยนะลงเล่าตรงเท่อารามเมลีดานั้นลงสุยนะลงเล่าตรงเท่สรวงไม่สุนะเฮาบ่ไม่นายแต่นะทุอารามเมตากลุนไทยนะไม่ก็มาขังแต่ลมกายบ้างตัวไงใส่อัลแล้วนั้นอันนี้กันเขามีแต่ celebrate บ้างตัวไง embracing the future กี่โดนสุยงามตัว MTH thesis เขาไอปาเต้าเด้ออันนี้คริสเตียนไม่ไกลมาด้านอารามสรงแปงปั้นไม่กันเขาคริสเตียนไม่รับมั่งไม่บัมซีมานะอารามเขาบัมซีมานะนำขาทั้งหลงตะกันไม่ปรีป้าเต่าเว้อันนี้หักกุมหังตัวสุดนะฮะแต่หมออาเลียงได้ที่นี่ตัวเหมือนกันเขางามมาสุ่มเหมือนกันนายมามังนายรับตัวมีแต่ history เขาไงห้ามมาตัวนั้นคริสเตียนเรื่องไงไม่กันเขาอันนี้คริสเตียนมีนั่นแต่ไรที่กุมมาอันนี้คริสเตียนไม่ไกลได้ปุ๊กกี่ใส่ทั่วตัวไม่กันเขาคริสเตียนไม่รับมั่งไม่ตาตัวมามันใส่ริสุลักนี่มีเทียคริสเตียนสุมาเขาสุบมั่งมีเทียตาคริสเตียนสุดาลินสิก็มาสุมานไปตรงนั้นตัวหูทั้งขังก็ขันนะลงขังก็เกี่ยนายนั่นตรง history ให้ที่มีปุ่มตรงฮีไก่บ้างตรงไง embracing the future หูทั้งขันนะตรงปรีใส่ตัวไปตรงฮีเราดูนินเจ้าใส่ลงมามีโจค่ะอินเดียมีตรงเขาใส่ตัวไทย past และ future ก็หุยกริวมามีตรง generation นี่วะแต่ก็มีกันทั้งคริสเตียนมีนี่อินเดียเขาลงสวยแล้วไม่ตรงล้วนไปนั่นไงเดไม่พูดมีนุ่นหัวงะ cross ดันเขา flag เลยนะ lines ก็ไล่ห่วงสับมาตันสวยแล้วไม่ไปนั่นไหนนะก้มแต่นะอันนี้อยู่ที่ให้เกี่ยวกับมั่งไม่จันนิ่งกษีเราไม่ไปนั่นไหนเดก้มแต่นะอันนี้กันเขาใส่ให้ anti conversion มีสันสุดกุ้งมาไม่ factor ไปนั่นไหนอันนี้ตันสวยเราไม่น่าไกลเดนะก้มแต่นะทุ force conversion เด fraud conversion เดตัวนะสานุไม่บัม evidences ไปนั่นไหนตัว
มีกุมมามีตวงจกตะเลอาศัยอันนี้ลงดับมีจกเขาหูวงดันนี่มีกาเขาอันนี้ลงมามีให้ลงสุยเหล่านี้มีกันเฮนเดียเขาหาย past และ future กาเขาอันนี้ลงมามีให้ลงสวยเราก็มีนั่นตรงแต่ลงตุลเราดักขังกันล้วนตีดงเราดักขังอันนี้เท่าเท่จันฮีเท่าไม่รำทกตะกุมมาลงสุยเราดักไม่เห็นทกไม่เยสเราหามิชันเขาสายรำสนองแปงแบบที่สตาร์สเรนะมิชันเขาก็หุ่นงเรลกเราตนะรำตาบังล้อไม่แต่คริสเตียนที่สู้เราดิ่งเท่หูทั้งขังอาศัยให้ installation สุขังอับแม่ไปนั่นไหนไล่ตานสวยมาขังตาเราก็ไม่เข้าใจตานสวยเราไม่แต่ก้มตรงที่สี่แต่ตานตุลเราได้ไม่ให้ใส่ตรงมิชันเดย์แต่ไม่เห็นนิ่งเต่าเราขังไง evangelism จันฮีเท่าไหมมีรำเรตตะเลมีรำทกตะเลอาศัยตานสุ่มเราดัดไหมอันนี้ก้มมาก้อยก้มตรงด้วยอันนี้ไรส์คริสเตียนรับมาก้อยปารังกีสรับมาก้อยตัวไม่ให้อาศัยให้อินเดียมีตรง society เขาอันนี้ลงสุยเราได้ไหมอันนี้เลี้ยงแท้อันนี้เลี้ยงแท้คริสเตียนมีตรงจันซีเมอินเดียคนนั้นมีตาก้มมาก้อยก้มตรงเดตไม่จันกายไม่ลงเราตะหังกันแท้แต่เอาให้centenary ตรงไมล์แคมตั้งเรานะทวนไมล์ข้างแคมแถวนั้นนี่เขาลงสุยกตินนะบำโคอันนี้เลี้ยงกงบำเทศไม่เห็นนี่นะมาสาเต่าเราตรงแท้ก็เลยด้านน่ะอารามตาบล้อไม่จัดทั้งเรื่องน่ะอารามไม่ตาก็เลยน่ะใส่ง่ายได้เขาทุนกูเว้ทุนกูนะบะแม่ในล้านนะบะแม่แต่ไม่เห็นนี่สันเดาเราตรงแท้ไปนะทุนกูแท้เราเรียนบ่อยนะเขาสวยเราไม่สุดดีวะcái luồng mày nhún thải mông mày cái bèn thằng ngon mày nhún thải mông mày lách cù bằng sa suy nhà sa lâu ấy ram sông đông pem không ra giảng suy cái dần ní là cù đến pu tụt thế cái bạn này hắc mi tuồng cầu exhaust lâu ấy bây giờ thuần cù ấy mà thằng cầu installations of evangelistไม่ให้ตาไก่เด็บนี่เท่minister แต่กระชับกุมมาสักวงสมัยนิปูสมัย Reverend Dr. N กะไม่ Pastor TBC จำแมงลองก็ไม่ระนำไม่ตรง installation กันให้วงลาลูกนี่ท้องกายเป็นสิ่งทรงในลาบังไว้ใดนุ่ยมีเท่ามันก็โซ่ฮาเลลูยากาโลคนนี้นะกาโลก็เขาตับกุศลไรบางนั้นนู่นค่อยติงกงพักตรงง่ายนะกัดชิวบางนี่ตรงนี้ฮะติงเท่าเราเขาตัดกุศลอ๋อในลาเราเข้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา praise the Lord praise the Lord praise the Lord as ทุนกูได้ตรงใกล้เราตัวไม่ว่าในตะกายไม่ติงทรงกายปกคริสต์จังครวยไม่ว่าในตะสลามเทียอาคณิตสักหงสลวยบูไลนะรำสังลงปังบัพติเชอร์สวยใส่กลมติงกลมพายขัดตั้งไม่ทวงง่ายได้ให้ส่วนบ้านไม่เขาอารามทีวีซีไม่แต่นี่นะเก่าแล้วมาขังเตะทนกุ้ยก็ไม่เกี่ยวใส่ล้วนนะมาใส่น่ารักใจรักไม่ตินดูไม่แน่ยังคอยมาใส่ไก่รำมาแค่ก็เนี่ยไม่ก็เนี่ยฟันส่วนไอ้ใส่เหไก่เล้าตรงเทอันนี้ตรงดิเกนฟอร์มาดิเกนลูมีเล้าไม่ไก่สักการทุกไก่บ้างไหมก็ไม่เจ้าที่เกี่ยจาร์ตรงส่วนไก่รำมาทุกไอ้ใส่เหก็มาไก่เล้าตรงเททนกุ้ยมึงเดี๋ยวเก่าแล้วไม่ขังเตะคันนี้ตานไก่ไม่ตีเล้ามาแต่นี่ทนกุ้ไม่ดาวตรงไหมไอ้สักคงสวยอันนี้ตรงสักคงสมัยปริปอนุนอุจานุนอาคานินาตรงพาสนุนอาคานิโลเคลตรงพาสนอาคานินาดิเกนบอร์ดอาคานินาให้เบียกทั้งพงศ์เดอร์ทลูไกไม่โซลัมบามินุน
ไม่กระทุยนะจ๊ะกายเป่าขึ้นซาจังคนเนี่ยสักคงสมัยที่ไอเลี้ยเหล่าตรงเอ้งาข้าขันจันเตปานสานบังกันที่ไทยนางหลังนี่กุมเทกุมจังคนเนี่ยไม่กวนเนี่ยจะสักคงสมัยละกลางที่กุมสาเหล่าตรงเอ้ใส่evangelist กันทุ่มตา installation สุขอนใส่กันนิวลันนี่ไทยมั้งเอ้กันนิวเนี่ยนิวลัดไทยมั้งเอ้ก็มีส่วนที่กี่ท้ออันนิวผ่านสุนัขตอนนี้มันนึกแท้กันนิวให้รำสังลงปังไม่ผ่านสุนัขเรนดานะตูมักปุสินีจังมักปุสินีเจมักปุสินีตาลนะซาลนะเดลนะบัมนิไทยนั่นนิวผ่านอันนิวบุมาคุมเราปุนิไทยตนะตอนนี้มันนึกไทยนะกุมสายจะได้มีตรงไหนก็ฮักเอ้อันนี้แต่ทศตปรตัวไทยตันอเลียวตัวง่ายตั้งแต่กุมล่างง่ายกันสิปักตั้งงกันปุ่นนี่ปักตาปลักได้ปักตั้งงกันสิบามปุระเมก็มุกตัวตันนี่ตัวก็ไม่กี่ตัวบุมาคมตาโร่เรื่องท้ออันนี้เหตุตันอเลียวตัวดาปุ่นนี่ไหมตะลันปุ่นนี่ไหมเรนดาปุ่นนี่ไหมลักปุ่นนี่ไหมจิบไก่หลังนี่จิบหลังนี่ไหมให้กูเห็นนิ่งแล้วมากันเขาอันนี้เลี้ยวระดับตรงนี้นายตรงกุมแท้ไอ้กุมตันนี้มามันนี่นายตรงกุมไทยกุมจางคอยอันนี้ผ่านสนับตาเรานี่มาขันแต่ถุงกุนบางข้อไม่ได้ไม่สร้างไม่ได้ไม่เราไม่นอนด้วยนะเราไม่ต้องเปรียขัดไอนุ้ยเราไว้ข้างเราปุ่นเนี่ยมันสายปัวขัดได้ก็ไม่ไฟบ้านแล้วนะไฟบ้านเนี่ยเลี้ยวแล้วนะในละหันนุ้ยริมตะวันคนเนี่ยนะกุมใส่ตาหัวนี่นิวลาวนั้นตุนสานุท่านิวเล่นนะคัมเปียร์สุดท้อนั่นนี่ตัวใส่ทุลาไก่ไม่ไปช่วยไก่ไม่นูเราเลยนะสวยเรานั้นเนี่ยอันนี้ตัวมุซาฟุริดขัดสิ่งนูเต่าตรงไหมนี่ว่าคริสต์มาสมุซาฟุริดขัดนูเต่าที่ตัวนี้ปูเลี้ยวมันสุดโต่งมั้ยติ๊กเช็คมันสุดโต่งมุซาฟุริดขัดเลี้ยวอันตรเป็นน่ะนายกลุ่มไม่ขัดสวยเราอัสนั่นลานะคริสต์มาสตรงนี้ตามตรงนี้นี่ฮะน้องนี่ตรงนั้นบุยดูไม่ทราบตรงนั้นสิติ๊กเช็คไงอามาบงไงบิดนี่เอกว่ามันแต่องสายไม่ปูขัดได้ไผ่นะบาลแล้วนะก็มาให้เนลาเลี้ยวในตามคนนี้ตัวนี้นุ้ยริมตะวันตกไม่นุ่งอุตไทยแล้วมาตัวพอเอาคุมตรงสุรุยนั่งให้นุ้ยริมตะวันไม่ท้อตัวนะก็ตีทันเราเท่ตัวเองทันเราตัวนั้นก็มาเกี่ยวนุ้ยริมสัตว์เท้าสังองนี่ไทยมันก็ไม่บอกนะก็มาให้นุ้ยริมกับไผ่แต่ละปนะกับบ้านกับพี่เราเท่ตัวเองให้ก็ตัวบุคคลตัวนี้โซ่ที่เกี่ยกันนายกันหลงไม่แต่กระถันนุ่งเราแล้วนะเท่ตัวเองไม่รู้ตัวหอบไปมาตัวก็ไม่เกี่ยก็ไม่ทุนในลาวมันตัวกันหลงก็กันนายช่วยแล้วมันตัวนี้แต่ในลาวในบ้านตัวเท่ตัวเองนี่ก็มาไม่ได้ไม่นั่นนักไทยตั้งเรามั่งแต่กันลงเขาต้นไหนแล้วมั่งตัวให้แต่ก็มารำสังนงปางไม่นี่นะติ้งก็พายขัดตรงง่ายได้ให้สโลเททำไมแต่ไม่ลงการทับปุ่มเขากังงาเล่งเล่นนะเท่าปุ่มไทยนะก็มันนิ่งตรงนี้ได้อะไรนิ่งไม่ท่อเนี่ยลาวปุ่มปุ่มไทยนะก็มันเกินนั่งเนี่ยแต่ไม่รู้ตัวไทยแล้วมาคนนี้หน่วยก็มันเกินตัวไอ้ติ้งก็คริสต์มาสตรงติ้งก็คริสต์เราไม่ต้องติ้งก็พายขัดตรงง่ายนะครับตรงไทยบุมังโฮมของตะวันตรงไทยตรงนี้ฮะเท่านั้นกันตะวันโคตรตรงง่ายนี่สายปูตันนี่นะกระหลงต้นที่จะกันนายแต่กระหลงช่วยเจ้าก็ตัวก็ไม่ทนในลาวปฏิตรงนี้นะกระหลงนี่ได้ไอ้เด็กก็มารำสังนงปางมันนี่ในลาวนะบ่มข้อบุมังไอ้นะคงของสุรข้อปางตอนหลงตะกามินันดิมาปูทางตะวันก็ไม่พันทางหลงตะก็ไม่เจรบามทางสินจาทางหลงตะก็ไม่โวยที่นี่แต่นะบูนะรำสังนงปางไม่ต้องมิชชั่นก็ได้บุกอันนี้ซัพพอร์ตสโลโคตัวมีให้ซาลดัตตรงไทยทุกคนเท่เอกมาอันนี้ตรงมิชชันนารีนุ่งก็แต่กลงของเราเปิดเท่ไงนี่คุ้มเท่กันนี่ตะกงเราบังอ่ะอันนี้ร้านปีร้านลอยด้านเจนตาด้านเจนตามันฮะก็เราที่นี่เอาปากไอ้เท่าชิบูBhaya Sibu, next Bablu, next Amil, kan you go ita welcome sway to me tong uzar salodi oh welcome sway to me lakan de salo ramela ko salo ko ni ho ani to thai maram ho Santhali jatuh sarau bende, aima sarau dan sate pai ne kang thonku the chame.
กันนี่หัวเรามองตานี่หรือแล้วสินะเมื่อวันนี้มาตะกัดบ้านกับพี่เราโหไอ้กันนี่คนรัดได้ทันดับละแค่กันนี่สาธารณะนี่สาธารณะตรอมท้องไอ้สาบามเจนี่กันนี่ถ่ายลักกันนี่สาธารณะอันนี้ถ่ายลักนั่นนี่ถ่ายลักตรอมตัวนี้แล้วแต่ก็มาทันดับละแค่ผมจะเกี่ยวอุจาเขาอุจาเลยนะแต่เลยเนี่ยสิเนี่ยก็มาปากกันนี่ท้องวิกิโตนึงนิวดักทุ่มรวยรำสังลงปามไม่จอง evangelist missionary สนิมิตเทศมาทำได้คนทุกเทศ बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को। आप लोग 3 लोग आज से शुरू करके सनुंगपांग बप्टिस्ट चर्च का सेंटेनरी का एवेंजलिज्म सेवक परमेश्वर का सेवक बने आज से।ก็มาจีสุคริสต์แต่เกี่ยวท้อนั่นนี่แต่กาลไม่ปูนั่นนี่แต่กุลไม่ปูนั่นนี่รางวงแท้ตัวไม่เห็นนั่นนี่ล้มสิ่งที่แต่นี้ आप लोग परमेश्वर को पूरा पूरी 100% विश्वास है मेरा भवन चौई ऐसे करके ก็มันนะนั่นนี่ปันตีไหนไม่ได้เข้าเราวันที่เราไม่ต้องปันตีควายเราวงต้องเซมโดยแกสุนัข evangelist สุนัขตอนนี้เท่ตัวไม่ให้นั่นนี่ลงนิ่งคันนี้นั่นนี่สุนเลยนะดิ่งเราท่า आप लोग अपना जीवन में जीवन दे के परमेश्वर का सेवक एक करके हम मेरा जीवन तक सेवा करेंगे ये आपका मन में है กันนี่ให้กวยใจดิ่งเราเท่ในสายกันนี่ผมว่ามิสคริสต์แต่กันนี่ตรงริมมันไกลเป้ากันนี่ตัวกูเราไม่ปูเท่ในลาเท่ในตัวลาเท่ตัวกันนี่ไม่คนเลยนะกันนี่ตรงปันตีไหนไม่ได้เข้าผมว่าไม่ต้องเซมโดยให้สุนัขรำสังนุงปังไม่ติงกมพายขาตรงพานใจสุนัขกันนี่รวยบ้าไม่บ้ามเขาตายเราวงต้องเซมโดยสุนัขเท่แต่ไม่กันนี่นุเราเท่ตัวนั้นสายทุ่งกูเท่เราไม่เซมไว้เนี่ยที่เราไม่สุกันนี่ท้อก็มากันนี่คนละเตะไงนะก็มาสารบนังแค่เราวงละกลางคนนะครับมันตะกัดก็มาป่าเราเนี่ยมาตรงจับตาสรุปเขาตายก็นะครับป่าเราเนี่ยอันนี้ตรงตาในตะไคร้ช่วยแล้วไม่สุนัขก็ไม่ใส่เข้าตายก็ไม่ได้กันนิ้วเขาสาไทยนั่งนิ้วบ้านก็ปุ่มเขาตานะกายซ้ำให้ไม่กระถุยนะเขาเดลวลุมเหล่านะดิลปุยไม่ตะไตกะเหล่าปุยเนี่ยติกีลุมเหล่ามาปุยไม่ตะไตกะเหล่ามาไกเฮ้ยแต่อุจาระตะไลนี่สาเหล่านี้ परमेश्वर का वचन सेवक लोग के लिए स्पेशली और सब ईसाई के लिए दुनिया अंत तक सुसमाचार सुनाओ। आप लोग का साथ मैं हूँ वही विश्वास करो। ก็มารำพมเลงมาข้างสาลดินี่ไม่รวยกันนิวตาลาเล่าปุยไม่ตายเราวงตาลาเล่าตัวไงตัวนั้นใส่มูจงขัดตามูจงขัดได้ตัวน่ะลาเล่าปุยไม่ตายมูจงตรงสวดลาปนี่คันนี้รัศตามีพุทธะก็ไม่รัศตามีตัวน่ะลาเล่าปุยไม่ตายรัศตามีพุทธงส่วนลายลาปนี่มีเทมินุนที่ให้สินี้ก็ไม่เจ็บตัวน่ะดิสูบงนั่นสินี่ที่เราไม่ได้อายกลิงเสียงนะสาตรงไงกระตุงส่วนขันสินี่อามาละไงเจไม่รำสังนุงปังไม่เจไม่สนาปุนาปตกมาส่วนใดปันใดสมัยนุ่งก๋วยเตี๋ยวนั่นนี่ตัวกระซากกระพุดแต่นั่นนี่คนไหนไม่ได้เราหวงตรงวงที่ได้เท่าคนรวยนั่นนี่ที่ปลอกรปุ่มเมืองเขานั่นนี่เราไก่ปุ่มเมืองเขาข
คันนี้เนี่ยตรงตลันดุยนั่นเนี่ยตรงเมกดุยก็เว้นนั่นแต่อินเวสเราพวกเขาไก่ปุ่มเขาคัดเส้นมานี่ตรงไม่แต่นะพ่อบ้าไม่ราวงได้ใส่ก็มากันอยู่แต่ลาเล่าไม่หายพ่อบ้าไม่ราวงแต่ลาเล่าตรงเทตัวน่ะสารวัยไม่กวยนะให้อันนี้ไม่กวยนะนุ่งเทกันอยู่ที่ให้อันนี้ตรงมิชชันนารีแบงจิลิสนะอันนี้ว่าซัพพอร์ตสุดๆนะกันอยู่ทุกครั้งจังครั้งกันอยู่นอนอาครั้งกันอยู่ใครคนครั้งเรื่องนู้นไม่ตรงกันแต่อันนี้หัวหน้าไม่เลี้ยงกระเจ้านะอันนี้ตรงกระซักกระพุดนายไม่แต่ตีเปล่านะบ่มีเทตัวมาเลี้ยงเราไม่ชนะนุเราไว้เท่านั่นนี่ไม่กวยนะบ้านใจทะเลาะข้อทนกวยกายปอรกในเสียมไงนะตีเราไม่สุกันนี่ท่อก็มันดิ่งเราไม่อันนี้ลุงนิ่งเขามาสนไม่ได้สวยมันก็ต่างกันขังกายปอรกนี่ข้าเราพูดเดียวอาการนี้กายปอรกนี่นะลำเลยเราไม่สุพูดท่อคนไม่ต้องลุงนิ่งสิ่งได้ไม่กว่านี่นะดิ่งทิพมาดิ่งนะบัมเราเข้าตัวนะกุมสารานี่ให้อะไรอินไว้สุดเราได้นี่กันนี่คุยต่างคงกับบัมปุ่นี่ก็ไม่ตัวไทยอาตรงอุจานุกวยแต่นี่นะมาตะขักงเรานะมุกวยนักลมสับเราเข้านี่ไงสวยงามงนะตีเราตัวเข้านะไม่กวยนั่นนะตาเราไม่ตัวสวยงามแต่นี่บุ้ยแต่นะคุมันนี่ไงคุมจะรักกันนี่ตรงปันตีค้างกันนี่ตรงสังโรนค้างอาคันนี่นะกันนี่ตรงใครคนค้างตะบุกคนบัมโซ่ตัวไหนนี่ถ่ายมาแกกันนี่เฮ้ยกันนี่นานุนนักกองนาลานะกันนี่ลุงนะบัมตุนที่นี่ตะบุกบัมโซ่ตัวไหนนี่ถ่ายมาแกกุมกันนี่ลุงแต่ก็หางนะบัมตัวนี้เสียหางนะบัมตัวนี้นี่ถ่ายตั้งงั้นมาแค่กุมสินี่อันนี้แต่ตอนนั้นไม่ปวดราวงไม่ท้อสวยจังมั้งไม่ราวงเด้ก็มีจางครอยกันนี่ตานน่ะรวยน่ะเดลน่ะสานบัมปุ่มกันเขาสวยมั้งอะราวงนี่กันนี่เวตังขาเราปุ่นนี่อาคันนี้น่ะเดลเราปุ่นนี่ตัวมันก็ไม่ลุมไงก็มันจะโชว์เจริญนะตรงอุจานุกวยแต่คันนี้ปัสสนุกวยที่นี่ก็ลงเราที่ไงเนี่ยมุกวยน่ะสวยเหมือนเราที่ข้อแต่นี่เว้ยนะครับเว้ยน่ะก็มาดึงหางเราหรอกข้อนี่ไม่กระทุยนี่นั่นนี่ลุงนิ่งเขามาสุดไม่เลยรู้ว่าไม่เลยก็จะเอานะวันนี้เราติดดมวันนี้วันนี้เราติดข้อมาสุนะวันนี้เราติดข้อกลามตุกกันอยู่ลุงบ้าไม่บ้ามตาบ้าไม่บ้ามแต่อันนี้ถ่ายตั้งมึงไม่บ้ามเด้ฮะอันนี้ตาเราตั้งมาแค่อันนี้เมกเราเฮามาแค่อันนี้พายจงรูดกามเรามาแค่ก็มันจางคนนี้นะกันอยู่ตาบ้าไม่แต่อันนี้ผ่านสุนะตานี่พิตรงที่น่ะราวงด้วยกันอยู่ว่าแต่ลำเลยเรากันอยู่ใกล้คนแต่นี่นะกูเราว่าเราเสียเรานะสวยยังพังมันนี่สุนะกันนี้ราวงถ้าถ่ายมั่งไม่ฮินดูไม่มุสลิมไม่ปังก็ได้กันนี่กุบปุ่มกันเขาบ้านะท้องนาไงนะเราคงตุ้มบุมาเลยนะกันนี่แต่ลำรวยแล้วไม่แต่ตีเรานะกากาเรานะบอมบุตรขังกันนี่ขังแต่นี่ไม่กวนนะคนนี้เราโคตรนะก็มันยังไงก็มาอันนี้คุยถึงบ้านมันนึกว่าเลยนะบ้านใจท้าเรานะกันนี่ขังแต่สวยไม่ตีเราปุ่นนี่ก็มันนึกว่าเลยนี่นะอีกบังก็จะตรงนั้นก็กลุ่มเราปวดท้อเว้ยนะกลุ่มสับข้อเว้ยนะแต่กูมาเราต้องปัสสาวะนึกว่าแต่กลุ่มข้อHaleluya, mereka ngomong apa? Ini tunggu teh, nonton jauh sempang karena ini jemai sampai. Ram sangun pan, Baptist Church sudah tengkum, kai katang macam missionary evangelist semua kan. Umur ini kena buat kalau kena buat kontongai, kuma kajan doai, Sibu, Hansana, akan ini Babu, Soren, akan ini tubuh tu nak kena bantu dia, kurang kena roy, kena Hansana, Ram sangun pan, Baptist Church semua Hansana, kena tak pentai. Kum jangan ring bonu de kena buat tan samlo, kena buat tan khalo, kena buat tan lemlo, kena buat tan doklo, kena buat tan khalo, lemlo kang kesal. Jangan kita padu sulai. Nanti sering main, akan ini nanti jauh jentai, kena buat nanti. Ring bonu kena buat. Rawu hendak.
Hallelujah. Rei meraguang poba mai Jehovah. Poba mai sukusa nang ruina nang tong sebo nunganu na kanai tete kau ngana. Nang tazai kini magang kotai. Nani tapat hudai. Gai sam mai kandi kun padai ko sam sai lau tu thidai dan nang rekadi lau kan thai. Mi khotorina po man tong lakan te kandi kun padai ko likai na ani khoni gung lau tang na ram sangnong pang Baptist Church ani na. Rawu na kau lau khotore thau na sa eting kom phai khatam mai tong Sunday celebration suna ba mi khau. Ani renje mai rawu ne je mai Jharkhand India mai tong state kalung thang ba mai the ani kalat kalu ani thai sang ma mai ani te ni kenu thai sang ma mai so kutu poba mai Jesus Christa ta la lo pi jang khroi ani sana puna so mai khani ka khun khana ka so mai suna rawu na tong semroi suni thai tana pa me gan thum hai sibu hansana akhani bablu soren amin tubu kani gan thum ti thai saiguma mai ram sangnung pang ton ti kom phai khat tuang ngai dai suna ba mai ka thui na rina pura wang na pora wang khani kana am pau ji buma thame ra wang kathum sumi jang ta ka go la putong thai reng me ra wang na tong japan tra kani ko gala ti tho akhani po man tong mek phang tra kani ko gang khiti no phang la pu thau akhani pu ba mai nang tong ban pum dai mi trina kani tabu ko tamam puni sabam puni dimam puni sunglo tan tana galo tan tana kani go ti hai talawam pu thau tana ani mai ka thui na wene ba me raso ya lum tho aring khala puni thailong suni ring de puni tuna katong larin solo mai ring me rauna pau Jesus Christ so he me tila putong thai amen bhai au thau thi he kuma salam solo kho kene wena ta ding thau pu thai sure tu thau mo wena salam solo kho hen sek solo kho oh kuna kung tong na pathom ko ni ha ko makani khangai charge be thang ruina ka pare ti lau ni tuai ko na ka pare charge be thang ruina ga ni tong ka pare ti lau putho ko man tau thu kani khang ka pare ti lau ko the kani ko mang khani o ko man tau he so hiam tong lu tai je lau na so lau pu the ga ni he tabu kho ding ni se ga ni so ani utone pamai ta kan thuni hitone panai ding dra khuni phai photo nam gai ma khani phai teni bala kho phai teni bala kho photo nam gai ma ka photo kai khuni step ka khuni acha ida Ini balok ini.
sai to ram sanung pang ma di thoi jar khan me tai ne la bom tho Hello, check. Besta. Hello, check. Hello, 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 check. Check. ma ding khat lo wo ni ren je mai sibu bablu khane men kani wan thom ti hai sai ram sanung pang baptist church tong tingkom phai khat tang me tong ngai dai tong missionary khane evangelist jarkhan tong kandi khotai rawong tong ngai sam te din khang missionary evangelist te tena pura wang na por wang khane bumang thame rawong zan khorwai rawong bang sumai riberanam sanai kha mai pasa tam baptist airwai sai gong ma mai mathiu ma kho kaw palo tong thei muina ban hi lo kho thau me khau thau palo me khau khanina kani tamu go tai rawong sui hem chu jang mai ne la jang me na mi so kani thau amen ka the thung ko the muina ta rang se ngane tiram su thau
อันนี้อุปสมัยเรื่องนั้นไม่จง installation program ให้ตานซีนะตานกิเลากันเถอะแต่เราว่าไม่รู้ขณิตานนี่ไม่นุนก็ไว้ก็ตะใครโปรเรากวางตรงสุยามบุไรนี่เราไม่ช่วยกันดูท้อนี่มาทั้งสุนัตะไคร้ตรงสุดที่ก็ special music children ministry ในเทมีให้ children ministry ขังกันที่เราผู้ชมเถอะ
รำไม่ Children Ministry เหล่านั้นก็กวยเลยนะไม่กวยนะหูเขาระวังต้องรู้ไงไหมส่วนซีนะชัวร์เราเดินบ้าไม่ซ้ำเราหน่อยบ้าไม่อุจจาระนั้นเขาชัวร์เราหน่อยบ้าไม่เรานั้นที่ก็กวยเขาระวังต้องช่วยยามอินสู้อินจังไม่ตาติ้งสังจังที่เราไม่ช่วยกันดีท้อมาทั้งเขานี่ไว้ขังไงจำกงปิวเขากระตวงและแกงปักส่วนแล้วคนนี้นะ scripture reading ดิลุงก่อนไหม Sunday School Superintendent ก็ไม่ได้นักกงลาแล้วไม่สุกันดีท้อท่านไม่ไบเบิลลัดจงจำลูกค้างคันนี้กิงจำลูกค้างจอนด้วยฮีไม่ไรไม่ติดินปังงูตัวงประได้คันนี้ปังงู First John chapter 5 verse 4 and 5กลัมทุรากวงนากวยทุบานตะงามเทคุมนาลุมไม่ปานด้วยอันนี้บานตะงามเทบานตะงามไม่คิวเท่าเตโจจิสุไฮรากวงน้ำเป่าเอจุนะลุมไม่นุนไทยมีไฮริกไม่รากวงลัดเรมาทั้งเขาระวังตรงไกซ้ำไกไม่อันนี้ของผงของเรานี่ไม่ต้องกันแต่กงเถอะ Gospel message นี่ของที่เรานี่ไม่รู้นะนี่เราจะควงสุมัยจะหลักต่องำรองไม่ PhD Asia Project Coordinator Bible International ก็ไม่รู้นะก็มาวงลาเราคนนี้topik ko trina victory over the world tu na sami tong bang kuta kamay na ralo punite may guay na katuang lakeng gay may raguang tung lakeng gay may aniu say guang long may kaguay na ko may tung hol ko ani guang dong ba may korina lataw may suna kay kun handa nu di khang kalum may le kazaw na may tong gospel message say may guay na king lo ko tu naไม่กวยนะเขาจังไว้ปิดตรงเด้มาต่อตัวสปีกเกอร์ขังกันตีเราแท้ไอ้บอมก็แข้งตะกี้รำคันดิ้งปรมามันการเลี้ยงมันน้อยรวยบอมเป็นนิทานไม่ราลอยถ่าอะไรคนเอากล้วยมากันทุกต่อกูมาโฟนวัดเจ็บวิดีโอคอลมีจาติสุดที่มังอ่ะก็ไก่เป้าเป้าไก่ไปก็ได้สินแต่จิงไก่ที่ก็ไก่เป้าเป้าตรายตลอดที่นี่ตัวน้ากล้วยนี่งานตรายกวางเป็นเท่ไม่ไทยเลยนะกวกตายกลายส่วงขังสัมดานทิ้งรำกวยเตรีดีนี่งานกวยกวางแล้วนะกวกตากสวงมันติมินมังสารกระรังดวงแล้วนะบอมเป็นนี่นะกวกตากลายใจไก่รับตัวนี้มีงานกูขังลายได้เงินมีที่นี่ให้น้องเฮงานปูเฮสุเหร่าลังเทน่ะเท้าไปจากที่น่ะกวกตากแต่สวงปฏิกสุยไม้เรารับไปน้องกี่ท่อก็หมายกันนี่กายทั้งบีกันตัวสุยไม้แล้วนะกวางแต่ไปจากที่สี่เท่าแล้วนะกวกตากลายที่กิ้วไม่รู้กูแต่หับไม่รู้กูตายก็แค่ไก่กันเท่น่ะท่านวักตายลายแต่ก็แข็งบรับไอ้คุณทั้งกวงตรงนู้นก็ตับไม่ได้ก็ติไทยทั้งเกาหรับจากที่สี่กอดตัวบรับที่น่ะตัวน่ะปุยดงมันเต็มกินนี่ขังมักลังน่ะนุ้ยเราที่นี่ก็จะเอาศิลาบุงเทมจางกุระนุ้ยมักขังเท่น่ะกระรำมันนุ้ยบังกุระน่ะก็นูบวงได้งานนุ้ยเท็ดเราที่ตาการปูกิ้ววักแต่ลายกวงตุ้งแล้วนะเฮ้นะกวงตุ้งแล้วนะใส่ตรงให้ดรอตาเด็ดตัวตาขัดนิ่มใบขัดนิ่มดูบวงปัดใส่ดรอตาเด็ดกงปีตรงเทกลายมีฮะแต่เบิกก็ข้างกลายมีสิกงตรงเด้ดลาในที่ปนเกี่ยวบ่มีจาร์เต้ในคอมเพติชันสนุกอะไรในชาลก็ตรงไอ้งามเป็นเด้สุดท้ายก็ไม่กี่ไก่เท่ใส่ติงมีคุยนิ้วขังเราคงเรียกกันง่ายมีที่เรานะ
ให้กับข้ามก็เลยทิวลาก็เฮตกันหินจีก็บงได้มันนี่กุ้มตันน่ะมากระโดนจุดไปนี่น่ะมาลงแท้ไอเฮไอลุยคงเดเนี่ยนี่ไงแล้วไหนพูดกันมานี่นี่ตัวง่ายเจอร์แมนอาจจะติ้งกลมตำรูบูหูทั้งด้วยไทยเด็กอาจจะ introduce ล้อมาขึ้นน่ะร้านน่ะอาจจะ introduce สุขคำขังเทนเทไรมีน้องตีกันดูใหม่กันที่น่า introduce ล้อมาแค่จ้ากวยตาสักควงสุโลบิวไม่นำไม่กวยตา guest กวยตาสักควงสุปิลาสาบังคนน่ะไอร้านนั่นตัวหมู่เราที่น่ะก็ตั้งทั้งหมดกลุ่มได้ดีกี่รำเสียงรุ่งแปง centenary ง่ายกว่าอันนี้กลุ่มผมดิ่งด้านนั้นนิ่งปัดรับตัว realize ที่นั่นใส่ก็มาสาวเล่าขังเทไอ้การคุณสุดเทกันนายพวกเราเทนับพินน่ะกระเป๋าเลยนะมานาเซกันนายอิฟรายมตัวน่ะเก่านี่เทน่ะพวกเราเทติ้งสร้างงานน่ะบำเพ็ญติกีเรากงรีนัตุนาไงไม่ขันนี้ที่เราได้เทงานไหนที่ทุกคลาส8กูน่ะติ้งกุมรูนักกระทมตั้งปนบำเทกีตุนาปุยเฮพวกว่าบริติกวางเนียนใหม่ที่น่ะก็ไม่ติ้งกุมสรุปเทเกจีตูกูบะเมกจันคังเมริกาทางกราไปอันนิวตันตันสัมไม่ไปรินะตุนาปวนนี่เท่าไอกจันพวกเราปนี่นะสานะพวกเรานะกจันคังเบธานีตุนาพวกเรานะไอตาตาทางอัฐไลตาเน่บางตรงไทยเก exam ไหนตุนาใส่เหงะคังซ้ำงะจิริบัมเบียกทางไปลาปูลคิปูร์บังเขาเตบัมดูกันแท้ไว้ในโลนะบัมเมให้ก็มาไอตานตานนะบัมมีให้ Bibles International S เราตรงแท้กันเลยไม่ตรงนี้อันนี้ตรง Bible ที่ S เราไม่ใช่อันนี้เขาไว้ที่มังนะ Bibles International จุดนั้น Bible International ตัวสารรับตันแท้อันนี้ Bible Translation ตานเนี่ยมีตรงฟอร์มก็ตีไอให้เอเชียตรง Projects Coordinator ชนะไอ results นะบัมมี Project India เขารู้นักขัดรู้นักกันไหนก็เลยนะเมียนมาทั้งโปรเจกต์รู้นะเซนัยรู้นะตัดสัตไหนไทยแลนด์ก็โปรเจกต์อาขัดไหนอันนี้ตรง organization Bibles International ตัวบ้านมีบางก็โปรเจกต์49ไหน Bible ก็ปุ่มมาตันบ้านมีไหน New Testament นะสุบ้านมีไหนลาริกฮีขังกระรำไม่ไล่ก็ที่ script รำมิติorthography มาให้นะกระเสียมนะ literacy program นะสุบ้านมีตรงลัดงานแสงนี่ก็มันไหนมีก็มีตรงตานใจคุยอันนี้กลำไทยไกมาแค่ Bible Translation ตานตัวที่ BSI Bible Society of India ตัวไม่ตันนะอันนี้ไทยระดับเท่ Bible Translation ตรงตานขังที่ปัดไม่มันใส่เราBSI รีนะ envelope ตีกวางปุถไทยanniversary ตัวเราไม่ติดตัวบุยตีกวางปุถไทยอันนี้ตีเราBible Sunday ตรง offering ตีเราไม่ติดรับดีแท้มิโซรัมทั้งอันนี้BCM Baptist Church of Mizoram ตัวมินุนตรงมิชชั่นบังเขาบ้าไม่จักมามินุนตัวจัดที่ขัง Bible Translation ใช่ป่ะไหม BCM Baptist Church of Mizoram กันไหนอันนี้ partnership นะตาหน้าบ้ามีกันเขา translator ขาดนะกัลลงมาหักนะในใครกวางซาปุจักมามีตรงโปรเจกต์ขังBible translation ขัง offering ลาปันเทตุตินะมิโซไม่ลงก็ให้มี church ขังเขา offering ลาตินะ Bible มากไม่ลำราโลตินะ offering ตีไกลรับตินะเข้าดังขัดให้เชียนสินตะกันเทก็ไม่กี่ไม่เชียนตีกวางหามลาก็ไม่ตีอันนี้ Bibles International สักมาไม่รำไม่ขังตานบ้าไม่รำมาคินะ BSI ตีกวางหามตะกันเทก็ลงมาหังนะกวางสาบมตัวก็รำไม่ pastor ก็ตีกวางเดลนะไม่เชียนในจักมามีตรงไบเบิลขังไก่หลอนตุ้มไหมกลำตัว BSI ตัวอันนี้ขังไบเบิลก็เสียมเมื่อกี้อันนี้ขังไบเบิลก็เสียมว่าไม่รำไม่ตัว Bibles International ตัวนักเก่าดีกินะกวางสาโลเทกิลาตะกันที่เกกุมขุตัวไปมาแค่นะกุมตานแทนก็ลงมาหังนะกวางสายอันนี้ตรง organization หรือนะchurch นั่นเขาตัวไปเขาฟันในเลยนะตัวไปสุลนะฟัน drive สุกัยนะสุมาเกมณิปุรเขาปุยไม่ขังดอลลาร์ในนิวกวางก็มีลำดังไม่ชิรุไม่นุ่นขังตังคุลไม่ขังไปเตไม่ขังสิมเตไม่ขังมณิปุรีอิบุเจ้าบาริกเสียมไม่เตระมั่งไหมมณิปุรีอาเซงบะไบเบิลอาขัด
ก็เสียมเราได้ไหมโรมันสคริปต์คนนี้นายไหมเบงกอลีสคริปต์คนนี้นายไหมให้ก็มานิวมณิปุรคนโปรเจกต์ประเดี๋ยวงูมาตานจำไหมมาตานบ่มีพวมอันนี้รีเซียนเดียงไม่ปุ้ยไม่นู้นจิรูไม่นู้นไม่ก็ไม่นู้นเขางานน่ะกันนิวขังอันนิวไบเบิลตาลบัมเดไม่เขางานน่ะ offering ติโอจะมีอันนิวสามกันอันนิวรีกันนิวขังกันนิวเขาเรียอันนิวในล่าไม่ผ่านขังกันนิวตรง Bible translation ลอยกวงไม่การเขา print สุนิมิกันเขาเสียนไปนะกูเร่แต่ก็ไม่ใส่ตรง November มั่งไม่ last year ตรง November กูเตะทริปราเขาลงไม่นู้นร่างลงไม่นู้นขัง Bible ก็เสียมเรานะ print เราเท่ 6,000 copies leather bound paper quality ก็ให้ไม่ print สุดนั้นเด็ดตุตินะเช่นนั้นเขานายมี printer ค่ะกูได้ print ชุนะ54 lakhs rupees print สุกัยกระไม่ขัง Bible เห็นละวงแล้วนะสิลแล้วนะนั่งอยู่ตรงดีเทจวนปุ่นี้สานจันปุ่นี้นั่งอยู่ตรงดีเทนั่งอยู่จวนตรงไหนตุยถ่าย next printing reprint สุดท้ายกันเขา revise สุดท้ายกันเขาอันนี้ริเซียนพุ่งปัดงามปุ่นี้โซ่ไม่ช่างงามมาเกไม่ราไม่ริตีเราบอกเขาหน่อยนะพุ่งปัดน่ะ print ฉบับตรงเดให้จังคริจวนเนี่ยตรงไหนที่โตตุงงามดุดมังะกำลังกันแสกโตรีเราบำนินเทกุมตินะอันนี้คนเราที่โตอันนี้ตุงงามบันเดกุมตินะนั่งนี่ตรงออฟฟิศก็กวางตีเราได้ปุ่นี้ตัวน่ะซาปุ่นะ54 lakhs ใครมาก็เต็นนั่งนี่จู่ที่หันกวางได้นี่โจมตีทอดติดกี่20 lakhs ตัวอันนี้ตีกวางได้นินเทตีกวางได้มีที่ออฟฟิศก็รีเราได้แล้วนะก็นี่ตรง print สุดได้เป็นการก็ print สุดเราได้ข้างอันนี้เลยพุ่งปะเราได้นะให้ก็มาตาหน้าบ่มีตรง organization ได้ขัดเท Bible translation ให้อันนี้ขังทุ Bible 19แสงอันไหนเท่ก็ไม่กี่แม็กไม่จัดไปนั่นไงกันดีเขาให้ officially living languages เต่าสานะนะบ่มีปิวนะบ่มีลัดนายนะบ่มีให้ existing languages ในสายที่ไกลปุ่งlinguistic term ก็ตัว living languages เต่าสานะนะบ่มีตรงลัดให้7,780 65ให้กูไม่จังไงให้ fix กันก็ survey สุดปัตตาบิไทยไลน์นะกูมาincrease สุกุนะก็เสียงแต่นี่บางไม่กี่7,865 languagesด้วยนายนะสักนะบ้างไหมมีคนที่ Bible นายมีจัติหา Bible นายมีลัดหาincluding English, including ruang mai. 700 salan makide 758. Tingkom ko Bible katan kasi ang pabam izan ko na increase ko na ba me ki singkhat sitang me he hay kom na bam tung the New Testament Old Testament nai me he singkhat tang ma ke phai sanai bu na die New Testament เผาไหนได้ไม่โทษตัวอีท่าสิ่งขนาดไพ่สรุปบุญนั่นดี New Testament จะสั่งนะแค่ Gospel of John ก็ไม่น่ายมา Gospels หลัง Matthew Mark Luke John ตัวไม่หลังน่ายไม่ก็ไม่ต้องลาซาตัวขอตัวอีที่สิ่งทุ่มตัวไว้น่ายพี่นี้ให้กุมเมตัวอีท่า Bible verse อักขัดสินี่ฮีไกเรามั่งไม่ต้องลัดหา 50% ตัวไว้น่ายดีนะกันดีกว่ากระไรข้างไบเบิลมากมิจาอารมณ์บักฮักเราเว้อารมณ์ลำดังไม่ขวงเหมือนเขากันนี่ทุกใส่ตาได้กันแท้2024ตรง September สั่นไหมให้กลมได้ดีกันนี่ข้าง Genesis book Old Testament translate สุกัยนะบ้างมีให้ Genesis book ให้ป้าสดาไรเจ้าทุกปากายดินีบาปตานูดินี spelling ให้นูได้ปาปัดกายได้ลัดแกงนังนิวส์ฮานามั่งมีลัดนายโบตนะ trial edition กัน Genesis book ให้ print สุดแล้วนะพุ่งปัดเราเท่ dedicate สุดเราเท่ Sunday เราทวนอารมณ์ลำดังไม่ church กุฏิ preaching สุดเราตั้งอ่ะเปียงปะไปกันเขาไม่ปุยกระไปนู่นเลยนะ church ตรงporch กุฏิดิ่งแล้วนะ
สลามสุขังดิ้งเรียนแล้วนะสลามสุสวะไก่เทกุมติกีกระเป๋าขาดทุกไก่มาหังที่ดุงบัมตัวเชียร์ละปะโลแล้วนะกระไม่ต้อง church leader นั่นดิ้งกวยแล้วนะpastor นะจะดังไปมีแต่ควรมันตรงที่เป้าให้ปัทโทปัทโทนะไอสลามสุตังกระสูเลี้ยงเราเนาะปัทให้เป้าแดงกุตะสลามสุขังกบาลไอทุกกรีปะตรงเทศนะสลามสุขังกรีปะตรงเทศนะไอนิ่งตรงไอวงเดียงที่กบาลกรีปรับตัวไอนี่สลามสุนิมวยท่านอาบานกรีปะที่กบาลห้ามตั้งสั่งมั่งวิดาคนนะ I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Krapaw swante. 96 years tang the krapaw ha. Kamay tingkom sui na kano na Jisu talalaw tong the. 76 years Christian sugwang tang the karam may ko first generation Christian din na. Kisay pao may long ko karam may like ko Bible pataw mga hay pao ha. Kamay Thai ma kono tu Bible pataw lo ni Bible translation chiru may like hang tando mo may uzagwang tu puna ariw lo ni salam lo ni na wang tong de. Biluang tung na turut na. Karam kon dai liang may krapay te tu meg nai ay krapaw he kuma. Kaya handa te. Ay Thai ma ko Bible na tu how lo ni aram may khaw tu na. Saba may jahe kanai ka thum Tripura ko tabagan ko sauriw lo the ani Manipur ko tabagan ko sauriw lo the. Hay ko matari na ba may pai din ay. Hoy nai ra lo ani ruang ma khang Bible Revise, new translation, version, bye-bye na pong pakang. Subam itong kin di tayo niyo kang. May rami rin na, tao pao bilong ko, karami lang ko, Bible sintaw may. August bu ko tayo, sandel biyak kang, Bible mang may lakakang, service lawo na, zao na tayo magan ka. Karami itong ex-pastor, karapaw te. Adayang ko dung kay na, kamigdoy kay na ray. Tingkum reak dai pastor suna allows you nun khang katak titu mai hai aram mai tung lat khuri katak titu nga manga zat bai mai tung Bible khuri palana allows you wai ta ai makwai go ngai along pai na kabi wai nang new Bible talo ni minung go puna adi gai so talo zai tho aram mela ko Bible nai lena aram me na go he ani tung lau ziu go he aram me tung lat khau ka niu tak tu pu thai dai thau ra puni di the lo men tip go ra puni di the ka mek dui kai na ada ko tung kai na ra me kum hi kan di ko patek na sai khon na ba ngai tung the ani mission pri ra na ba me gan khau ting kom phai khat go ngai na ba me gan khau hoi nai tau lo wo Bible translation ta na ba me khang tu me hi zang khoi lo ni specific su mi tung ministry kha su bi jang koi mai nai na theologian nai na go nga tan rap nu bi tung tan ram ma khe Bible translation agency ka zat gai na ani kan di khoi akhani kan di ka pum khoi nai na bam the hai zu mai ri tan bam sini na Bible he ta loi kai ngam manga hai ko ma gan ka tuai lo na bam mi tung the sai aniu makum sam lo khang aniu tung program ko ti topic khang lo na bam the victory in Christ victory over the world ban ta ri ngamai tuna nai na bam the Israel kan di khau hai tingkom pum October bu khau Feast of Tabernacles tuna sabamai Feast of Booths to nikaw mai, Feast of Harvest to nikaw mai, kazan kanay katum nai mi ngai akat hai. Zang sanay October bu khau ngai ra rabe. Mi ngai heng kham pinung hai. Kaniu ram puk thang ram iti sang dang khau kai ko ram nga.
ทิ้งหนุ่ยเลยนะกายสุลละนะ feast the booths ตัวบัมเกี่ยวใกล้เรานะสุละง่ายแต่เร่มีแจงใครกระจันพวกเราตรงแท้ feast of tabernacle สับบัมนี้กายเขาหำมั่งไม่รำทั้งกายเรานะสุละนะง่ายแต่เร่มีแจงใครก็มาเก่าบ้มตรงแท้แจงสนายปีนงหายมีกุมีกายลงก็ตายโอลิฟเท้าเรามีเท้าไม้ดาลนะจิงกันกันเนี่ยตัวที่กันอยู่ให้รำปุกไว้ที่การสั่นสลนะอิเล็กทริกบัลพวนมิจาระมั่งไหมเท้าไม้ตรงไม้ริวที่จิมิที่ golden color ตายทิ้งหนุ่ยเดียกไม่รักเขาทิ้งหนุ่ยคบลงไม่กายรักเขาที่งานประดับที่น่ะงานสั่นสั่นน่ะเขาไว้นะบ่มีตรงติ้งจินเรียนกันกันเนี่ยตัวที่กันอยู่ให้ในล่าเลยนะขัดเลยขัดขังใกล้ปฏิกิริยเลยนะขัดเลยขัดกายเขาดุยกระจิลเอาเลยนะกลามนะลูสวนนะรากวงตะทวนกูดังง่ายระเบ้2023กุมออกตุเบอร์ตริกสนายปีนุ่งเหไม่กุมมากกันอยู่เหง่ายบ้างตรงแท้รำปูโคอิสราเอลมีสบวนนั้นที่เขามาปนังง่ายเลยไม่สิ่งง่ายนะบ้างเบรักที่ฮามาสเทอร์ริสต์แกมเลยนะปาลนะเมชินกันระดับวันปาลนะกาบไก่เทมันใส่สิ่งขานะภายในนะริงูนักขารับริงูนักกันไนรักกระดิ่งเขาเลยกาบลอยไก่เทการภายในริงูนักขาดจะได้โฮสเตจนะริงนะนิ่มตะกันเทจำไม่นี่ไหนเทเบนจามินเนตันยาฮูจะไม่พูดกันอยู่ตรง Prime Minister อิสราเอลไม่ตรง Prime Minister นะกัดตุ้มนะ response สุดเท retaliate สุดเทกาซารู้ก็ปาเลสไตน์รู้ก็ air strike สุดเททวนเท่าพวกเขาดาวเท่าพวกเขาฮับตาขันนั่งลงคนน่ะมุสลิมนั่นตรงกันดีกว่าแต่ response สุงอัมเทอิสราเอลมีแต่เจ้าสิกันอัมเทกาซาเบียข้างไงตาวซาบมีฮามาสมีบัมเทเวสต์แบงก์เบียข้างไงปาเลสไตน์มิลิเตนต์เซตเลอร์นุ่นปังเรนะรีเท่าข้างสุดเทซีเรียเบียข้างเรนะเฮสบุลามีนุ่นปัง terrorist group ใครบัมได้เทยาเมนเบียนฮุตีสมีนุ่นบัมเทอิหร่านมีเรนะมิสไซล์ภายในบูเชียวบัตเทอิรักมีเรอิหร่านมีแต่ support สุกันเทcyber attacks online ตรงอิสราเอลมีตรง war system security system แต่ได้ hack สุกุลนาไม่คุตรนะกันอยู่สุกสีครั้งสุดท้ายอิสราเอลมีนะกันอยู่รู้คนไหนมี Iron Dome ตัวบ้ามีตรง protection ที่ activate สุนัข function สุบามสินะบอมให้ไกลมองโนมาไกล every site อิสราเอลมีตรง site ก็กวยนักกวยgang kare ri rana ma suang ta ding koi ngam ta aniu hai peter is ha me kumna zing me thai mi lim kho bam khwan me he ragwang na tung gan mi tung gong di khuti kalai ta kan rap saitan bang su bang khwan mi te ragwang re na thok palan kana ti su kan rap tu pinung tari thanaเทียมิปุตตะไซตานตะอันนี้รีแข็งมั่มตรงแท้อันนี้ตรงไซต์ก็กวยเขาไซตานตรงรีตรงไม้ส่วงมีตรงปลายลูกาวงหรนะอันนี้ตะไซต์ก็กวยนะเขาอัตแทกสุขังก็ไม่ ready สนับมั่มตรงแท้อันนี้คริสเตียนตรง preaching teaching ไกนังเก่งไอ้ตัวท่ายิสุเขาลุมเล่าไม่ริงไม่ปันตีริงช่วงไม่ปันตีซูนแซงไม่ปันตีติ้งเก่าตอนนี้มีปรีเมลเนียมเขาบัมนี่มีปรีติ้งแซงตรงกวางดีเขานี่คริสตัลเลยกวางตูซ้ำนี่มีตรงปรีไทยตะลังนี่ไม่กับตะลังไม่มีตีเราลัดซิงไม่นายตะลังนี่ไหมมีกลุ่มมีตรง positive สุภาพทั้งอันนี้ตรง message อันนี้ตรง preaching ไงไกน่ะตัดให้ Bible class แต่เป็นการเขาอาจารย์เลยไว้ชั้นทันในตัวท่าติ้งเก่ารำไกน่ะชาโลติ้งเก่าเกี่ยวอดีตกายพนิโซติ้งเก่ารำกายมันใส่รุยสังอามาเกไอมันใส่ด้วยไอชาไทยมึงนี่ไงอันนี้ตรงเมเชใช่พี่กุมนะ one sided สุกายรับเทกายไม่เบียกข้างตานี่ลานี่เบียกข้างตา
ริงช่วงนี้ปีเบียงให้ก็มาสารรับนั่นเถอะก็ไม่ติดกี่ไบเบิลเรซ่ามีท่อ First Peter 5:8 สั่งสิบตักรักนะบ่มกระแจงทูราบ่ไม่กำมังเลียงปุยกุมนะนังนิวตาเจ้าสิไม่เดียบอลตรอดเท่ากุมไม่ตาเสียตูนูปนิเจ้าตนะพูนะกวยนะแต่บ่ไม่รีเดบ้านเขาอันนี้บัมสันอันนี้ขังไซด์ก็กวยนะเขาจัดเบียกใบเบียกอาหูเบียกไทยเบียกกบังทั้งเลยเก่าทั้งเลยนี่ครับรีสินรีแม็กปิจัดไซด์อาคารนั่นสินี่แบกเฮอันนี้เราหวังนั้นนุ่นเทตุปัดรับไปนุ่งเพราะว่าไม่ขังอปันตีนังปันตีตีปัดกันรับไปนุ่งตรีธานะไซตานเนี่ยนี่ท่ามันปัดเราทำมาแค่สวยตะบันตรงเทตะบุยนุ่งไทยตะบุยกันก็ไทยตะบุยเทียบก็ไทยสุกัยรับนุปนิเจ้าตัวเองก็ไม่chance akhat na sini miss sudah man acca tunatan mga kamay to ani uta attack suna bam tong the ani tong scripture reader na patsi na palo kan mai ani tong program kho na de mi text 1 John chapter 5 verse 4 kani verse 5 Greek melako pati kum hilawe Hoti panto gegeneomen ek tu tiu nika ton kosmon. ไม่ได้ชามิทอมีเกี่ยวทูเท่าปุ่นี้รากวงเขาปวนท่านก็ไม่นุนตัดรากวงเขาได้ปวนกวงก็ไม่นุนติทอนิกาตอนคอสมอนบ้านตาริงามเทกระริงบำนายก็ไม่นุนก็เฮบ้านตาริงามเทกายเฮาเตเอสตินเฮนิเกซาซาตอนคอสมอนบ้านตาริงามก็มีรีรำงามกิตุมีเหตุ our faith เฮปิสติสเฮมอนอันนี้รำลงอันนี้ตรงลุ่มเนี่ยลุ่มสิ่งไม่นายนะปวนท่านไม่ลาเต่าก็มีนั่นตัวนะบ้านตาริงามเทอันนี้บ้านตาริงามนำบ้านตรงไซตานตรงบังลมไม่คุตรีดวกพลนะงานไม่ตรงกวงดีเราหวังน้ำเป่าตรงกวงดีคุตนี่การประกันตัวดีเทการปะตะกันที่เกิดนะไซตานเนี่ยป้าเรานะอัสมานที่เกิดนะกับนะดงบังมาใครสัตว์ปัดนุขังตรีกระแสงสุลนะพิษเผากลนะนี่แต่ปิ้นดนุขังตรีสุลนะแต่บุยตุนตีกักไปบิบามนายโบตนะกวยปีรันไทยมี experience นายก็ไม่กวยจีได้ไม่ขาดนักใจรีเฮียลนะปีแต่สุเผาปลนะปีคนนายบ่มีกันบวนไงมีแต่กุนัดตู้ขังสุบะมีที่กุมาไซตานเนี่ยนี่ท่ามันปลอมมาเขมันซาตานมาเขกรีกไม่ต้องราปุยจันให้ไนกี้ตัวไว้ไนกี้ของกบตัวมันมวยที่นี่ไนกี้ผลิตนูบ่มวยท่าไม่จันก็ได้ปัดตรงแท้กรีกไม่ราปุย God of Victory กรีกมันนั่นเลยลุ่มไม่ริงำไม่ตีนี้ไม่ราปุยอาขัดไหนก็จันคือไนกี้ก็รำเวลาก็ตัวนิเก้ตัวปานตรงแท้ตาวเมนี่อยู่ตาสาบมีตรงไบเบิลบัมก็ไม่เกี่ยวกับน่ะนี่อยู่ข้างที่เรามวยแท้เท่าปุ่นี้รากวงก็ได้ปวนท่านเวลาเต่าก็ไม่นุ่นกวยได้อันนี้ตรงรวมไม่ไบเบิลเขารากวงนานุนสุกันไม่กวยทุรากวงนากวยทุบ้านตาริงามเทหลานเราไปตุนซากันเราไม่กี่รากวงก็ได้ปวนท่านเราได้ไม่รากวงก็ได้ปวนปะเราก็มีนานุนที่เท่าเทคนาตูติอูรากวงนานุนตัวไม่หามังนะเกเกเนเมนอนรากวงได้ปวนปะเราได้ก็มีนานุนไว้ที่เท่าปวนท่านก็มีนานุนที่เท่ากระเริงบามนายจังมีนานุนที่เท่าบ้านตาริงามเทบ้านตาริงามเทตัวที่มีรีรำงามให้กุมบดิกิกระแทกกันในเทมีรีให้คริสเตียนปันติสุบัมสานอันนี้ดาวนะลงปนิเทสายก็กวยนะเขาอันนี้ขังรีเทสากลวยได้เป็นเทติกิสุเล่ามาขังปิ้งไปจางกระตีมีสายก็กวยนะเขานายมีรีที่เห็นใส่ตรงปรีขัง
รีกระจาดกระทุ่มเขาขายปลนะนิวเจ้าขัดกับเจ้าติเขาไรไม่เขาอันนิวพวกเราไม่ยิสุคริสต์ปานรีเร่งช่วงไม่ปันตีปวนทันไม่ลานะลาเต้ารับตุปินงตระนะอันนิวอดาวเท่านี้ปิดงรีหายอันนิวอดาวนี้อดาวจีนี้อันนิวแต่อดาวกงปนี้ไม่รีหายอันนิวเร่งขังบำรับนี้ปิดงรีหายกระจาดกระทุ่มนายเท่ไรไม่เขา war against forces of darkness จิงไม่งำตัวรีกันไหนไม่ก็ war against flesh ใจปุ่มไตปุ่มตัวรี theological term เขาสัตย์ได้ sinful nature ปาบลุลงอันนี้คนไหนไม่ได้กระทุ่มไม่เขา war against failures อันนี้อุปันตีเขานิ่งไม่ทุ่งมั้งไหมกระรำไม่ลาเต้ามั้งไหม failures นะบ้ามีตรงรีลาเต้าขังอดาวปีรีมาทั้งเจ้าไก่เขาไรไม่จิกไม่งำตาอดาวปีรีปอลเลยท่านเทียเทียงอาสาเท Ephesians chapter 6 verses 10 to 12 Ephesians รุกตรงรูคริรุนักกันนั่งงันเดปากไอ้ที่กำไซคำเขาเพราะว่าไม่ตรงปุ่มตันอาคานิกตรงง้ำเขานังนิวตันไม่ชัวรากวงตรงรีปวนรีนาดกับปุ่มไตปิวเท่าทกุมปุเขาดิอาโบตวงเทียมไม่กระจาดกวยแต่นังนิวดิ่งอาคังง้ำปนี้กลามกิทุ verse รุนักกันนั่งอันนี้รีอาคังนะอดาวนับไม่รีหายใจปุ่มไตปุ่มตรงรีตระมาไกติกี้อันนี้รีอดาวนับไม่รีฮิตอ against the rulers งำสินไม่ปุ่มตันนายไม่กันดีกับปุ่มเต่าจิงนับไม่ตรงกันดีกับปุ่มแต่สินนับไม่ตรง cosmic powers ไม่ก็ไม่แต่ใจเดบุมังตรงซีมีงำตรงปุ่มตันแต่ใจติ้งปุกบัมคนนั้นมีราศีกวยตรงปุ่มตันแต่ใจอันนี้อัฐงบัมตรงเตราศีไซตานพวกไม่บุมังไบเบิลนักจัดไกน่ะไซไม่หายอันนี้ไม่เคยหอมักสินี่เรียวสุกันไปตรงกัดสังกะเลงกันได้กันไปตรงปวดเอฟิซีสรุกตรงรูนสรุกก็ที่คำสาธมวย in all circumstances รำลำกัดทุยนักเขาลุ่มไม่ตรีนังกีสุนัขสินทาวมีตรีน่ะซีมีปุริกาบวงมีตรงปลายลูกจัดกวยแต่ใจดิ่งขังงำปนีไออรุณเจ้าก็มาตักขัดบัมนะบัมไม่กันเขาBible College เขาบัมมีอัตรงสัตรานุนแต่ใจกันอยู่ตรง Revival Crusade เขา Praise and Worship Team ขังเทศนะเก่าปุ่นนะดวงง่ายแต่เร่อรุณเจ้าเขานิชีจะมีจัดให้ Revival ล่ามังะควงเสียหิวมังะกีตาร์สนี่ไกมังะกันอยู่เฮหิมนัตสวลนะบางคนให้ก็มาบ้านไม่ตี revival ล่ามาก็ตีนุ่มเฮ้ย Pentecostal มินุนเรื่องกวางแล้วนะกันอยู่ตรงBaptist มินุนเตหิใจต่างกันแท้กันอยู่ตรง charismatic สุดไปตรงอันนอนตั้งซาไปตรงเตหิลิงสุดไปตรงที่ตัวบิซากวยตรงนั้น Baptist มีขวางเสียหิวมังตรงนั้นตรงจุ๊บสนนรู้ส่วนมันมีตรงลุลงแต่นุ่มขนาดแท็กต่างกันที่อันนี้เรื่อง revival ล่ามันนุ่มเฮ้ย revival crusade สุดนี้เท่นะกันอยู่ตรง district ปุ่มRevival Crusade สุดท้ายมันใส่สิงปงูสิงรูให้ก็มากวางเถอะ Praise and Worship ของตัว student นั่นแต่ไอ้ดวงอันนะรู้ใจเลยนะแต่บังไปกันเขาไม่พูดกันเขาให้ leading choir กับยาข้าสังบังไปบัง group ขาดนะรู้สวรรค์ของกวางไม่ปังก็เลยไม่พูดกันเขาให้ปริรานะบังไปกันเขา gospel message ที่นะบังไปกันเขากัดเทียกใช่ป่ะตัวก็บ้านก็หายเลยนะก็มองกันกี่ ไ
ไม่กล้วยนะหาหูกุปาลนะก็บ้านก็ให้เลยนะ gospel preaching สุบามิติไปนะ disturb สุดท้ายที่นะไม่ปุยให้รำคัดดิเทที่นะ revival crusade ไปจังคนนะไว้ในมีตรงปุ่มตันลามังนูมาเกตนะ fasting สุนะ ready สุนะว่างมีนุ่นปังไหนให้นุ่นติเลยอากาศเลยมีปัง praise and worship ของว่างมี student กวยติเลยนะมีปุยติเตยใจปาลนะใกล้ไทยทั้ง counseling room เขากุนรักล้มไทยอันนี้เรื่องเกาตันผู้หายไม่ปุยตระเกาตันหายเกาตันผู้หายไม่ปุยตระเกาเลี่ยมเตียมนะอันนี้เฮ้เกาเลี่ยมง่ายมากไหมอังกฤษฮาเร่เท่าที่เรียกไทยมั้งไม่ปุยหายนู่นมาแค่คำที่นักคุย preaching สุบามอันนี้เรียกคุยเกาเขียมนักลุ่มบามที่นู่นตรมแค่กุมที่น่ะอันนี้ขังกินบางกายฉลองมีอันนี้ตรงบามทั้งเตยดวงไกลแล้วนะทั้งเตยไกลจากกลุ่มตาดิโคปวนโทกัตันปวนไม่นายกับบานเขาไม่นายตัวน่ะปวนไกลกันแท้ service ลอยไกลแต่นี่บิกันเขาไอ้กิตุ praise and worship รู้ใจแล้วมี closing song ส่วนตะขังรำขังสุมังนุ่มมาแค่น่ะบัมดูแท้ counselor นุ่นเลยกันอยู่ติกันน่ะปวนน่ะไกลกันแท้บัมเรานี่บัมเตยไกลตั้งมาคนเรียนให้ปุยให้ไทยมันก็น่ากันเปลี่ยนไกลแท้ราศีที่เขาเรียกตะกันแท้บ้านปัตตานีกลำกลวนไทยมั้งให้กูไม่แต่ไม่ไทยมั้งจิงไม่ราศีตัวงามให้ real สุดตัวกะเลงนายไปตัวรีติ้งมีปุ่มอันนี้อุตาอันนี้มีเขามั่งไปเขาอันนี้อุตาสุกสีข้างพูดนะdiabol rina kamang liang pui ndahap mai te thau kum mai ta na tunu pani sini na ngkoi na phuna ta bam biti kuma ta na bam the ani kan di kho ram pin rau pizat ai kum pizat gai america thang gut bigan ko mi kum mela hai sa ma gai kai sang kai dai ko mera na jib lan na kai rum sui tam ru nai mi bam ko ti mera na jib lan na bam gai si deเป็นนิมเป็นบ้ามากันไอ้เรื่องนี้ก็ทันเนี่ยนั่งนี้ก็ท้อ zombies นั่ง movies ก็เสียมไปเลยตัวบีตรงก็เสียมไปเลยให้คุ้มบ้ามาก็ให้ Halloween ตรงรำตรงสุภาพมิจฉาก็ให้ haunted house horror movies ให้จู่ก็เสียมไปนั่งนี้ทุรำเป็นไม่คุ้มไม่นายตัวไม่นิ่งมังกรเจ้าไทยมังกรเจ้าลุ่มมังกรเจ้าก็ไม่ปรีมังกรเจ้าไม่ปรีมังกรอันนี้ทุกคนเตะลุ่มมังกรอันนี้ทั้งทุกคนไม่จ่ายประเด็กนั่งนี่ก็ทุกคนไม่มากแต่ไปตรงท่าตัวน่ะทันตินะอังคาปูรณะชาดาวสีหักนะชาดาวเลยเที่ยไม่ปูราสีหายอันนี้ก็ทุกไม่ก็ไม่จ่ายที่สวยท่าก็ปีสวยใหม่ตรงนี้รำคัญนี่ตัวท่าราศีก็ตินเท่อันนี้ตัวซ้ำมาเลย psychiatrist psychotic problem ไหนที่ด็อกเตอร์ดังท่านปูตีระที่มันตัวเที่ยไม่รู้ราศีบุมังก็ที่ไหนก็ที่ไหนตัวมีอันนี้ตัวสาธิมังไม่ท้อราศีบุมังไอ้ภาพตาที่น่ะเมื่อก้าวมาการเลี้ยงไม่แต่ราศีก็นั้นเที่ยมันจะข้าศึกนู่นตัวไม่ก็ปิ้นกระมันจะนิ้วเป่งจันตัวไม่มาไอ้หนึ่งเราที่มันท้อไม่ตรง business เที่ยมแล้วนะก็ปิ้นกระมันราศีก็นั้นสูบไปจ่าให้อเมริกาก็นิ้วตรงราศีตรง business ที่ไว้ตัวมีน่ะ fail สุดนี่น่ะนั่งนิ้วทั้งมันใส่ไว้ตรง mindset คนที่มีนายที่พิจารณาคือมีคนที่เที่ยมไม่ติดกันนิ้วของทุกนั่งนิ้วแต่ตีปิงแล้วนะสุบังของคุณตุ่นแต่ถ่ายไงนั่นถ่ายที่นักกันนิ้วตรง mission success สุดนั่งนิ้วอย่างไม่จ่าที่ตันไงเท่อันนิ้วกันที่ทุกไม่จ่าที่สุไงมาแค่อันนิ้วแต่ทุกกระเทียขัดคนเที่ยมเท่เช่นด้วยที่ไงเราเท่ที่ลงไงเราเท่รากวงแต่ตีกระเกปากเราเท่รากวงแต่ตีอมูเท่super power เท่อันนี้ตรงงำเขาอันนี้ตรง government เขาอันนี้ตรง security เขารากวงเขารำกันอันนี้ตรงงางหล่นให้ก็มาลงกันเท่คริสเตียนมีตรง country เท่อันนี้เรื่องมุกุมมีรากวงมาเกยตัวนั้นดินนี่มีเขานิ่งติงเลี้ยงมี scholar นุ่นปัง scientist นุ่นปัง Richard Dawkins Stephen Hawkins England กันดีเขาเลย develop สุกันมีลุงไก่มีนิ่งติงมีเก่าก็มีตรงกันดีนุ่นก็นะราศีบุมังมาเอ็นเทียมไม่จานปิ้นไม่จานบูไม่จานมาก็นิวชาตินะเทียมบำจะนำปิ้นบำจะนำบูบำจะนำไม่น้องทุกไว้ตัวมันก็นะก็นิวคุติเชียนดุยตีเราหรอข้อตีน้องไอเราหรอข้อเราหวังตีเอาหมูกันที่เขาตัวนะ
ชูรับที่นั่นดีไทยบาบูริสัยนี่ Ephesians chapter 6 verse 11 ก็ตา that you may be able to stand against the schemes ไซตานให้ปังบลดตัวแม่ก็เลยไม่กุมไม่ทำมินะไม่เถียกก็เทียมที่อวยมันก็ไม่เถียกเทียมข้างไม่รำไม่คุยไม่จ่าช่วยที่ success สุดเทไม่ปูคุยไม่กุมมันเทียมที่เบาบนเทไม่ปุยคุยไม่กุมมันช่วยที่เบาบนเทไม่ใกล้เส้นพาดีนะไม่ปูคุยกุดที่หนูไม่ปูคุยกุดที่นั่นหนุนตัวไม่รำใบไม่เถียกศูนย์ตรงเดอังกาปาสุงามเต็มกายราศีกุดไหมตัวเด็กนี่เลยนะลัดเกาดิวเกาดังแล้วนะปักจินปักจัลนะพริดลวกแล้วนะคงกราวลวกแล้วนะสุดท้ายว่าเมืองขาดดาวลอยข้างแบงพูลนะบ้ามีแต่ราศีกุดไม่เท่นะกตันก็ยังแจ้งบังแล้วนะกันเลยบ้ามีจ่าที่นี่ให้ติดเท่านั้นอยู่มุกุมมินะก็ขันเจ้าถ้าโบราณไม่ก็ขันเจ้ามีเลี้ยงกระทุ่มเทมีเลี้ยงกระไดเทก็คุณไม่เรียกมันนั่นหรอกนำไม่เรียกเทกันดีไม่เรียกเทดิสตริกไม่เรียกเทก็ทำกวดเราที่นั่นบาซาร์ดวงสวกแต่เดี๋ยวมันติอากาศเลยไม่ใช่ห้องงานเราที่นั่นปานนั้นสุดที่ยังก็ให้เขาไปจ้างคนนั้นใบที่นั่นก็ขาแบงใบเบาลงงั้นเทตัววิศเราเทสุดที่เขาเทสุดที่เขาเทสุดที่เขาเทนิดจัดมั้งมั้งเนี่ยลุงปวมรำซีเฮียงขับปุริชัยเนี่ยอายอาราเนี่ยสิถ้าดำขึ้นมีลุงรำปวมมาแมรี่แมกดาลีนแต่ว่ามีปุยหายก็ปุ่มจวนมีปุยตะเล่มีปุยราศีจะไหนก็แล้วนะก็ปุ่มจวนแต่บางตรงนี้ให้ปุยหายราศีจะไหนก็แล้วนะก็ไม่ให้เก้าจินเก้าจ่าเลยนะช่างแต่ว่ามีปุยรำมินะงานก็เรียกเขาจุยตะเรานี่จุยไม่ปุยสุนบ้มตรงนี้นะตัวน้าไก่เลี้ยงไม่ปุยสุนตรงนี้นะราศีก็เราบุกเขาไอ้เรื่องขันบ้มตัวอันนี้อยู่กันดีกว่าราศีก็ต้อง strategy ไปนะประธานบางรับจากคนนี้อะไรไม่ centenary ง่ายจูนง่ายบุกอดีง่ายจ้ะจูบลีขังแรงเท่าเราเลยนะก็ลวงตรงลัดตัวนั้น problem ปัจจุบันคุณปูจังครีโคลากจังครีรำใกล้ๆจังครีเต่าลิงเท่าหนุ่มบุกไอ้เต่าล้านปัจจุบันบุกไอ้มินิสเตอร์ตะกวางลาเรียวกวางที่สูบนี่อิรังที่ปลานะอันนี้อุ่นรวงมีตรงกันดีกว่าฟอร์มเดิมกว่าปากไอ้เจ้าที่ตัวลัดลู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 อากายอักยมคังอบายอัจฉริอักยมคังทวงอักยมคังเราจะช่วยริชากันมาคริสเตียนรามักการเสียอันนี้สุกวงมาปิตานเตใส่ให้คริสเตียนสุปิตังริตานะบ้างมั้ยราศีกุตินักันเด้นำขันกรอบตรงตัวไม่ให้ปาราไดมิกสุปฏินานี่ขวานำสิงปฏิเมียคนปูแจงอากายมั่งมารำตรีนำใกล้ๆมีแต่อากายบ้างคนปูแจงเลยนำใกล้ๆเลยอากายมั่งมีแต่สตาร์สบักบ้างกงเทปีเตอร์ริชาร์ดเลยที่กินนั่งนิ้วท่อไรมีปีเตอร์กันได้ตรงสกิลที่กินนั่งนิ้วท่อกับป้าปลุไม่จัดกวางตรงอามูนนท่านไม่จัดที่ใกล้เป้าตัวปวดสุบิตองก็ต้อง possession สุบิตองมันใส่นนดิเทมีตัวเรื่องนั่งนิ้วก็ต้องกายเลี้ยงสิงกรุสิงไม่ต้องกุนตาก้าวดาวขังเอมีกี่ตัวนั่งนิ้วตาสิงไปกันดีคนนะกาดไม่ต้องเรียวเขาก้าวปลอดเทอันนี้อุปันตีให้ยิสุขังที่ปลอกันรับตัวไปน้องตัวเรธานะไม่ก็มาอันนี้ตาเทียมบริ
ตะบุยเทียเขาสุดที่เบาปนิโจตัวนี้พูนะบัมไปตรงแท้ good news เพราะว่าไม่ได้นิวรานะแต่ปัดเรามาใครไรไม่ย้อนปะได้ตรงปะได้ก็มาใส่ little children เราไม่เทียมเรานนทิวนังนิวทุรากวงเขาได้รากวงเขาได้สุปจางเลยนังนิวเลยนะไม่บ้านตรงซีไม่งำกวยที่ให้ราศีตรงปุ่มตันกวยที่นังนิวงำเท hallelujah praise the Lordมีตวนก็ติปาบขอคุมบทที่กะลำกิทุนังนิวเขาบัมไม่ก็ไม่ตรีบุมังท่านไม่ก็ไม่ตาย He who is in you นังนิวเขาบัมไม่ก็ไม่ตรี is greater far than he who is in the world บ้านต้องไกลเป้าเทยแต่ว่ามีไซตานติขังสวงนังนิวเขาบัมไม่ท่านไม่บุมังตรีได้เองงามไม่ตันนี่ก็ปานรีนังนิวรีงามเทฮาเลลูยาเก่าหนุ่ยตานี่ฮาเลลูยาเรากวางหิมได้ไม่สักเดียวกันไหนมีข้อ war against the flesh ใจปุ่มไตปุ่มตรงรีไรไม่ตรีนะ war against spiritual power บุมังตรงราศีตรงงำแต่ไตอัทุงไปรีอันนี้ดาวเทไม่รีแต่งำนี่ไปตรงรีรำสูกติวอันนี้กุมนะสุนิจโจตัวท้ายดิ่งติปละโตก็จะ resist สุติโตเที่ยไม่ปูริสุกวงปิจัดกวยหายนุ่มเกยไอทุรากวงตรงเดย์ตัวมีดิ่งติปติมะดิ่งละโตลุ่มไม่รีนะริงอัมตรงเทกันไหนไม่รี war against the flesh ปาบตรงงำตาอดาวปิรีคริสเตียนปันตีหายล่าสักกุมะนี่เลยนะกายนี้ไปเบียงแต่ริงสวงมีตรงปันตีเบียงตาคริสเตียนสุดที่น้องไม่ใช่กายรับปุ่นนี้เท่านิ่งรับตินะคริสเตียนสุดที่ลุงกายท่ารับปุ่นนี้เท่านิ่งรับตินะคริสเตียนสุปาราปินุงก็เดินนิวปันตีรำกวยนักทันทรงจูรีท่านเทียบตัวปุ่งเท่านิ่งรับตินะ realistic สุมิตรงคริสเตียนลุลงเตอันนี้เฮามาใครซิวไม่จังล้วนทำไมซิวไม่จังล้วนทำไมติ้งเก่าส่วนไปจังล้วนให้ลู่ส่วนนะอันนี้ปันตีให้ซิวนิตรำเทแต่ไม่นิวจักลมไปกันไอริชฮาร์บันตัวนี่สุดเตาบงของแท้มันใส่นะอันนี้หายเตาอันนี้ลุงบะเมนิวทุมันใส่เล็งรำเทอันนี้ไทยบะมีหายสุนุนเอาเนี่ยมีกวงบะมีหาย BP stroke ชุบะมีหายมันใส่นะตินกวงมันตรงเทแต่นิ่งไม่ไหวบันใจทะเลาะเจ้าสินี่ไทยบะมีมันใส่ตินไทยบะนุ่งด่า Bible เรซ่าไม่ไทยเลยนะไทยไม่สุนุนเอาเนี่ยไม่เรียนร่าไม่กับไม่สุนซีมิกด้วยกันไม่ให้กวยมันใส่ตรงสรุปคำนี้นะไม่กวยปาบกวงกันปิตังระกวงปิปวดเดปาบไทยสินะปากันปิปวดเดรากวงเรอีฟเล็กอดัมกันไหนตาปาบกระเจ้ามังท่านเทียกปิตุงมันใส่สินะ pure human being สินะดำโลปิกันก็ตายไทยไม่กระเจ้ามังเกสูไม่กระเจ้ามังเกกระเป๋ากระไปไก่นันสินไก่แล้วไม่หูไก่งามแล้วปั๊มตุงเรื่องลงคัดสิไม่กระเจ้ามังเกไม่หูแต่ซาปราแต่ไอปรีขันนิ่งปราตุงสินิวนิ่งเต่าบ่มนี่ทำให้ไอ้ร้าลูกว่าตินากังเตมิจาฮะจุดจำปูกุตุกะเกี่ยวกายมิจาเรนะสานายติ้งเก่าบางทีเห็นนุ่งไอทุนุ่งไอเป็นเทศตัวกี่อัสไปเต้ไม่กันไหนสักข้างกระจอกที่ทุบางไม่ที่ติ้งเก่าเห็นนุ่งไอสั่งปล่อยถือใส่แต่ไปเต้มินี่เนี่ยติ้งทุกกลุ่มนิ่งกระดิบกระไดไก่ใหม่น่ะก็มันตินาติ้งเก่ากันที่นุ่งไอเป็นนี่แต่ซาบไม่กี่ไปเต้มีกันไหนสักข้างติ้งเก่ากันที่คนไหนที่ทุบบัมที่ทุนุ่งไอสั่งปลักไอ้ใส่ให้เราไม่เรียนซาบิปรีได้
revival crusade ka ko pari rachui mi puthe mi preacher na tingkau kandi lam gai ni param ralana ani hiden ra mi nai da la khai chu mi nai da la khai ani lun cha gai pini thena wam ra tina kra pai ka tu ko hu kai ngam la na hu mai ko dong na ning king king sui hak bum jai preacher pure ka thiula la khang na tinan tha kai rap tu bida ko kra pai na ja po ko hu mak mo ko ang tu pum tha tin ta rapadam ko ni ko hu mang mai goi kan ni ko hun zal da pni ning kau kan di ko hu sa an zan ko man zan ta ban wi tung pri ra lo na ban pri nai na aniu kra kai mai swan kai mai thai mai sami it's not part of human being man sai su bitung nature man sai su bitung sarok hame ari sara butung thai ari examples and sara butung thai kalian mi kedua isu mi kalian itu jadi thang kai ta pum tikan parap tu ni original ram jual mi dukan nai pini na nanti kai tu putai bam param me ke bam dilo tina how to legally kat than tiak te me original liu parap long kau tau kurap sur ni drop tu bota khana sa para mai gai mai ti si as ai to biu sang to ma ki ke ram long kau ma kan kha ko ti zon to zon bam kla hai ram long kau ma ki ne ka ko ti hai ko we local tong tin na lo lo na mix su ma kai pung tha ka le me ko na pe kha khat biu khang ti ni than ti ki sang dang ko long bam ma kai ko ti plastic ko lo mi hang mi ham ang mi dui kum si ti ki tu ti na jiu go gut mai ja na ding choให้ที่พังที่น่ะลาปาลนากันนี่กะกายที่น่ะมิกซ์สุดที่น่ะตาวทูจริกายคนละกังไม่ pure ram ที่มิกซ์สุดที่น่ะอันนี้อุมันไซน่ะตรงปันตีให้รากงรีปาบกะเจ้ามึงอ่ะดำโลบัมควันไม่ตีอีบเล่อดัมกันไหนอปาวอไปกันไหนเลยนะไม่ติงไทยที่ละเลียมปุยติงไทยที่ตูโกลรับปอบกุดกันเทเขาตรีไทยมีกุดเทสุนุนองเนียนมีกวางเทกระเป๋าไก่ไม่กระไปไก่ไม่มีไก่มังไม่กวยเฮปอบตรงสรุกสุนะมันใส่ตรงสรุกหามังมีปล่อยกุดกันเทเต่าทุบไม่เขาตรีเท่าปุ่นอันนี้เฮมันใส่ท่านเทียกไม่หามาเฮปอบกระเจ้าปุยมันใส่ดิเท we are not pure anymore except ว่ามิจิสุคริสต์รานะดิเทก็หมายถึงมันใส่ตรงใจเรียงกริปวนกวางที่มังท่านไม่รักวงตรงปูมังตรงปุ่มตันกรีนะผงไปมีนาตินะมันใส่ตรงใจกุลไม่มันใส่รำมักตินะก็ไม่ท้อก็เขาได้แต่ทุกปาบมากแค่ทีกี้อันนี้ไม่ป้ายไม่กวยก็ทุกปาบนายไปมันใส่ดิเทมันใส่เลี้ยงหำเทปาบก็จะไปมันใส่ดิเทอันนี้ว่ามีปาบแจงตรีนะอันนี้ติ๊กเมกปุ่มอันนี้ปันตีให้แต่เราเบียกทางไม่กวมเบียกทางตัดกวงเดียงหายเดียงหายนะminute secondตะกันพิสิกอันนี้ไม่ความแสงตะกุดดูนะนี่วงเดียงตะบันตรงแท้เรากวงไกมีปานเรกันนามเป่าตันดิ้วกวงเรานะอันนี้ผ่านก็ไม่ไทยเราเทกัตลาเราไปน้องกัตอันนี้ปันตีเขา welcome สเราไปน้องตายก็ไม่เรอันนี้เขากุลงเราไปน้องตายบุมังท่านไม่ตรีนะมันใส่ตรง nature แต่ไต่ปาบตรง nature นะสุกสีนะบ่มีปันตีก็แต่ nature กัทานอันนี้ก็ตีก็เราได้เทรากวงตรง nature ไม่ทันสุนัขก็ไม่ได้นะรากวงลุนลุยมีเขาดำเราได้ไม่กัทานมีมันใส่แต่อันนี้ก็ตีก็เราได้เทอันนี้บาปตาไก่ครั้งเต่าทั่วอันนี้เฮ้กูเราไม่ลาเต่าสั่งไปมันใส่ดีเทตัวถ่ายอันนี้ก็มันใส่สุไปตรง nature ไหนปาบสุไปตรง nature นี่ริงบัมสันตุใจปุ่มไตปุ่มก็ริงบัมสันตุไหนเทก็ไม่ติกีรากงเรนักตวงกัดทัดไม่เนเจอร์ที่นี่เราได้เทไบเบิลเรนมีกุมตากระทุ่มเสียดปานสามะเกกันไหนสุนัขใส่กลามกิตุมันใส่นั่นตรงเนเจอร์กันไหนปาบตรงเนเจอร์ที่กริวกระสุยลังขึ้นนะไบเบิลเรนเสียดบักนะปังสาดมะเก flesh ใจปุ่มไตปุ่ม the old man ไม่รานกรานไปมันใส่ตุบิจันให้ก็มาเก่าตะกันเทโรมสนัยตรงปุงกลามกิตุอันนี้เรื่องมีอังกฤษก็ปากนี่ while we were living in the flesh ใจปุ่มไตปุ่มคอยลงนะบัมบิดาขาว
our sinful passions zai pum pap tung ka hau mi tung tirina kariak la dan tri ti ka lu thalo tina mi tri thai pe thong gong thai verse ru na padai kariak la dan ti tu bumang tung dei ti ki ai tu pap ramiti zai pum tai pum tung man sai suna pap ban bang ko zual lo tina pap bang saba mi di thai verse ru na ta sat kha a khawai ram gai me ma khaiทำไมทุมีบานตรงใจปุ่มไตปุ่มข่อยป๊าบกุโลไปปุ่มข่อยรำกายไม่มาใครกายมีสุนีไปตวงซุนก็ที่ก็ขันบัมสินนะมีปุ่มให้ทุกายมีติตานปัตงามาใครอันนี้คุยการานมีตรง nature ป๊าบตรง nature อาคันนี้รากวงตรง nature กันนายไม่ขอหายมีป๊าบตรงงำตรงรีเหก็น่าดาวนิโจกัดหันไม่ตรง nature แต่เรื่องนั้นนิวปันติที่ control สบายไม่ตัวที่อันนิวรากวงลาดปิวนะลงปนิเทริงงำนะลงปนิเทก็ไม่ติกรานไม่ตรง nature แต่เรื่องนั้นนิวจะ control สบายไม่ตัวที่ท่อรากวงลาดนิวปิวงำนี่ตรำเท Bible ลาดปิวมีปวริตสุปนิเทรากายกูมีหวยนายมีปวริตสุปนิเทโซนหรือนะอันนี้ตัวลุ่มไม่ให้รีงำไม่เกี่ยวเทมีรีรำงำให้กลัมกันไหนเพราะว่าไม่ใช่สุคริสต์เขาอันนี้ตรงลุ่มไม่เล่ารับอันนี้ก็น่าสนับวันท่านรับตัวไปน้องแต่บ้านตรีงำเท positional สมัยตรงรีงำไม่ตรงอันนี้ตรง account ให้อันนี้ตะบุยบุยบอมสินติ้งเก่าตั้งนี่มีนนดีเทตัวไม่ตรงอันนี้ของ assurance ไหนเทติกี้ไม่นุ่งแต่อันนี้ขังริงงามไม่ตีเราก็มีตรงรีรำงามแต่ติ้งมีปุ่มตรงปันตีเขาอันนี้ลุงดาวไปบ้างขัง realize บ้างขังมีตรงรีรำงามแต่อันนี้ปันตีเขา apply สุกุนะลุงดาวไปบ้างขัง practical victory practical สุดนะติ้งมีปุ่มอันนี้ริงงามไม่ปันตีเขาลุงตาขังบ้านสุนรีก็หาไม่ครีริงงามน่ะลุงตาขังตัวไม่ตี Bible รีซ้ำเราได้เท่ Alexander the Great ตัวไม่ปูรณะรีได้สุดนะแต่บ้านไม่กันข่าวรีไม่อยากขาดกิทุรีชูบิบังก็ติกุดมังรามะกระไรขนาดนั้นกระไรขนาดนั้นตั้งสินปะขนาดนั้นไม่รับไม่ได้กุดขังสบังก็ไม่ตั้งสินขนาดนั้นสบังรับที่น่ะ Alexander the Great ไม่ก็เบาดับลับตัวนั้น soldier รีไม่ที่เลยนั่งตัวไปชนะกุดมาวันตัวเจ้านั่งจันกุมเจ้าจนทันทีกี้อาจารย์ตัว Alexander ตัวไอ้ Alexander ไกน์นารับที่น่ะ represent Alexander the Great ตะกาวบนตรงที่น่ะอาจารย์ Alexander ตัวไอ้รีเขาตันไม่เบาไม่เก็บเต็นรีปีปูจันพุ่งไม่ปูคุย Alexander กันขารีเขากวนมังตั้งสินบำรับที่น่ะไม่ Alexander the Great กันน่ะนางกุนรีสุนี่นางจันกลายนี่เจ้า Alexander จันพุ่งบังหันนางบิวมาไงมิตุนตายรีสุบะมีกันอยู่ตัวดิ่งเรียนรีสุรับที่น่ะตู่ไกไม่บ่มีตุนแต่นางกุนนะตุงเผากูมาไงตัวแต่นางจันกลายทุนางจันพุ่งขังบิวมาไงอังขาปุกายปรีก็มาไหนน่าสวนเราตั้งรับน่าสวนป่วนสิลวกไปมังอ่ะฮันนีมูนตัดเท้ามาคนน่ะฟโต้กามนะตัววิสุนตันนี่เท่น่ะก็กายน่าปูนายเหกาลีเขากูเล่าเลยนะตัดเทจิงไก่ถ้วยปะบเขาแสงเลยขากูเตอจินไก่กระตัวเทตรักได้ไม่แสงไม่ขัดตะบงคนเทอจินรักกูเตรำเฮามาขึ้นนะตรักได้ไม่เตตารีลังเทน่ะสัมบรับตัวบุกสายขัดตัวนั้นตรักได้ไม่ขัดสัมไก่เดเทก็กายนปูนายตรงการ์ดไม่ตรักแต่โกไลท์สุดเทเดียงปั๊มตลอดระบบมาตักขัด unconscious เทงานปูนี้ที่น่าปีตินี้งานปูติมแพงปัดเลยนะก็กลายปีติได้เจ้าปุกี้ใจละนะตรายตลายแล้วนะ unconscious นะเศร้าแดงใครระวังกันเถอะ
งานปุติกตุ้มนะก็คำล้านปลนะตัวน่าไปเบียงเตปักปะเทปั๊มเท่าเทรำสโลตะข้างไทยมันเก่าแล้วนะก็ไม่เจ้ากันนิ่งก็ยังบ่ไม่กันคุยไซน์บอร์ดอาคาดไม่ดังกาลไม่ปลิกบ่ไม่ดังก็ดร.คริสโตเฟอร์ท่านท่าเราในบันเทิง lifeless ก็ทิวลาลาดมันไม่ unconscious มีปุ่มที่ก็น่าที่ปวดแล้วนะก็ไม่ปักไอ้เทไม่ปูกายก็ได้ก็คำกวางเจ้าเทด็อกเตอร์กระเป๋าขาดก็คำล้านปะนะปะเทข่าวว่าอุบิเหตุสุดเทอาการไปไทยเป็นเทดร.คริสโตเฟอร์กรีนะไอดร.ตานดำมักไห้กษันข้างนั้นดิเท it's only a name I don't practice it anymoreกัดจันข้างนั้นคริสเตียนสุบมดันดุงปฏิบัติตัวนี้ว่าติ้งกุมภายขัดง่ายเลยนะกตานน้องมีคริสเตียนดุงมาไว้ตัวนี้ขี้ยไม่ปูตรกันเอาไทยกันนี่ไม่ปูมตีใจตลายบันตีปัวแล้วนะนางรำคัดสุนัตด็อกเตอร์สมัยตรงตานเกี่ยวตาเรานี่หนีนางตรงไซน์บอร์ดนางจันให้ลากันนี่เจ้านางด็อกเตอร์ituด็อกเตอร์ตานตาเราอันนี้คริสเตียนไม่ปันติคริสเตียนไม่จันพงนะคริสเตียนไม่ลุยมักไปตรงคริสเตียนไม่ตานมักไปตรงคริสเตียนนี่อันนี้ก็ปะเด็กนั่นไอ้เท่Paul rina sami dong verse akhat palo bagan ko aniu kong pai na bahap tani bidong verse akhat nai niu pa ko Rome Churuk tung padai Therefore mi jangroi aniu kamaile aniu the baptism subukotai kamaile aniu thai sam the mi jirina kamai ring thau da mi khotai Pura guang tung him khao English ko pai tui tai Therefore we have been buried with him through baptism into his death in order that as Christ was raised from the death through the glory of the Father Pura guang tung him dai mi pan ri na kat mai thai me ko lai thai na baptize mi ko tan in phop lo the to mi tung lun lian mi ti kum na Krista ta tai Pura guang tung him dai mi trin thai me ko ti ring thau lo da mi khau taiกุมซาปะบังกะจีโบอันนี้อยู่นี้ริงเท้าขังตุนซาปะบังกะจีโบนี่คริสต์ไทยมันก็เตนี่ไทยจำเทก็แต่บัพไตสุมก็เตนี่บัพไตจำเทปูรากงตรงหิมเลยก็แต่ตีริงเท้าเราได้ไม่ก็เตอากาเลียมินี้อันนี้อยู่แต่นี้ตีริงเท้าเราได้ขังตุปุ่งไงแต่นิ่งตัวโปรดำฮีกุมติกิกุมมาแค่ไหน practical victorious living อันนี้ใส่ลงอ่ะบ่ไม่ต้องปันตีก็ริงมาลงนี่บิบยักทางทวนเต้าในนงอันนี้แต่ไทยมันก็ตริงเท่านั้นที่พิลาสามักินะ even as Christ was raised from the death through the glory of the Father ผู้รักวงต้องหิมได้ไม่ปานรีคริสต์ที่ริงเท่าเราก็ไม่ตีกุมนะ so we too might walk in the newness of life ปันตีท่านก็อันนี้ใส่ให้ลงอาบัมขังริงอ้ำไม่ปันตีก็ลงอาบัมขังไทยทางอันนี้ที่นี่ติริงทาลปนี้ได้ตุนสามากินะยิสุเขาไทยก็ซ้ำก็ไม่เล็บพบเราก็ซ้ำก็ไม่ริงเท้าแต่ก็ไม่ก็ตีกระดำล่าไม่ก็เห็นใส่ปันตีเขาอันนี้ปันตีท่านเขาลงขังคริสเตียนปันตีริงอ้ำไม่ต้องปันตีลงแต่ลงขังอันนี้ตาซ้ำเราต้องเทเราเทก็ไม่ได้ทอราศีตรงงำตาอันนี้อัฐงนี้ไปรีเหกุมนาดาวนิท่าทำไมตีกัต resist สุดโตกัตอัฐงโตกัตอักขังโตด้วยที่เกี่ยป้าตรงงำอันนี้จันคนนายบินบ่มีตรงป้าตรงลุงตรงรีโตกุมนาดาวนิท่า run from it
ปักตันินเท Bible verse ไปนะครับปักตันิเปล่าใช่ flee 1 Corinthians 6:18 ปักตะเท่า 1 Corinthians 10:14 flee ไรมิติโมธีสรุปตรงรูนักขัด flee ปักเท่ามีใจปุ่มไตปุ่มตรงป้าปุ่มตันตรงรีหิงำนี่มิโตเด้งนั่นอักขังบำทุตัวมาให้ปักทุตุยปักไม่ปานเรื่องงำกันที่น่ะสมนั้นนะปักไม่ห้ามมาขี้น่ะปักคนที่ปักรีตาขังปักไม่รามังอ่ะ as you flee ปักนะบ้างก็เต you also pursue รำคาญนี่ลายจวนนี่ตัวเบลงก็ปักไม่ห้ามมังอ่ะปักนี่บีเบียขังปักมังอ่ะไม่เทียมไม่ตรงป้าตรงงำก็เรนิวปักตานะบ้างก็เตรำคาญเบียขังอันนี้ลายสุยไปรำปักนี่เทไรมิตรมาทีกันไหนมิตรมาทีกันไหนตรงสุยนะกันไหน flee youthful passion and pursue righteousness สบวนสุมิตุงท่าโบราณไม่ก็ห้าวไม่ก็จะปักแล้วนะรัชจับตันไม่ลุมไม่เจียนไม่จูนแจงไม่เบียกันแต่อันนี้ลายสุยนะปักตานินเทกันไหนมิตรมาทีไรมิตรมาทีสรุปตรงรูนักขัดรากวงไม่สุนัยไม่ก็ไม่กายมั่งไม่กวยคือปักตะเท่าเช่นด้วยตรงซีบิตรงในลานีบิตรงอากามบิตรงปาบกวยที่ไรมิติโมทีสรุปตรงสกิลรูนักขัดแต่ลิสสุกายก็ตรงแท้ไม่กวยคือปักตะเท่ากุมแล้วนะตะบุยเบียงปักเล่าข้าง pursue righteousness รัจับตันไหม godliness รากวงลุ่นลุยไหมลุมไหมเจียนไหมติงติบไหมแจกไหมไม่กุมไว้แต่สวยนะปักตะโทกุมนะปักข้างกุมนะสวยข้าง reverse นี่เถอะป๊าบตวงลุงตวงป๊าบตวงงำตวงรีให้งำโคตัวอีตาอันนี้เหรอ reverse นี่เถอะบาปตาข้าง Bible บังป้าข้ออีฟิซีปะได้ตรงสุยนักนายก็ริตำรูนักนายปาเลี้ยงเลยกันที่บาปตาบันเดนังนิวตวงก็หูนุ่งตวงใครเลียกไตท่าโบราณไม่ตวงกวดไม่ไทยลายนะสุกสีกระเราไม่บูเท้าบ่ไม่กระรานไปไม่แต่ไตหลวกันโทอาคันนี้รากวงตะลุยไม่กะลิงไม่ตุนไม่คันนี้ท่านไม่เขาดำโลกันไม่ทันแต่ปิวเท้าโท reverse กระรานที่กันโทกระทันที่ปิวเท้าโทกระรานที่กันนะกระทันที่ปิวนะแต่มี figure of speech ที่นะ symbol สุดไม่ละกันที่นะบาปตาไม่ให้กุมปุยจางรอยสารามไม่ตีกันไกลแล้วนะนังนิวไม่กระทุยหรือกระตวงไกนิงไกไม่กูละเลงสาธุนะ reverse โวมิตาใจปุ่มไตปุ่มคนไหนมีตรงป้ามงำตรงรีหิงำโคตุยได้ละสารามบ่ไม่ตีละเลงสาธุทุ practical สุดไม่ได้ไกเขาบ่ไปไม่แต่เขาแทกันดิวมีผ่านแต่อลิงนะกบานรีกายปีตานแต่ซุ่มไม่เขาตาละนะก็เกนายบ่ไม่กวยขังตีปัดที่ทุกลาดเอาแต่เขาบ่ไม่ปุยตีปัดเท่าทุน reverse ทุนขู่ไม่ลุงปวมได้ลุงปวมซีไม่เกาดูไกเกาดังไม่ซากสีไม่ก็ไม่กวยให้กันไกเลยนะมีผ่านที่กลุ่มข้างท่าข้าขัดตันเจียนไทยนะลุงนิงบวยนะรากวงกุคริสตาหรือนังนิวตะกวกเราไม่กลมนะข้าขัดตะกวกเรากรีนะลุงขังป๊าบตรงรีอดาวนะงามนิมินุนเลยนะไม่ก็มา reverse สุนินิเตกระทุ่มไม่ชนะ point กระทุ่มลอยใจไม่ได้ติ้งแสงหักท่าลอยใจไม่ได้ war against failure ไรมิตรนะราศีตรงรีอดาวไม่กันไหนมิตรนะป๊าบตรงงามอันนี้ปุ่มกูอันนี้ลงบินบ่มีตรงปุ่มตันที่อดาวไม่กระทุ่มwar against failuresอันนี้กันดีให้จักเจ้าไปการเขา success อายุนาย failures อายุนายถึงกลุ่มสิ่งขัดตั้งแท้ถึงกลุ่มภายขัดตั้งแท้ centenary ดีแท้ jubilee golden jubilee platinum jubilee centenary ก็มันง่ายแท้ก็มันง่ายเท่าแต่อันนี้ให้สวยงามสิ่งผู้ตรงแท้นะ officer อายุนายท่า doctor อายุนายท่าอันนี้คุ้มกับขี้ระรับแท้หวยนายกองไม่ต้องที่กุมภายขัดหวยนายกองที่นั่น
อารามก็คิดทุบประดิษฐ์นายปุ่งเทออฟฟิเซอร์นู้นติ้งกุมไผ่ขัดไว้นายก็มีตรงสวยเฮียมกวยตีกวางดิ่งเรียนเจ้าทุกที่ดิ่งปังปุ่งที่กวางดิ่งโลกายมาแค่เซนตินารีตรงสเตจปังมีตรง history นายรับวันนี้อันนี้รอไม่จ้าครับปังแต่บ่วันนี้นะ Are we living success or failures ใช่ฮะอันนี้ success สุมีปันตีของลุงบอมนี้อันนี้ไกลล้วงให้อันนี้พรมลิงอันนี้กันที่ failures สุมีเบียงลุงบอมไกลปุ่มปุ่นนี้ก็ขันจะข้อรำก็ตัวออฟฟิเซอร์นี่ไปไหนบางกันได้แสกไม่ได้นี่ไปไหนบางกันได้ที่ก็ขันจะข้อนะ input กันไหน output ตรง ratio แต่นี่จะข้อนะอันนี้ไกลหลวงเขาให้ allow นายมีกรรมให้ school แต่ไม่รันเท่ 100% 100% input ดีที่น่ะ school ที่กูบ่มีฮะ English school กรันที่กูเท UBS Christian Heritage Trinity school ไกลมีคงเทไอ้ป้าบุญตรงที่ได้ป้าบุญไว้ฮะแต่ใจกันได้เป็นเท school ไกลมีกรันเท่าที่น่ะนี่ฮะ 100% เราไว้ school ตั้งงั้นเท school ตั้งมึงไม่น่าได้มั้งอันนี้อยู่ตรง investment นี่อันนี้อยู่ตรงนายมีกำ 100% เซนด้วยกว่าเราไว้แต่มากว่ากัดกิโลมันที่น่ะอันนี้คนนายไม่น่ามันนะเป่ากวนเลยนะ 100% ลงกรี200% กูเราเลยนะอันนี้น่าไว้แต่มากว่าที่น่ะอารมณ์สังลุงปังเขาเรานนสกูกูดุดเท่ามีทิ้งกุมรูตรงนั้นที่หาทิ้งกุมสวยหูตั้งแต่เราไว้สกูกูดุดเท่าตรงที่ท่าทิ้งกุมตำรวจด้วยทั้งตัวสกูกูดูเท่าตรงนี้ท่าสกูกูเต่ามึงอ่ะบ้ามีน้านุนบ้ามีทุกอาจุทิ้งกุมสุยเดาทุกตำรวจเดาทุกเราไว้สกูกูตันกองหนึ่งที่ท่าเราให้จู่ไม่ทิ้งกุมตำรวจทั้งตัวกูก็ไม่กินเนี่ยทิ้งกุมรู้กินหลังให้เจ้าหรือคุณน่ะนี่ทิ้งกุมตำรวจเล่สุยกะเขา10 years ดักทั้งตาเรานายกำอารมณ์กริสกูตาก็ไม่ไหวก็ได้งานอาจูไม่ไหววังท่าตีกุดก็ไม่ต้องปุยปูรีอินเวสก็ไม่ต้องเราก็ริสกูตาก็ไม่ต้อง 100% 200% อันนี้ input investment สุดที่น่ะ outcome ท่อ success สุดได้ไม่น่าไว้ที่ 50% ไม่ไหววังได้ไม่ปีไม่ก็จะวางได้ officer จะวางได้ดูมาไอ้ที่30 years ต่อ20 years ก็ได้10 years อันนี้ก็ได้ใครก็มีดักหลังที่นี่20 years to 10 years ก็ได้ใส่งานมีดักให้กำลังขากันเราตัวน่ะไม่ดักทั้งที่ท่อนั่นใส่อันนี้อัดทงอ่ะบ้ามีตรงรีหายfailures ไม่รีอะค่ะกระทายลาเต้ามั่งไปตรงรีฮะอัทุงนั่นนะกระทายลาเต้าเท่านั้นค่ะตัวไปตรงรีฮะอันนี้อาศัยอาดาวนะบ้างตรงไหน Matthew chapter 6 verse 33อันนี้สากตุบมีตรง Bible verse นี่ฮะ But seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you ไรไม่ก็รักวงตรงวงดีคันนี้ก็ตรงสุ่มไม่ได้พัวรองวันสาธุสาตันตันบ้างเด็ดกี่สุดที่มั่งนี่ไทยไม่เนี่ยรำคัดก็ต้องเผาเท่ากันเลยมั้ยฮะรำไม่น่ารำแค่เจริญโรงไม่นำกัดถุย200% อันนี้ invest บุลนะสบายไม่ดีกี่ก็ต้อง outcome ที่เท่าzero ดิรำคัดตัวสวยดีนะ for the last 40 years 30 years 20 years กงๆเนี่ยรำคัดก็ตัวสวยบางทีเนี่ยที่เนี่ยมันเนี่ยอันนี้จักตะลุยคนนั้นนะก็ขัดหันกันเนี่ยตะบุยตุนที่พอวมที่นั่นท่าแต่ไม่ได้จักIron Hersey Ali แต่ไม่คุยให้มุสลิมไม่คุยแอฟริกาทั้งไม่ได้นิ่งติงตัวให้คุยให้มุสลิมไม่รู้นะ
ไม่รู้นั้นตู้มินุตแต่สุบะมีตรงทรีทเมนต์หาแข่งกันมาเฮ้ยตู้ไม่ทำมันใส่ขังสุนัขทรีทสุมาเฮ้ยแต่นักไม่รู้นั้นไม่รำกันเลยนะวักตะเลยนะ refusee สุนัขอเมริกาก็คงหลอกอเมริกาก็มันก็กันที่ขัดทั้งปาโลไรเทก็ปักกระได้กระดานนิ่งติงไม่คุยสุลัมตุกไม่ตะเล่าไป success หวังนั่นไม่ฮะเต้ากันกู scientist พ่อไม่ได้ตัวมี Richard Dawkins รีบัมดีให้กันอยู่ตรง equal สุนัขให้ปุยฮะ Iron Harsi Ali ใช่ไหมปุยฮะ at least รักวงมาเกย์ตัวไม่เขาMuslim merisabam mi Allah di raham bagai mai palan taban nung the Muslim ko re kata suloi khang su puni to bijang bodyguard law na security law nang mai taban nung mi ko mi tung rama ke to mi tung atheism tung circle ko de ko mai Richard Dawkins Stephen Hawkins minun tung level khang te phau na taban mi ko ite ti kom ru da wai hu thang haiก็ไม่เลยนะไปนัก depress หวังแต่ก็ไม่ก็หาไปซ้ำเลยแต่กอดชนะปาก็สักตรงให้ system กลายเรารับที่กันที่น่ะนะครับไป I have been about a decade of intense depression and anxiety. Lung ning puat rit punga lung kapiu mirina ai tingkum ru da kwai intense na bam tong the self-loathing arana atakarang abam tong the. I hit the rock button. Kai pumai dui pui sing thang kai na siang tang tong the. And I got a place where I didn't want to live anymore. I ring the zi thay, ring the ni makai to be pao te long kai tang thay. But was not brave enough to take my own life. Arana suicide chuna thai rap to khang kitu baudan ma tuna I bam thay. And so I was self-medicating pu tu thay. Over a long period of time, kaganting sang na I was seeing psychiatrists, psychology tung pi buak suai mi tung doctor na zalo na doctor na puti la na pam tong te trying to understand and treat my condition atong condition te puti la na tubuy su na treat su kang purely science based evidence based science rina ti mi tung treatment te ai su bang kon the. And in January and February of last year 2014 ko I met one therapist counseling to me and she said to me, maybe your problem is something else. Nang tong problem ha rambai mi tong khong di the maybe spiritual bumang tong khong di the. Why don't you try Jesus? May pwede sa to. Si should try sa. Having nothing else to lose. Thai bên đi thì khang option tụi mình có thể cài tặng lâu na Thai bầm ní ring bầm ní rắm man đất thuai khang giàu xí đất thuai khang rắm này đó mà cái Giêsu có kiểu khoai này giàu không cả khoai này thế mi nung từ thảo na các khang giang thang mi lao tàu thế anxieties guai takan thế lung gai mi guai takan thế lung ning ka biu mi guai takan thế karana ka takarang ba mi guai takan thế. Miracles took place in its own term. Sarin may ako transformation guang the. Tabo isu tinaso thai me thau ri solotan sai. Jisu zan sana when I lorap to tiki ako kalai me guang the. Christian medite declares. Kamay Christian medite declares para Richard Dawkins terana. Hey, ayin so funny. City sangan me hilana. Philosopher Paul may pwede na Christian may sutakan na tumhi oy magpitong day Richard Dawkins city sang may hilin na tithina open letter may guay na repabo na may city ha ayon resate will sit for one debate dong samla na debate suro ko nang tong science tong puakilawang to
ดาวลาไหนนะไอลาเต้าไม่จิสูตรงลำเกี่ยวไอกงซาบันเทอันไหนดีเบตสุดก็ YouTube ก็จะเอาที่เขาก็ตุดกันไหนดีเบตสุดไม่มีเปรียบไหนก็ตุด Try Jesus อันนี้ที่กุมสุยตำรูเร็กได้สกูลไลซานกูกงแล้วนะอันนี้ we have been failing we have been fighting failures success สูงอ่ะมึงนะก็มามี shall we try Jesus อันนี้กูเสียนี่ปัดไก่เทสกูกะไก่มิติกูเทตุยสันนี่สุเทหวยไหนมินี่หวยไหนเทหวยไหนมิจาตุสาธิตตัวอันนี้เจริญโรมใจนี่ไอ้สารพัดตัวอันนี้สุดจุยมีกันไหน number one กินกี่จุยมาเอาจ้าเนี่ยให้ตัวเปลี่ยนจังเปลี่ยนนุ่งไงฮะนะมันตรงเทสุดจุยเททนกูเวลาที่เด้ทนกูเวลาที่คอมมิตี้แต่ไปนี่ไรทนกูเองกันไหนไม่ก็สุดจุยมีนี่หวยไหนมีนี่นะอัสกาดมาใครPray without ceasing. Ceasing ตัวไม่ขังสวงสิลัดบ่ายมีนาที่ดินจะหับเราเดินตรงเดียวนี่ของเราหวยในประตูหวยในประตูหวยในประตูไม่หวยในไม่เลยเชื่อมรวยชุมมิจากันทุก100% มาร์กตีเป็นที่ Bible ป่ามิจาทุก zero สิกระดังได้มีตีนึงอันนี้คุยให้ดีหวยในกงไม่ต้องติ้งกุมสุยตำรูเรียกได้หวยในกงไม่ต้องติ้งกุมพายขัดหวยในกงไม่ต้องสวยเฮียมคิวอันนี้ใส่คุยตีดิ่งปริยัติตีปันดิ่งเรียลขังมาเกตไว้ที่ตัว somewhere it is missing maybe the missing piece is Jesus อันนี้ต้อง study เขาอันนี้ต้องหวยในเขาอันนี้ต้อง school รำกูเขาอันนี้ต้องกระรำไอ้เขา maybe Jesus กลายเป็นที่นักSeek ye first the kingdom of God กษัตริย์ข้างหน้านี่สาบามตินาของดิเธอ Shall we try Jesus อันนี้ปันตีเขาอันนี้ตรง study เขาอันนี้ตรง business เขาอันนี้กระรำไม่ค่อย maybe อากาศเลียมีเพราะว่าไม่ยิสุคริสต์เขาเรียน prodigal มังมันแต่มีนานุนสนบามตินเจ้าก็เขาเรียนอันนี้ดูนะบามกันตินเจ้าสวยเฮียมตีนี่มีปูตาหวยในควรหวยในพังมากลาเต้ามากตัวบะเมียใส่ตรง centenary ต่างติ้งกุมรู้วังตะปะขาว post centennial decadal celebration อันนี้วังตะปีนงคิวริงอ้ำไม่ตรงไทยไม่ปีไม่กาอาจู officer อาจูนิ่งติงตักไม่อาจูกวงปัดเด็กระดับบังคับอารามก็ตัวนายบังกันที่ไอ้ไทยเดนำกันแสกก็ตัวนี้ Rifleman ก็เรียน council อุจาก็เรียนมากี่เนี่ย Rifleman council อุจาไอ้สักไก่ปลามั่งมาอันนี้ตรงราชวยก็ officer ที่โอ rank ได้ไม่ที่โอไม่ปีไม่กาที่โอช่างไม่ได้ไม่ที่โอตัวมีร้านเอาไว้ไหนไปแจ้งเรื่องสับปะรดนี่อากาศของตัว Rifleman council อุจาก็เสียไก่ฮัตตรงนี้แท้ไก่ของเขาที่กี่ให้กูสิเนี่ยนะบ้านจงนิ่มนะป้าสวกขังมังกี่เนี่ยเราก็ council อุจาแสงบางทุกขาดไม่ต่างกูผู้ปัดต้องมาใครรวยที่ไหนลิซ่าไอ้กูสินแสกสาดเดี๋ยวลำบูได้ลำบูเลยนะพังตรงเดียวที่นี่แล้วเรียกให้เต็มพังตรงไม่ทราบตรงเดียวที่นี่กูสินะแต่ไปกว่าเรื่อง involve สุดนะไม่กลายที่ตันกระรำบ่มนะหัวในของกวางโลว์นะก้าวนะกวางกันไหนนะรำขัดปงูเดียวเราเท่ลักปงู minister กันสิเราช่วยมาพังบันทึกตัวเด็ดอยู่นี่อันนี้ตรง failure ตรง circle หดได้แค่ที่ใกล้ปัดกวยพอ involve สุดนี่นะเพราะว่าไม่เคยอันนี้ prodigal สุดนะแมงมันแต่ไม่สุดนะดูนะบางทีนะกันที่เท่บางข้าปูให้ขนาดเป่าขนาดปวนที่ตัวงานพาปลนะกระปูตรงเชียนดุยกวยกระปุยตรงกระแสกวยเขาดดปักแต่ที่ตัวติ้งกุมรู้ดาวตั้งแท้แมงมันแต่ไม่หายเชียนกวยตุงอ้ำแท้กระแสกวยจนตุงอ้ำแท้ร่ำกวยรวยแท้กระปันตีลำให้ก็ไม่นิ่งแล้วนะไอ้ไทยนี่ตรงไหนสินะดาบนะไทยนี่ตรงไหนสินะตะบุยนี่ตรงไหนสินะอาปูเขานะทอะมาในเดนี่เองทำไมก็ขันตัวก็มันนักปูเขา direct กวางที่ตัวหนูปลักให้ก็เขาไอ้ค่อยเราก็มีค่อยเราได้ลังขึ้นน่ะ
เศร้าพุทธพุทธกวงทุนหนุนตั้มบักเฮ้ก็มันที่นั่นสิทธิข้านาฮีเน่เส้นที่เกียกข้านาฮีเราละนะปูเล่ไอ้น้องหูก็ควายเท่นังอัตลาเราได้ปลักเฮ้ลาเราได้นิตรมเท่แต่ไม่ไทยเท่ก็ไม่ติกีนังหูก็ไอ้กวงละนะควายกวละโวตัวไปลาดนะท่ออากาศปุนานัยต่ำสวงมะเขาชาเรานี่เออัตลาเราปุ่นเดตัวตรงไหนตัวท่านังใจสุพิจารณ์ครินะนังหน้าเก่าขังบิวมักสินีนะอากาศไกลมากเขาเท่านั้นบ่มีทิ้งบังก็ได้ริบอนพวนไม่ริบอนพวนไม่อาคารตุปันนันตาลโวในขัดปิติมีเขาเกี่ยวอากาศไกลมากเขาเรลเวย์ไลน์ในมันก็จะไอตารวนงงบันนี้อากาศไกลมากเขาไม่ทิ้งบังแต่ริบอนพวนไม่ตาลวมตรงเขาไว้ด้วยท่านังเรอัตกวกเล่าขังรีดีสุบัมเทแต่น่ะไอวงปันเทนังขมมาบในแล้วนะไอตาดักกันนี่เดนังตาไอสุเรียนราดลักเฮสิทธิฮิลานะปวดเราไทยก็ไม่วงนี้ติ้งตั้งไทยก็ปูก็ทุสาเรามาแค่ติ้งมิกตาเทรนก็ไม่ดงแล้วนะตะวันตกไทยก็กายวงหน้าเข็ดก็ลงไกเข็ดก็กายวงหน้าเข็ดก็ลงไกเข็ดก็ไม่เลยดงสัมไม่ได้ไม่ปูขนาดเจ้าไทยมั่งไม่ปูได้เทรนก็ติดดงสัมกี่ให้ปูเทรนนะก็ลงไกว่าไม่ติดเขาแล้วนะบุ้งเลยนังเจ้ากุมให้ลุงไก่นะลุงนิงเรียนร่าไม่ผงบ่ไม่เจ้ากุมก็ไม่แต่ว่ากุมน่ะเจ้าท่านได้ไอ้อปูเขากระตวงเชียนกวยเขางำเทอปุยตวงกระแสกวยเขาลางำเทไม่กวยติดตุงำจังำเทใส่ทุกไอ้บ้านตังแรงแต่บ่มตรงดีไทยอาตาปูริลาดนี่ตบเทอปุยริลาดนี่ตบเทก็ไม่ติดกิตุไอ้สวยเทตัวไม่ลาดทอกกันไหนก็สาลงนี้ไปจางกรีนะกายวงนี้ให้เกี่ยวอัตลาโลปนิเดสวยเทกวกละโวตุปิลาแห่งกิ้งโลปนิเดตรงไหนตัวอากาศกายมากก็ทิ้งบังขัดเท้าบังกันตัวไว้ไม่ก็ติริบอนพวดไปขณะทุปนันตาเราบ่โมนะสิทธิท้าเรากันตัวไว้ตะกวงปะเขากระเป๋าตัวนี้นะบุ้งเลยเจ้าเท่าก็จะเสียงแท้เจ้าเท่าที่กี่ไม่ทิ้งบังกวยเตะกระสีกวยเตะริบอนก็กายแสงมุนก็ที่กระปูเลยนะแฟลกพวนไม่ได้สิเลยนะก็กานะที่บังกันแท้ริบอนขนาดสวยเราที่อันนาปูเฮาซีนะตะกันประไม่นะทิ้งสีกวยเตะริบอนทิ้งบางคนนั้นที่ริบอนเราไม่ได้ที่เฮาซีประมาณนั้นแฟลกพวนไม่ได้สโลนั่นก็ไม่กะกาลันเทรนปัดไปสิงก็ไม่เล่าทวนปุ่มเท่านั้นแฟลกที่กะกาลันเทรนปัดไปสิงอันน่ะไปปุ่นิชนีกะกาลันปนัดไม่น่าที่กระจักไก่เทตรงนี้ไทยเสียนแต่เราบังไงกระแสแต่เราบังไงนั่งแต่ตัวไหนขันนุ่งแต่ไรกวางเราตั้งไปตรงนี้ไทยนั่งแต่บุยชนะปักมันแต่มันแต่สาววันมันแต่มันแต่สาวกายกวางแต่ปฏินั่งริสุมันก็มีตรงเสียนเขาต้องกระแสเขาต้องไกนั่นไอ้ได้นั่งตวงเส้นเลยนี่ใส่ให้นี่ทิ้งกลุ่มภายขัดไว้ในวงแล้วนะเราบอกตรงส่วนยามลาโตไม่ผ่านครับ failures after failure struggles นะนี่มีตรง struggles ก็มีเราบอกเรื่องนี้บางรู้แต่บางทีส่วนยามเราฟังควรว่าเวลาว่าใส่ที่มีคนนี้เดียวควรนะบางทีพอดีโดยใครไม่เขาอันนี้ตรง reverend นั่นบ้างไหม pastor นั่นบ้างไหมcentenary ง่ายไปแจ้งกระนั้นบริรัติให้มันเสร็จนะ centenary ตรง speaker ส่วนวงไปแจ้งกระนั้นส่วนยามในเหล่านี้อารมณ์จะลงปังไหมครับส่วนยามไปนั่นในระบบเท่ไม่ตรงส่วนยามวยของส่งไกรันไม่เราบอกที่เราครับไว้ในเหล่านี้เรานั่นเราเท่ student นั่นเราเท่ไม่ก็ไม่บางกันนี่ท็อปไม่ก็ไม่ติด centenary ตรงส่วนยามไม่อากาศเขาอปันติเขา
ติ้งกุมรูลงคุยนายปฏิกรรมนุมาเอ้ยที่มาคุยอันนี้คุยทอดิ้งเราครับเราคงต้องสวยละเราโน้น UPSC exam กระทำขังนายก็มีนายคนนี้ท่าไอ้ให้ centenary สวยสุดนี่ที่มีต้องผมบอกไม่นั่งเอาวางเราโทษที่มีนั่งวางราสวยสุดท้ออากาศไกลคนกูน่ามากวดว่ามีอากาศก็ไว้ไม่แซงไม่ได้นี่จับว่ากัน missionary จับว่ากันมากุมนับว่าไม่ปีปูนายคนนี้ที่อากาศให้ centenary ต้องสวยงามพูดไม่ไกลสุดนี่เท่ที่นี่ไกลต้องราสวยสุดนี่ต้องราสวยสุดก็ขัง surrender สุดเราวางเพื่อนอยู่ prodigals นะแมงมันดูน่าสัตย์แบบนี้อันนี้ปูเป้านั้นติ้งกุมไพ่ขัดกันอยู่ไม่ด้วยกันนะอันนี้กันดีขังเลยสวยงามไปกันดีสุดขังเลยกับน้องไว้ในโลกไม่ต้องราสวยก็ต้องวางนี้ไม่ต้องสวยงามก็เท่านั้นอันนี้อาสาปักดูนะลงแบบนี้เจ้านั่นใส่ให้ centenary ง่ายแล้วมีเดี๋ยวจะกันตัวง่ายเลยนะนู่นส่วนสวยเลยนะน้องง่ายเท่แต่ด้านขนาดให้สวยงามจู่กันเท่นี่ตัวเรเบรนนั่นตัวเรปดิ้งเรียลเราคุยได้บ้านสูงแล้วนะไว้ในเราเด็กเจ้าเรานะพอเราทำทักภาษาที่เราทำทักอันนี้ผมเราไม่ต้องสวยงามว่ามีสันติจางกันเลยนะรำแสงลงปังกันดีให้ missionary กันดีสู้แสงไม่ได้มีปฏิกันได้ไม่ต้องกันดีสู้อันนี้จะเล่นร้องไม่กันดีครั้งเอาหูนะจิสุจะลาเรานะแสงหูแต่บ่มีกูรำลำกระถุยนะครับแสงหูก็จะมีไปร้องนี่สว่างอันนี้ทุกก็ไม่ตีทีไม่กลัวให้นักกระขังไว้ในดีก็อันนี้ถึงเรเวรนนั่นหรือไว้ในเราคนนี้ก็ไม่ตีอันนี้เราสปอนเซอร์นี่เรเวรนจอร์แดนเลยนะอาเมนเราดีครับไว้ในเขาทัวร์นี่ปุระกวางเด็กกุมภายขัดอันนี้ตะมกวดแล้วนะอาศัยงั้นนั่นนี่ที่ให้น้องนี่นะกันไงนี่พุ่งออกแล้วนะเด็กกุมภายขัดตรงในลาจังไงได้ไม่ตรงไงนี่ลาตัวดิ่งเทรำสนุปังบัพติสต์เชิร์ชเขานาเรตันได้จุนตาเราเทสวยมันจุบุญแกเราเทอาจุอันนี้ของนาเรนะจำได้เราก็ไม่ได้ลาตัวเทก็ไม่ได้ปูรวังนาเรนะอันนี้ของจำได้เราไม่ได้สู้ก็เว้นอันนี้ลาตัวงอมมาใครก็จะตัวไม่เห็นนี่ตรงส่วนไม่อันนี้ตรงวงตักมันไม่สู้เลยนะแสงไม่ได้ไม่สู้นิ่งติงตักไม่สู้ปัจนี้ไม่เข้าใจเราวงตรงนั้นหิมลุงดอกนี่ไม่เข้าใจวงตักมันไม่สู้ในบางทีก็จะตัวอันนี้ตรงปาบจางเขาเลยนะนั่งตรงหิมลุงดอกเข้าใจไม่เข้าใจอันนี้
ตะนั่นนี่ลุงไทยอันนี้ต้องปันตีให้ผู้ระวังต้องหิมขังลุกขังนารานี่ของสัมดาแล้วไม่ต้องสวยมแต่ใส่ทูไม่ต้องคงกันกะหักให้อารัมสนุงปังบัพติเชอร์สต้องผมนิ่งไม่น่ากวยขันนี้ไม่ต้องจิกใจกวยดูคนหน้าคูในปัดในไก่เลี้ยงรงลุงตั้มบำสินี่ตลอดบงถุยนี่ก็อาศัยกุมเซนเทนรีง่ายกระดำลาไม่ก็ถุยนี่ก็ตัวนารีสัมดาแล้วไม่สวยมแต่ที่เขาก็คำล้านปันบุญเกลุตะขังไม่มาทิวนารีนั่นลุงนึงสิงเทรนหอยในไทยไม่เห็นอะไรนะที่เราปนิเทติมลุงไว้ไทยก็จะยังทูให้ก็ไม่ต้องง่ายได้เราองอันนี้ละตัวมีคนนะอันนี้ต้องปันตีให้กายมีคนกายรันนิ่งติงมีคนนิ่งติงรันงำมีคนงำรันมีต้องปันตีเขาได้เท่าแสงเท่าไม่สกุลที่ทูตนะปูระวังปั๊มเขากูลงไม่ปูอันนี้ตัวติงกุมภายขัดมากากูลงไม่ปูเยซูคริสต์จันโคในพิธองไทยเยซูจันคนนะอาเมนทั้งกูเทมันไว้ในตรงไกลโลดปุ๊บนี่ดุงนี่ดุงเซงแท้นี่ขังกะเกนายรามิจงปรีเขานี่สปีกเกอร์น่ะดินจุยนี่ดีเล่าแท้สุโลไม่กะกวยนะเขาสุโลไม่เรตันไม่รำมังอันนี้จงปันจีคนนี้ก็ลายมีที่ไหนนะมีจงเซนเทนเนอรี่จงเมสเซจสุนะอันนี้จงปันจีเขาที่ก็ลายแล้วไม่ใครคนก็ถุยสุกันนี่โตอารมณ์คนลงโน่นบ้าไหมก็แปลงตรงนี้กวงไม่กะกวยนะเขาเซนเทนเนอรี่จงสวยยำแต่ไม่กวยนะลานะนิ้วกายหันตะขังสุขเขาจุ่มแต่ก็มาขับออกสารกุจงเด้ราลุนบ้าไหมเดี๋ยวลุนบ้าไหมอันนี้สปีกเกอร์รู้คนนี้เรากวงต้องกษงไงมิตรที่เราตันแต่บางคนที่โตก็กลายเป็น family ก็ต้อง ministry ก็ไม่ตันนะบ้าไม่ต้องตันตัวก็กวยนะเขาไงดันนะแต่ good มิตรเราตัวบางคนที่โตตุ่มแต่ก็มาสารตะกลวยไปตรงเด้แต่ตัวนี้กวยตรงตันตัวมาทั้งไกลที่ขัง presentation hours กันตะมากันที่เราเท่ที่เรานี่มีนุ่นตัวกันก็มากงลาเราพุทธใส่ตริกรูนัสนัย centenary celebration กันได้ไม่ตรงที่มีคนนี้รำบึงมั่ไม่ตรงกับปัตตะไลนะในโปรแกรม personal ไว้ข้างคันนี้เกี่ยน่าไม่ด่วนขันแต่มาติปาโลนี้ไม่แต่เขาไม่มาเขารำสรงปังบัพติเซอร์สกุเรนะเตียมีปั้นใบอาลูนุนก็กวยข้างตะไลนะไม่ตรงกับปัสติโลนี้นั่นนี่สำดานะบ่แม่ให้นรำมังก็ซิกซิวก็กวยข้างแต่นี้ติปาโลนี้นะมากุมเทติเกไม่ด่วนขันแต่ใส่ล้วนก็ไว้เขาตั้งงำมาแค่กุมขวดเนี่ยอันนี้ตรงกุ้งเมราสวยให้ผมเล็งด้วยนะอาลูกไว้คันนี้มีไว้ขันแต่ก็ลุ่มเรานี้นะเนี่ยก็มาเอเต็มให้เรานะบ่แม่เจ้าเรานะอาลูนุนก็ไว้แปะแต่บ้านไม่ได้คนที่ทำไม่ตรงโหลุงเขาก็ลุงวงเราไรนับวัวแต่น่ะแจ้งหวยทำไม่ตรงแท้มาเรดีสุดแล้วไว้ทุกท่านมาทั้งเขาไรมาเขาก็มาใกล้ปัดให้ที่ปาโลนี้ใส่ 17 December noon service เขา moderator สุดแล้วไหมอันนี้ขังสังใจสุยนะสังใจกันแล้วไหมอันนี้เรื่องสักคงสมัยซิมิออนกับไหม pastor come evangelist CACF ตวง mission field สวงบุงขบ้าไหม pastor come evangelist moderator ตัวเรนเซลนะใกล้ปัดวงแหบเราได้การแจ้งหวยกันได้มาเขาต่อตรง service เขา scripture คันนี้ prayer เราวันตัวละแกงป้าปนักลุ่มลงไหมอันนี้เรื่องสักคงสมัย pastor
สังรุงบัพติเซอร์ตรงพาสเตอร์เร่งขวาลงฝ่าไม้เจลนักไม่นี่วังบิวไม่ตรงกับภาษาแฮมเราไปได้ขันสังหัวเย่กันกูเทมาทั้งเขาอันนี้ขังใส่กลานติ้งส่งเขาไอจอดกติวซีเนี่ยกติวเราไม่ลักกูเด่นเปล่าไม่ลักกูเด่นปูอันนี้ตรงจากการสังสุยกังไม่ Bible Translator RBCC ก็ไม่เนี่ยเจลน่ะไม่ตรงกับปารวงแฮมเราได้กันสังหัวเย่มาทั้งเขาเราหวังตรงหลักแกงป้าเปล่าไม่นี่เราสักของสมัยไอ้เปล่าสมัยดิลุงก่อนไหม Sunday School Superintendent Town Baptisters ตัว Sunday School Superintendent ก็ไม่ได้หวังก็ไม่ต้อง give ให้แฮมเราปูมาทั้งเขาโปรแกรมคุกกระเจ้าเหล่านี้ไหมสนรงฟังลุนสนะอาสามจะสนนะ representative สนะลาโลนี่ไหมการขัดนี้เจลนะไม่ต้องกีฟให้กวางแฮมเราด้วยขันสังหัวเย่เราจะเจลิปูกษันสาราวมาเนี่ยแท้ไม่ลงไงนะสามาเราท่านนี้รำบีเราไก่ดับนี่ตัวรำมาอาสามทั้งเรื่องสนปังลุนสนะ representative เรานี่ไม่แท้ก็มาอันนี้ครั้งลาวนั้นก็ไว้ลูกส่วนสุยนะส่วนละไม่สนปังบัพติสเตอร์ตรง Children Ministry จากคนนั้นวังขาดไม่ต้อง give ให้วังแฮมเราได้ขันสังหัวเย่ก็ยังไม่นุ่งได้ก็ยังมาสเตอร์นุ่งได้มาทั้งเขา Centenary Celebration ตรงลุงดิ่งลาแล้วไม่ Greater Mission บุมาโคไม่ตรงต่างเขาอันนี้ตอนได้ตามปาราโคบูปาราโคตอนนั้นดิมกันแล้วไม่ Evangelist กันทุ่มจารขันทั้งเรื่องนะผู้เราเลยนะวังตั้งอ่ะ install สโลไม่ Minister นี่เรื่องสักของสมัย Reverend Dr. N ข้าไม่ Pastor Town Baptisters ตามแมงลงก็ไม่เรื่องนะไม่ต้อง give ให้นี่วังแฮมเราได้กันเสียงหัวเย่มาทั้งเขาคารัมพาเลลตรงพาสเตอร์ริเวเรนดานิเอลก็ไม่เนี่ยก็มาไม่ต้องกิฟต์ให้กวางแคมเราเด็กก็รีเควสต์ไว้คารัมไม่ต้องพาสเตอร์เทก็สันริเวเรนดานิเอลยังงงเลยให้ตระกลังขัดเทก็มารำสุนทรพังบัพติสเตอร์ตะก็เขาไรคุเรนามมิสันโอซาวังสุโลไม่คันนี้เราวังตัวละแกงวังเดินโลไม่ซ้ำโลไม่อันนี้อุจุเขาเราวังตัวละแกงดินแต่ไม่เอเวนเจลิสต์นั่นก็กวยนั่นตะคันนี้ตัวตาโลไม่ได้ทนกูเทแต่ไม่สักพลาวนับที่ได้เนี่ยที่บำนี้ถึงเทติเกใส่ล้วนตาเขาไว้ก็มาตะไลนั่นเป็นตรงกายปัสแฮมเราเนี่ยเท่ก็จันป้าพลาวไว้เทนเซลเรานะวังแฮมตั้งเราไปที่กังรีเควสไว้ไม่นุ่นให้ก็ไม่วังตั้งบางโพสนี้แฮมเราหนุ่มไม่ไหนเท่ก็มาแต่วังตั้งเราโพตนะเส้นหวยตรงไงอารมณ์สนองปังตรงเอเวนเจลิสลงไม่มิสทุนไรเร็วอันไหนสมัยฮังรุมเขาก็ต้องฟิลสนะเอเวนเจลิสลงไม่เท่เจลนะมิสอัทวันทุนไรเร็วก็ไม่กวางเราเด็กอ่ะกิฟต์ให้กวางเราเด็กขันเส้นหวยบัมมานังปนี้
ปลาส่วนปูวอลบัมมาแค่ก็มาทั้งเขาเป่าหูเสียงที่นั่งกันนาจันทราบเขาตาจินังปูด้วยอารมสิงแปงเขาเนี่ยมีให้มิสันโอซาสุนาอารมสุนปังบัพติเซอร์สตาก็หูนุ่งเลยว่างะและเรื่องคนนี้เราตัวละแกงคนนี้ซ้ำลงมีหูเสียงที่นั่งกันนาจันเรตาจินังปูนะใช่กระตากระตาคุยอารมสิงแปงไม่บำเพ็ญทันเสียลุนะกังคาร์นักวังแฮมเราพุทธิขันสังหัวเย่มาทั้งเขาเมดัมโรซีพาสเตอร์โอเบตไกปุยอารมไกไมบัพติเซอร์สทั้งอารมเมลูเดมาเตมีอุลมเขาอารมเมตองเอเวนซิลิสนะปันตีลวงเขาที่กุมกันได้กระทุ่มไปกันไปตานสุโลมีเย่กันไปมีเมื่อคนนี้อารมเมตัวโฮมเอเวนซิลิสนะตันได้ตาลมีปุยมิสโรซีงวนมีปุยเดติกตาวทงแกงไม่งวนขัดบัมเทมาทั้งเขาอารมณ์สนุกฟังผมเล็งตาเจียนะอุจาระเลี้ยงมิสุนาตานสโลไม่สิกิยังนิวไม่นิ่งจำมีไม่เอกไม่อุจาวันสุลอยไรเลยไม่เท่ก็ไม่เป้าคุยวังรำแค่ตอนนิ่งละเว้ยมาทั้งเขากระกายปุยสมัยตาจันทุยเลี้ยวแกงไม่สิกิยังเนาตาจันทุยเลี้ยวตัวไม่ปุยให้ส่วนน้องปังบัพติสต์ก็พาสต์สุเรเลียงไม่เป่าหัวเลียนนางกวนเป่าหัวเลียนนางแกงไม่เลยปวดไม่ปุยเท่ตาจันทุยเลี้ยวฮะก็ไม่สิกิยังเนาสุนะนิ่งจำเขากันในเหลุงเราคนเท่ก็กันในเหรออารมณ์ทงฟอมเลียงเขาต้องทุกเมในเท่อุจาสุโลไรเมในเท่ก็มาวางตั้งมังกรบางคนสนี้แฮมเราได้ขันสังหัวเย่ละปะตัวปะปุ่นเดก็มาทั้งเขานิ่งจำไม่ดิจินังไกจวนปูตัวนั้นใช่ไม่ได้เมื่อกี้มิสันโอซาสุนะนิ่งจำไม่การทุ่มเร่ส่วนน้องปังบัพติสต์แต่กระปุกเราไม่นนเทวางซ้ำเราไม่นนเทนิ่งจำไม่ต้องกิฟต์กระทุ่มแต่เราวงเราโป้ก็มาอันไหนสมัยทวนวงเร็วนิ่งจำเขามีแล้วมีปุยเรนไม่ต้องกิฟต์ให้ลาฮาเราได้ค่ะอันไหนทวนวงเร็วตอนสังหัวเย่ไม่สิกิยังนิ่งไม่ตอนจันทุยเร็วดิจินังไกจวนปูตัวนั้นใช่ให้เนี่ยต้องกิฟต์กระทุ่มฮะอันไหนทวนวงเร็วเจ้าเรานักวงแฮมเราได้ขันสังหัวเย่กระทุ่มดีๆเราให้ก่อนกิฟต์กระทุ่มดีๆกระทุ่มดีๆเราให้แต่ไก่มากมาทั้งเขาต่ออันนี้ตัวเอเวนซิสสุปเปอร์แมนเนปาลเขาราเมสโรคาก็ครั้งที่นี้ก็มาคุยวางตั้งมาโคสนี้เนปาลของเราเนี่ยตัวกิฟต์คอมมิตี้เรนแฮมเราท้อบิสวาจิตสินหาตาราปูร์อาสามเขาให้เจลุนะเนี่ยตัวกิฟต์คอมมิตี้เรนแฮมเราท้อปะท้อก็มาทั้งเขาเป้านั่นเนี่ยกี่อย่างตาบัพติซัมลาเขามินิสเตอร์สโลไม่เป่าเฮลคุปจงลอยก็ครั้งนี้ก็มา presentation ให้ที่เราเนี่ยก็มาเรื่องมินิสเตอร์สโลไม่ปานรอยอันนี้คริสเตียนเป่านั่นเองกี่อย่างก็ตาเซนเบอร์สโลไม่ปานรอยอันนี้ตาคริสเตียนที่กุมภาจุดต่างไม่ตรงเงี้ยเป่าเฮลคุปจงลอยก็ครั้งนี้กิฟต์ที่เราเนี่ยก็มาอันนี้กุมิตี้จังหัวน่ะลาเราต้องปฐมไม่แต่อันนี้แฮมเราเนี่ยเท่มาทั้งเขา1931เขาคันนี้32เขาเราไม่ members ไม่กันรู้นะสรุปกันรู้นะสกิลตาดีลุบโลนะมาทั้ง search ตรง record ก็จะกูบอกเขาปะโคสิลเขาให้ไปนะครับ minister สโลไม่แต่เขาเท่ก็มากระขาตนี้
สักห่วงสุนัขไม่ต้องกายปัดให้ก็ต้องสักก็ไม่กายตานตาเราไม่ตาสักปลนาทีเรานี้ปะโคสิลฮาวไม่ต้องกิฟต์นี้ก็ไม่ที่จังหัวแฮมเราได้ขันแสงหัวเย่มาทั้งเขาลันบัมลงเรียมไหมจารขันเขาเอเวนเจลิสกันทุ่มใส่ดวงว่างมาอินสตอลของดวงลงไหมนี่เราสักห่วงสมัยไม่ใช่ลันบัมลงเรียมไหมก็ไม่ในวงอ่ะไม่ต้องกายปัดแฮมเราได้ขันแสงหัวเย่โรงไม่บัพติสต์เซอร์เซสคาวน์ซิลเรื่องนั้นก็ท่าจารขันเขาซูเปอร์ไบส์สุนัขสมบัติขังลุมหนุ่มไม่สุนัขลุมหนุ่มไม่เราหวังตรงเสมอตรงต่างเขาตาหน้าบ้านไม่ป่วยมาทั้งเขาอารมณ์สิงแปงหัวเรนมิสันโอซาสุนาอารมณ์สุนทรปังฟงเล็งหงตาลไม่ไกวังไรมิสันโอซาสุลมีไม่เห็นเจลุนาอารมณ์สิงแปงจากหัวเรงขัดวังแฮมเราได้ขันแสงหัวเย่ไกวังไรไกวังไรให้กระตอกกันหนาจันไอ้ทะเลนักถ่ายสามมาแค่อารมณ์สิงแปงไม่หัวเรงขัดนะวังแฮมเราปัวไกวังไรอ๋อซัมเมอร์เซนได้ปูไว้ตัวนั้นใช่กับปูโอ้กับปูสมัยอันนี้ตรง XMLA สมัยเจนได้ปูเทมีลำบากหรือเปล่าตอนกูเทมาทั้งเขาอารมณ์ลงแรงของเรานะ Association เรานะส่วนน้องปังบัพติสต์ของมิสซันโอซาสันติวงศ์เราไม่เป่าไกด่าลงมิสซันทีเซอร์มิสซันโอซาข้าคนนี้มาก็ไม่นี่คุยวังตังอาบังโคสนี้ลงแรงส่วนน้องแป้งไม่รู้สนะลงแรงทั้งมีแต่เราไม่ได้ท่าไม่ต้องกิฟต์วังแฮมเราปัวส่วนน้องแป้งไม่รู้สนะลงแรงเขามีเราไม่ได้ตัวท่าไกด่าลงตัวไม่ปูข้างแฮมเราได้ขันแสงหัวเย่ทนกูหนึ่งแท้ทนกูหนึ่งแท้จันถ้าหักเก้าไม่เปล่าได้ขันหลุนตัวถ่ายได้ตรมแค่ได้ก็มาไม่ใช่สมัยนำจังลงอันนี้รำสนองพังบัพติสต์ตรงเอเวนเจลิสต์นะทั้งกิมเขาหักไอลงเขาเต่าให้ตานสุบะมีเจริญนาไซร์นี่ไม่ต้องเก็บวงแฮมเราได้ขันแสงหัวเย่มาทั้งเขาใส่กระไทยวงไม่ทริปุระคนนั้นไกเขียมลงกันได้เด็กมาตะวงเราปัวอ๋อก็ไม่ใช่กิฟต์คอมมิตี้เรื่องแฮมเราต้องบอกทุกให้หลังเดี๋ยวแท้เนี่ยที่ปาโลนี่ไม่หลังเขาให้หลังแต่เนี่ยเต่าตรงเซอร์วิสหลังของสนที่ปาโลนี่ไม่หลังแท้เต่าทุกไม่สนามรำสนองปังบัพติสต์ไม่ตรงกายหลวงกรวยกับแป้งทั้งเตียนมีปั้นไม้อลูนุนก็กวยแต่เจลุนาคุยเหมาทั้งวงดิ่งเราปุถุนั่นเองขังรำบิมันไม่ตรงกายปัดฟอร์มเลงเรซัมดาแล้วไม่หรือมันไม่กายปัดบางคนสินี้ก็มันนั่นเองขังแฮมเท่าเรานี้ที่เราตั้งเรานี้รำส่วนลงไปไม่รู้เว้ยกายหลวงก็มีเราไม่ได้ไปนั่นไงให้ตระมากๆกับแป้งทั้งส่วนลงไปกายหลวงก็มีปั้นมากับแป้งทั้งมีปั้นมาอลูนุนก็กวยแต่คุยเหลูนดาวนั่นก็มาวังดิ่งเราปะโถข้าโฆษณาก็ไม่ทันส่วนปังฟอมเล็งเรื่องนี้นึงเนี่ยของสวยยำในเราเรื่องนี้เรื่องนี้ส่วนปังฟอมเล็งของสวยยำในเรา accent sprayer แต่เดียวลานสัมโลกคนนี้ก็มาลูนนุ่งกวยแต่จังกวยไม่ต้องแท้ตะวงเราปัวส่วนปังมาลูนนุ่นตัวนี้ใครล่วงก็มีเราไม่กวยของตัวเซนเทนเนอรี่ตั้งเลยสัมดานันแซงก็สุบมดันนินเทก็มาไกลลวงคนมีปั้นมาลูกไว้แต่ไรไม่สนะอาศัยกุมมาสุเหล่านี้มาสเตปส์แต่มาทั้งสเตปส์นะดิ่งเราเนาะทั้ง SP ที่หูเรานั่นนี่อ๋อก็ไม่ใช่วงไรไม่ใช่ก้าวของเราเพราะเบสแกมาแต่เราเรียกของเราโปให้อารมณ์मेंอลูนุนตุนาไกไม่ปังเท
เทียนไก่จันมั่งไม่ปังเงรำแม่ลุนลุนที่เจ้านี่เป็นไงกันแน่เจ้าลุนอ่ะนั่นเดียวลุนไก่ไม่ได้กงเลียนเรานั่นเดียวตรงสวยยำตัวนี้ลานี่ฟอมเล็งเรื่องนี้ของสวยยำเรานี่ตรงไปตรงแท้กันนี่เรื่องน่ากวางดิ่งเราก็แน่ทุกท่าดิ่งตั้งเราก็แน่ทุกท่านแจ้งกันนะสัมดาเราไม่ได้ก็มาใส่สิ่งแต่ก็มาสิ้นแก่เราพุทโธที่เราเนี่ยมันนั่นแต่กวางดิ่งตั้งมักสานแต่งโคเราโวผมเล็งไม่ได้ไรไม่สนะตาเรานี่ไม่หลังแต่ตาเราไว้ตุท่าวงเราแม่ลูนู้นจากคนนี้ลักแกงนี่สวยยำลัดนี่สวยยำลูนี่สวยเราเนี่ยตัวนักกันนี่สัมดานมันไม่กระเวยแต่มาทั้งก็มาลาจูจนละไก่โตตาตัวนี้ตรงปรีดวงกวยท่านรวยไก่ท่านน่ะไม่ตรงสวยยำตรงตานอันนี้ที่ gift exchange ที่เราไม่ตรงตานแต่ก็มาตานสวยเราของแท้ลูกน้องขังที่ปันนี่มีกันเขาแมเนเจอร์น้องจังฮารุนี่ตาเห็นสัมมะอ๋อนายบัมเทเจ้าเราหน้า sound system นั่นตัวนั้นให้มาเพื่อจะหังอีกสิ่งกันบ้างของสโลว์คำบัวดิ่งไงไม่ขังอาสาโนนี่วางโซโลนูได้ให้สิดูซ้อนนี่ไม่นิ่งเอาอยู่วังเด้งตั้งเราก็เนี่ยจุดไทยมาทั้งแต่แจ้งอ่ะสินแกเราปะท้อเจ้าสุยใหม่เราตีซ้ำเราตีตั้งเราของสุรบัวหลุดนุ่งกวยนี่เจ้าเราหน้าสักควงสนาดงเราว่าไม่นายท่านนี่เท่าดิ่งเราก็มากวางตั้งเราลูนู้นสุรพังกาลวงคนมีปลนะไม่ต้องง่ายได้ข้างงาคุมง่ายข้างวงไปกันเขาเต่าตรงเซอร์วิสก็วางตั้งมันไม่ได้นายบำหนุ่ยให้กุมไม่ได้เนี่ยนี่ถ่ายเราได้นี่สุรพังคนมีปลมาลูนู้นไม่ต้องง่ายได้ข้างวงเรานะไม่ต้องเซอร์วิสก็กระจายตั้งเราไม่ได้นายบำหนุ่ยให้กุมไม่ได้นี่ถ่ายเราได้นี่สนองปังกาลวงกระมีปนาขมงายขังวงนังบัมสนีเช่นสูปิมบ่าไม่รวยก็ขังตินหลังอ่ะไม่ต้องเซอร์วิสก็วางตังลงมาไม่นายบัมหนุ่ยให้ก็ไม่นายบัมไม่ดูแท้ก็คนไม่รวยนี่ที่ไทยเราได้บัวเซ็นทรัลคอมมิตี้ที่ไทยเราไว้ตาดิวมีขังตัวนี้เจ้าเสียเราได้นี่
dặn mới thôi giang á dặn tặng á mình năn dặn lâu khó cho tuần cho thì lâu gai mà khai lũ nó làm tặng lâu mà lông nghịu lâu thế xoay thế Hello, check. có mà pastor sa cái mình khai ngài khang to alu nó ngon tăng lo de ki sen su pi ba nang cái đinh của service của rồi sao mà nang à lao nung vậy ta rồi na tập bao cái mình này nang cái thì thọ nên tụng committeeเขาcó mà hết bụi hayมีคนที่วางดิ่งเราหนักมาให้ตัวมันนะทอมา report ที่เราพูดโดก็ไม่จุดท้ายนิวไกรันหางแต่ก็เสียมดันเว้ยตัวมันทีนี้ก็มาสาวมันจะไหนก็มาอาสาเว้ยตัวนี้นะนิวมาทั้งสุนันแจ้งนะฮิกันคุยไม่ไกลไม่ไปแจ้งคุยอาสานุนปังแต่วางจัลโอ้ตัวตรงเด้แจ้งนะจันสุยนะจัลแล้วก็เนี่ยจุดท้ายลูกหายไม่ลูกแจมขาทุกไอ้ลุนแต่นิวตรงเก็บเสียนะให้บางหกกันนกไก่นี่พิจารณาลูกหายมาเขาทุกมาส่วนน่ะกระดำลาซ้ำเรานี่พิจารณาให้ตัวรวยกันนี่จุดไทยโวยไหนซ้ำลงไม่นายดัดตัวขังแต่ภาษาริสาวผมเต็นเทไม่โวยเต็นแจ้งต่างไก่ขังเทไม่โวยน่ะแข่งเราขังเทไม่โวยน่ะกระดำลาซ้ำเราขังเทdặn tặngเราไว้เถอะก็มา information ที่เราได้พูไม่dặn tặngเราก็เนี่ยจุดท้ายอลูนุ่งกวยเดี๋ยวนี้อันนี้ของสวยยำในเราอลูนุ่งกวยคนนี้สวยยำในเราตั้งให้จุดท้ายอลูนุ่งขันเด็กกันที่เราได้ปะเนี่ยก็ไม่จุดท้ายกันเดี๋ยวเรื่องสมดังของไม่รู้ขัดแต่ไม่ไหวนะส่วนซ้ำเรานะไม่รู้ส่วนตั้งใจรับด้วยจุดท้ายส่วนรองพังบัพติสต์อันนี้ไหวเรื่องนี้อลูไหวข้างสวยยำในเราปนี้ก็มาอลูไหวเรื่องนี้ส่วนรองพังบัพติสต์ข้างสวยยำในเราปนี้ exchange prayer แต่ลาเรากันเนี่ยจุดท้าย amen แต่อาจารย์คนนั้นเขาเราปนี้ก็มันจะกันเดี๋ยวแต่ปัตตาไม่รู้หัวตา gift แต่ลาเทียมมาลานตั้งงานแซงแต่ปัตเราตะกันเทมาลู่แต่เขาหลงไรเขาไอรลุกไปรังกวงเขาดัดนาเขาปิงเงี้ยเพียนไม่นุ่นลุกไปรังไอรนิ่งเรากีไรนุ่งรวนรีนิ่งเต่าลาจุนสีเซ็งสีไม่ดุยหลวงอาบักข้างใน
alung kun magin ang zao hao mga alaw kum nai la ba mai ram guang hao la na tam mai ruin zian mai nun ta hao mage ring bang pui kan khao lung cham na bang pui da thing quan gai me khao nyang sai ra me ku zian me nun tan duang nga lung bang pui ra ai alau dao lung pui ram tai nung ngang the tuan ku the ko ma ne alu no khani ka gan di da pne kong kwas ne taw hai ram sorong pang phom ling ma ne members ka gwe ro ni ani ta lu nun lung ta lo me bam ka thui ko ra wong tong so hiam centenary tong so hiam da lung dao na kani taw na nu ka gwe ko thai me hai me pi me ga sa pat mai no pu panti lung sing lung mai kani lung lo pi bam gwe ko duan gai mai ra wong tong so hiam ta lung dao no lung pa me alu nun lung lo me bam ka thui ko so hiam nai mai su di khang me gwe na ni members ka gwe ro ni alu nun ka gwe khang zen na lung sing kore zen sang be ra suai tai so hiam ra suai de suai lo kho zelo na alu nun gong lo me ka gwe ro ni ani pu pau non lung mam du ni mai ani gwe khani ani tong kuk me ra suai tai sai na ni tong so hiam ra suai suai lo we tu thai ta ka mai ting kum phai khat khang lung lo ko me don khang swang ra sap ko ni ning ting ko ni ram lam ko we na kha sanong pang phom leng hai kai bam mai khu bam mai alu nun ko we nang ni ri thai ai nang ni tong kuk me ra suai so yem ta sai la we tu tha ram sanong pang phom leng me ni ram lam ko we kho mbu ku pnge te me te lum ga ai nang ni tong so yem te lo pu o ta na alu nun ko we khani zai hoi lo ni aiนั่นนี่ตรงกุเมราสวยจะสวยเลยเว้ยทุกท่านก็ถ่ายปนิเทศที่เมลมไก่ไทยไม่กว่านะ exchange prayer แต่ลานสัมโนโคอาจารย์คนไร benediction ที่เราคนนี้กลุ่มข้าวงำกรุสิงใบกติกิหิมเรติ้งสังนายบำควันไม่นายบำผุนี่ไม่อันนี้อุตลาของมันด้านนี้แม่อันนี้ปูรากวางนั่งตะกังบางอ่ะได้นะชนกูเว้ยรำสรุปฟังฟอมเล็งมีตันดงเรให้ที่กำมะค่ะเจียนนะกระดัลเรามากาเรานะใส่ที่กุมพายคัดคริสเตียนสว่างตังอ่ะนั่งแต่ทนกุมไปตรงง่ายได้เขาให้อันนี้เรื่องเจียนไหมอันนี้ตาลุนนอันนี้ปุยไนนนไม่ตรงกายลวงตากระปุยกระปูตาปัดเราหนักนั่งตรงริกไม่ตรงละดันเขาสาลเมก็มากระปุยกระปูตะกันเราหนักกะกันตะเดียงอ่ะลุงตานินเทยตัวนักเรียนเราแม่นั่งตรงริกไม่ตรงละดันไตใส่ปิวนักลุงนู้นก็เว้ยนี่กันนิวกันกายปุยกระปูปั๊มปัดเราหนักลุงตาบ้าไม่ลุงนู้นก็เว้ยใส่ไม่ตรงง่ายได้ข้างใจของตั้งลมขันตากันบางได้ในทนกูเทฮาเลลูยาในหิมได้มิสุกันเดียวใส่กันอีกเว้ยไม่ต้องเซนตันรีต้องสวยเฮียมเห็นนี่ลูกนุ่งก็เว้ยนายเต้ามิสุกันในท้องใส่กวางดิ่งมาแม่ลูกนุ่งก็เว้ยถ้ากายปนหกกักกลัวเว้ยนูริสวยเฮียมละวะไม่ต้องเซนตันรีโฮลก็วางตั้งมาแม่ลูกนุ่งก็เว้ยแต่นี่คริสเตียนนั่งเขาเซลล์เทยนูริสวยเฮียมละวะไม่ต้องเซนตันรีโฮลก็มาแม่ลูกนุ่งซิกซิวลูกนุ่งก็เว้ยแต่นี่นุ่งหกกักกลัวเทยสรุปปังซิกซิวมาลูกนุ่งก็เว้ยอาสามนาคาแลนด์มณิปุรลุงตั้มมาแม่ก็เว้ยแต่นี่ค
ริสตานังเขากันกุลเวสรุงปังไม่อลูนุนก็เวซิกซิวอลูนุนก็เวลุงลงไม่บัมก็ถุยเขาตาวหน้านุนก็เวกันนิวตาวหน้านุนกันนิวซิกซิวครอยไทยไม่ให้ไม่ปีไม่ก็สาปานันลุงไม่สุกันนิเท่ารัศตันนันลุงไม่ตาวหน้านุนไกน่ะสาปาไม่สุกันนิเท่ามิสชันนารีไกไม่พาสเตอร์ไกไม่เอเวนเจลิสไกไม่เราคนนั้นตัวสมัยตรงตาคนนี้กันนิวลุงหนึ่งสิงครอยตานน่ะตานได้ตานพังกันไม่ตาวหน้านุนนี่ที่สาปเราเท่าออฟฟิเซอร์ไกน่ะ IS officer gazetted officer government employee alu nun kore lungpa me tau na nun ka gwe kore gai na ne la tau me su kan ni thau alu nun ka gwe hai panti lung sing lung kan dio sai sumai suna lungba me pai na nai hai mathang mo dan ne me gan ko tu nau pu dan san sana pi pung sam ngau nau pu lung kai na panti lung sing lung mai alu nun ti su lo de khani kai pon ho ka ko lo thai kan tha won te kit ra sap ta kit nang dang ton kit ton ke gonga ka gun nai me alu nun suna kaniu tong ram gai kristan nang riu gai me te lung lien balo me ram gai te sonung pang alu we he rasap tare ra gong him kho lung dau lo thai tuna kaniu bam ta lo mai lung lo mai ka bam kho ra won tong so hiam te lung dau pa kani thau nrong me pina khau zelang rong me pina khau nagam sam khau khani ka bam bai na zat bai na kaniu tiền mi lâu na lung lâu mai nang re sam suy lâu mai khani lung lâu mai bam ka goi ko tai so rong pang zik ziu so rong pang alunun ka goi lung lâu mai bam ko tai so hiam lo pu tin kai pon ho ka ko lo thai nang re zia lo so hiam lo be pan roi sai ting kum phai kha to ngai dai gai na ani gwa ti na sauriu lao zai kru lo me apura gwang ta dai na thon ku thai nang re sun be khone tu thai hai kan song kam mung dai me khao alunun ka goi panti lung singa lung da le na happy bam kho zai kriu lo da de khani kai pon ho ka ko lo the sai phom ling za khore na paniu kha ram bing ma me tong kai pa suna samda lo we mi tong kai pa ha la tau piu tau ta sin thau me khang khao ka tong phom ling re kaniu tan zia lo ba me ka dal lo ba me hoi nei lo ba me tu me tai ning tau tan dana kristan nang khore go me tong zien me riang tai bang tip lo de khani kai pon ho ka ko lo the so hiam me po ni tu so lo thauตัดปันไม่กางเขาไม่ต้องกิฟต์ก็กวยให้ลาเต้าเลยนะกางกันนะก็เต้ากันนะนุ่งก็กวยเลยนะเฮาเต้าเราวินิสเราไปกางคนนี้ส่วนลุงปังก็เขากันอยู่คนลุงปังไม่ก็กวยนี่ไม่ต้องฟอมเล็งตาไม่ต้องไกลลวงตาจินนะบางคนนี้หนูเลยตันได้ตาเราปูตะไกปอนหัวกากโลเทไม่ต้องคงกันไกไม่ตีริ้วแล้วมันก็จะทนกูนะทนแต่วันนั้นมักไปสั่นไม่กวยลู่นุ่งก็กวยจิกจิวก็กวยตาผู้เราของต้องรำเจียนนามเป้ายิสุคริสต์ต้องเจ้าเจียนบ่มังท่านไม่ลำเวลไม่ไต่กันอยู่แต่ลำเวลไม่สุกันที่ท้อกันนี้เซนตันรีตรงโซเฮียมสนุงปังบัพติเซอร์สตรงโซเฮียมไต่อลูนุ่นก็เว้ยลาเต้านั่นนะลุงสังลุงได้นะกันอยู่เว้ยนั่งตรงโซเฮียมลาเต้านั่นลุงไม่ปันตีตีลุงละวะยิสุคริสต์จังเขาก็กุนโซเฮียมนั่นเองเอเมนก็มาลูนุ่นเลยก็กันลาเราเนี่ยไม่ไต่ก็กันแต่ลาเราปุ๊บมาก็กันแต่ลาลาบ้าไม่กันก็แต่ก็มาแซงกันนะกิฟต์นี่ลานะก็มาสมองหนูเท่ไรเลี้ยงไม่เขาเซนตันนารีกายเป้าแต่ได้เนี่ยทุนกูเวอารมณ์ไม่อลุอัสสัมนาการแลนด์มณิปูร์กับบัมกับถุยนะเขาลุงตนาบ้าแม่ก็ไม่ตะกี้ให้ไม่ติงตักไม่ไปนะโซปนะลุงกับบ้าแม่อลุนั่นกูปังเขาอ่านสัวเลี้ยงไม่เย่รับไทยมักเลี้ยงไม่ปุยตาอัตราลักไลน์สิสอลาเขาตนะสอบแจงกูไอ้สอไทยมาสิสอลานี่เฮก็มาดูแลไหนตาอลูนุ่งตัวลุงงิวตนะสอนบ้าแม่อาศัยตั้งเขาว่าอลูนุ่งตัวลุงงิวตัวไม่ละแกงสอลาดาริเท้านังนิวตาก็มาอารมณ์สนุงแปงมีตาก็มาอันนิวลุงงิวเราบ้านี่เศร้าก้อยตัวรอนะลุงน่ะอาศัยให้เส้นตันนารีตรงไก่โปรอกวงด้วยน่ะก้อยตัวรอนะลุงริวน่ะลุงบ้าเมาตัวไม่ต้องละแกงตาก็มาสอลานี่เฮก็มาหอตามันมีดาวตาเจงนักขาดให้อันนิวมันใส่กันในกันทุ่มให้ไรปนะปวดแกงปวดไลน์นัสนี่ตีเราเข้าตัวน่ะพุงกะไก่ไม่ตรงแท้พุงกะไก่ไม่ลุงเขาตาหอตาน่ะอารามไม่นนให้เรียนร่าน่ะตาน่ะบังไงยัยไปนะขันเสียนายไม่มีดูยาวปะเร่ก็ไม่ติดอันนิวรับขันนัสดิ่งคอหลงงามบังไงรอกวงด้วยนักนิวเขาเนาะสวยยามเรากันนี่เท่าตัวน่ะอันนิวก็หันดามีกันเขากันนิวเขานี่อันนิวไว้ในแล้วนะบ้าไม่
สุมีนางไม่เรียนรอไม่อลิตรีเขาไรดุยเขาไรมอยเขาไรกระบิวกระแบงไม่ตีปลาเราเรียวก้อยนะตีนถุยนะตีวงตังละว้าวแต่อันนี้หอยในเรานะบ้าไม่ไม่ต้องปวดแกงขักปวดตะไลนะสเน็กตีไก่เราไม่ลงเขาตาอันนี้ก้อยเลยนะให้ปูตรงลุงเขาตาอันนี้ให้อันบล็อกเซดิบขักนะเซดิบขันนะเด้ให้ปูตรงเซดิบให้ก็มาเซนเวนซิกิตรีเลยนะก็มาเราปูว่าไอสดีสะดอมาให้ลาตัดสอดูเยอะตัวไม่นี่นายแท้สอแซงก็กันฟรีสนะสอดอตัวไม่นี่นายแท้ก็ไม่แซงก็ไม่ลงเขาแต่ประดุบดีไม่นี่ไปนั่นนายแท้อาศัยตั้งเขาละหอยในเนี่ยสัตว์เตวไว้หอยในเนี่ยหอยในเราก็แน่ก็มาเซนตันเนอรี่ตรงสวยยามแต่ตะกันไม่กันตะกันแท้ก็มาลุงของตันนี่มีตรงกันก็ก้อยตัวรอนะลุงเรียวนะมิสเทนนารีไกนะสอบมีตรงไกลหลวงที่สู้เราเท่าปุ่งก้อยระริไกไม่รถสับตาเมรนะปฏิกมีตรงไกลหลวงที่สู้เราว้าวสุนซ้ำรถสับมีตรงไกลหลวงที่สู้เราว้าวตรงนั้นตรงรถสวยลูกนั้นต้องบิฮาบจัดทำเรื่องก็มาสาเราไม่ต้องแท้ก็มาอันนี้ตัดนะบางคนสนี่อารมณ์นำนั่นก็ไว้ครับหอยในเราตัดนะบางปัญญาในล้อไม่เจงซีไม่เชียร์สนะบางปัญญาแต่ไม่ต้องละแกงแต่ก็มาสาเราไม่ต้องแท้ให้ก็มาอันนี้ลูกนั้นไว้อารมณ์ไม่ตัดเจียนแท้เจียนในที่รำดังนั้นที่เราไว้ที่ไว้นี่ไม่ต้องแท้ที่รำตะไลนะคะเอ็มบล็อกยาค่ะกันไหนนะคะเซนเวนสิกตรีก็มาเซลเรานี่ให้ลูกนั้นตัวอันนี้ลูกสัมดาแล้วไม่ตัวนี้มาสวยเลยเราแท้อันนี้ตรงรอสวยนี่สวยเราแท้ก็มาอารมณ์ไม่นานุนไว้ตัวรอนะลงเรียนนะบัมทอมิสันนารีไกนะสับไม่สุดทอรัศบข้อบูนะฮูกุนะวงเด้งก็ไม่ไว้เลยนะสวยยามเราก็ไม่ตะกุมอันนี้นี่ไม่ต้องต้วนเขาแต่สวยยามเราแท้อารมณ์ไม่นานุนปันตีลุงสิงห์จุนสับเราสับบูนะลุงอะบัมทอตัวไม่ต้องละแกงแต่อันส่วนคนสนิทก็มาสาเราไม่ต้องแท้ทวนกูแท้ตาหูถ่ายงามมอมไกคงได้ตะกี้ไอรุ่ยโฮอารามเมลุนนี่ถ่ายดังงามแค่ก็มาอารามเมลุนไกเฮาปุเขาไอให้เจียนไม่ปุยเจียนเดียกไม่อจูใส่ไว้นี่ปูไว้นี่แม่แค่ใส่บุ้งขันนะหูนายบำคงเฮตะกี้ไอเต่างานน่ะริวเล่ามึงใส่รุ่ยไก่ที่ไม่ฮอก็มาไอรุ่ยฉลองนี่มีโทอารามให้ก็ไม่ถึงก้มรูตักไม่ง่ายไปเท่น่ะนางนี่งังเราละบุเศร้าน่ะไม่ก่อยนั้นนนได้ซ้ำกันก็แต่ไอ้งังเรานี่ไม่รู้ประเดี๋ยวติกี้ไอ้ตั้งเราหลังนี้นี่น่ะเจ้าโคน่ะไอ้ก็มากระส่วนบางทีมีทอไอ้นางกิวเขานางหลักสินี่รวยนี่น้องอะทุก็เจ้าเราเที่ยวตัวไม่ได้สาบะไม่ลงเขาแต่ไอ้คิวนี่ตาเล่าเมื่อทีนี้ไม่ลงนิ้วนี่ตัวหนายมันใส่ตัวปันตีทุกก็ให้บำเด็นนิ่งครั้งนี้แม่ลูกชวนไทยมีน้นโดยชวนมีก็มาแล้วควรเฮามีแต่ติ้งเส้นเฮาเหมือนนะส่วนบะไม่รู้กุมผมเอกป้าไว้แต่สู่เราพวกเขาตัวปันตีนี้ก็มานี่บำหนุดีไงทำไมอารานาตักขันไปเมื่อเขาในคาเขาริวงามมักสินี้ใส่กิ่วโทอารามไม่ลุนกวยนี่เฮาละนะปู่ไม่ใส่นนแต่นี่ริวเราด้านนี้แท้ไม่ปุยนี่เล้าไม่มีนนนะทุเร่งบำแม่ติกี้ไอ้กันนี่กวยนี่ริวเราเมื่อก็ปุยมีนิ่งนนแต่นี่ริวเราเมื่อไอ้กูเราหรอแม่กายเส้นนักกายเขาเต้นนะดีก็มีแรงเคยก็มาไอ้ไหนไล่รำคาญสิ่งอย่างนี้ของสุเหร่างามเมื่อกี้ติกี้ให้ปุยซาให้ปุยนำให้ลงแซงลงได้นะละสับลุสับมาลงปุ๊บระริไกนะไม่สิงไกนะลงบ้าไม่ขังไอ้ทวนกูเวระหว่างตามันบูไล่นะระหว่างเลยก็ต้องเสียมได้นะนี่ที่เราตัดนะบ้าไม่นี่สุปุดิเท่าเต่าลงอ่ะบ้านไปข้างสว่างนิ่งติงตักไม่นี่ไม่ปีไม่ก่อนนี่รัศบตั้นไม่นี่ผู้ไล่นะสาปานะกันดีไม่รอยแพงอ่ะงังเรานะลุงเราหนุ่มไม่นำลุงเราหนุ่มไม่ซาสุนะบางขวัญโทษไม่แต่นะชาเรานี่มีแรงเขาเลยดิ้งเท้าเราไม่ตวงได้ไอ้ปังเลี้ยงไม่รำถ่ายมั้งไม่ปุยสุนะบางสินี้
ก็เม็ดละแกงกันสิสินอิสาเล่าไม่ได้แม่ลุงอยู่แจงเคยดิ้งเท้านะซาเล่านิ่มตวงเทไอมาตีสร้างคำเราได้ไม่แท้เต่าสุนัขทุได้ลวงเขาลงบ่แม่ก็มาไอให้ท้ายบ่มไก่คงเทน่ะไอทุให้ลำทุสาดันสามักสินนุเทน่ะนี่บานตินเทปูตาปูจานด้วยนะปูกิรีปรวยปวดไม่เขาไอเนี่ยกันถ่ายเลี้ยงไม่ปุยเทแต่ไม่ติดนะก็มาสาเรานิ่มตัวเทชวนกูเทระวังให้ได้ในสุดเดียวไรเลี้ยมเขาใกล้เป้าระวังแต่ได้นะทนกูเว้ยให้ก็มีกระกันไงมีในล่ามีลาตอนนะบ้ามีให้ระวังโจเจนในกระงันแมงทนกูเว้ยใส่หายอารามมีกระเว้ยนั่นล้นเท้าปกติของไอไปนั่นไหนล่ะเฮ้ไม่ต้องเซนตินารีไงปุ่นเนี่ยแต่นักล่วงป้ามแต่ไอสู้มีกันเขาตาDecember เขาเฮกันเสร็จมีกันแท้นี่มันไว้นักขังหาง่ายบูที่ไปแจงใครง่ายลาวนี่นายแท้ง่ายได้ไม่นายแท้ก็เหมือนกันเขาไอตันง่ำปนีตันง่ำปลักนีตัวมีแต่อันลงนิ่งคนนายนะบ้าเหมือนกันเขาตากระกันหิมไปนั่นเส้นแท้นิวซาสคนแน่ก็เหมือนกันแต่ไอตัดปลักเฮแต่ว่ามันให้ตะกี้ก็ขึ้นไม่เว้ยนะวางมังนูมาเกตัวน่ะซานาไอวางได้ไปกันเขาอารมกันล้วงวางรับแต่ว่าขังไปนั่นไหนล่ะไม่นายอันลูกไว้ว่างมีปังเขาไอเชียมนิ่งเชียมเลี้ยงคนไทยเนี่ยนิ่งไทยเขามาสั่งที่อันลูกนิ่งถ้าไอไปนี่ในล่าไม่ได้ประเด็กแท้อันลูกนิ่งคนในล่าไม่ได้ประเด็กไปแจงเขาไอกันสิ้นมันสั่งไอประเด็กกับชาลัมแต่อันลูกก็เปลี่ยนไม่น่าไปแจงเขาเลยนะนั่งนี่เลยนะอันลูกไว้ตั้มไปนี่ก็ดันแล้วนะชาลัมหาไอไปนี่เปลี่ยนแน่รำถ่ายไม่อันลูกไว้ตั้งนี่สเปเชียลสุดกาววังแล้วนะตัวไงจะไงมีตัวเราเทไปนั่งนี่เลยก็เชียมโดยสุอินชาลัมหาไม่ต้องสวยแต่ไอในล่านะพงตลาดนะอากายหลวงไม่นักเว้ยขังไอและกายลูกไก่มันจะชาล้อมไอตัดระดับไปกันเขาอากายตั้งหันงอนนั่นแหละนะไอให้อารมณ์ไม่นักเว้ยขังไอและกายมันละแกงชาล้อมงัดตัดไปกันเขาอารมณ์นี่คนไหนล่างงำหลักนี่มาอากายงอนนั่นแหละนะไอให้ก็คนงอนระไปกันเขานางง่ายแต่ละนับไปชวนนางง่ายมันล้นเท้าวิโซ่ตัวนี้สัตว์ท่านนี่มีแต่ไอถ่ายที่น่ะให้แจงคนนั้นอาศัยให้ไออารมณ์มีเว้ยเขาอาศัยด้วยเท้าน่ะปูปอดลุงเล่าแม่ลุงไรน่ะกันนี่เราระวังไม่สุดนะกันนี่เราแซงรำแล้วมันจะอันนี้ตะวุฒิมีเรื่องแต่ใส่ติ้งกุมพากาตั้งแล้วนะระวังเจ้าเจียนแท้ระวังตรงสยามแท้นะไม่ไปนั่นเลยนะระวังตรงสยามสิงสักแล้วนะวังกริ้วแล้วนะไม่ต้องฮอลกันนั่นไม่ตาเราแล้วนะมันใส่ก็เว้ยนั่นระวังแล้วนะในล้านนะระวังตะทนกันระวังกันนี่เท่าแต่นะฮอลให้ติ้งนั่นตาเรานะบำแท้ตะกี้อารามก็วังตั้งไม่ไล่ตัวเต้นนะกาดมาเย่แต่นะไอ้สลาวนี่เย่ไม่เฮพอแต่งั้นตาเราหน้าบ้านมันน้องคนไล่เราสั่นจะเราทำไม่กล้วยนั่นหล่นเห่านี่ตัวไงอันลูกกล้วยหล่นนี่เห่าท่านนี่ตัวไงจิงไก่ทำไมใช่หล่นเห่าท่านนั่นมาแค่พอได้มีซ้ำแต่ไล่ที่เราหมายแท้ถึงไอ้สารนี่แท้ก็ไม่สนิทที่เราบอกเรากายนี่ไม่ต้องสยามแต่ก็ร่ำกว่าที่เราปนิแท้ก็ไม่ได้ไม่ต้องเซนต์นั่นนี่ต้องสยามแต่ร่ำมีกว่าก็ใส่ที่นายปนิแท้จะไปลมแท้ไม่ต้องการล้วงให้กันสู้กันเท่าโน้นปีปงซ้ำเงาลงไปแล้วนะปันตีลงสิงไม่ไกลลงสบอมกันนี่ท่อก็ปุยปั๊มบริเท่านะสบวนสลงนะบ้านไม่ไหวนี่นิ่งติงตักไม่ทราบไปแล้วนะให้ไม่แซงไม่ได้ไม่ทราบไปแล้วไม่ปีไม่กล้าสนะทราบไปแล้วนะไม่ต้องไกลล้อมไม่สลงแป้มจิกจิวสลงแป้มไม่นักไว้เหลุงเก่งลุงกิ้วปลาราตะไทยไม่สวยยำละเท่าแล้วนะรำบัมกันดีกับบัมก็เตะนี่ก็ระวังรำกายต้องเลี้ยนไปไม่ไกลล้วงสลงมากันนี่ท่อมีกระตงสลงแป้งนำหารำให้ไปนักลายหักแท้ไอไปนักระวังตะทนกูเว้นางนี่ตอนนี้ไปนักทนกูเว้กันล่วงวางเราตะกันลุงก็ดัดติกดิ่งงามเท่นกันล่วงหล่นนี่ก็ลายแท้มาใส่เว้หล่นนี่ก็ลายแท้รำเว้นักลายเราขอไอไปนั่นไหนลายอารำผู้วางเราบ่ข่าวสรินมีรำในลายอารำมีหล่นเท้าเราขอไอไปนั่นไหนลายระวังตะทนกูเว้นางนี่ตอนนี้ไปนักทนกูเว้กันล่วงไม่ลงซับมีปางใครมีตานปังงามตรงเงแต่มาไอทนกูไม่ตรงเงก็มาใส่ด้วยเท้าหน้าไม่ต้องเซนติเนอรี่ต้องสวยมแต่อารามมีนักกุยเขาสวยมไอ้ในที่เรามาสวดที่ตัวปีปงซ้ำเงาลุงปลานาปันตีลุงสิงไม่ไกลล้วงสลานาคันนี้ให้เมนิงติงไม่ซักตักไม่ซาปลันไม่ปีไม่ก้าซาปลันไม่ตรงไกลล้วงไผ่รำกุยนักเราวงรำกายนี่เราวงรำกายแต่ลุงเลี้ยนไปไม่ไกลล้วงสลงมากันที่ทอคันนี้รารีกายไม่ไกลล้วงสลานาไม่ต้องสรุงแป้งนำดีให้ตานปั้นมีกุยลิงไก่มีกุยบุดไปตรงแมงเท้าซุยเนี่ยเท้าแล้วนะตีปฏินายมีไกลล้วงสนะใส่ตังเรลงมากันที่ทอตัวน่ะไอไม่ต้องสวยยำละแกงก็จะซาลัมจะอันลงก็เปี้ยนนั่นไม่อันลงนุ่งไอ้มันไม่จางนายไปจางคนนะ
กะกันสินบัมเทจะอามาตะคันสะเดงสาลาไม่ต้องไงทุงกูเท สักคนเนาะลูกน้องขังตามพลนี่ไม่หลังแต่ไม่หลังดีแท้ก็มากระโดดแต่หนาตีนิ่งตกหลุดแต่นี้ส่วนน้องปังคนมีป้าแม่ลูกน้องไม่ต้องโหดเขาวางตั้งมังกะกายทั้งบัมไม่ได้กะกายเรือไทยไม่แต่แกลมสโลแต่นี้ไม่เจลุนักอาศัยตรงเต็มิงลุงเขาสาวงเราปัวกิฟต์แต่ทวนเราหนุ่มไม่ต้องกิฟต์นี่ก็จะเว้ให้จังเรื่องอาศัยตรงเต็มิงลุงเขาว่าแกลมสโลวก็มาใส่เรื่องรวยเรานี่ทวนเนี่ยคะแนนตัวท่ากะการีดับเป็นเท่ให้จังเรื่องอาศัยเต็มิงลุงเขาไว้อากายส่วนน้องปังก็มีป้าแม่ลูกน้องวางตั้งมั่งแม่คุยบัมฮาจูนายตัวแม่ก็คุณไม่รู้นะวางเซ็นทรัลคอมมิตี้เขาแกลมสโลปัวใส่ที่ตั้งโลนี้ตัวไม่ตาก็คุณไม่รู้วางคอลเลกชันสโลที่เขาเส้นหัวไม่ต้องเท่ทนกูเท่เซิร์ชเบียร์ทั้งเรื่องนะก็มึงเทฟังก์ชันตรงคอมมิตี้เบียร์ทั้งเรื่องนะนี่ลูมีแต่ไม่รวยครั้งจีนูมีตัว presentation กันเดี๋ยวก็มาลาส่วนเนี่ยเรากันเทมาทั้งเขาสรุงปังลุนอาสามตัวมีแต่ดินกินดินกิมหลักนี่ดินกิมหลักกันได้บ้างปุ่นไทยมั้งแค่ก็ไม่ใช่กระสันนายพิจารณาองค์ปาเราตันเทดินกินหลักตัวใช้ไม่รู้นะกันในวงเราอะไรกันเดียวกันไหนมีเขาเลยนะได้แนวตัวนั้นสามีพูดนะวงเราต้องมาทั้งส่วนไหนแต่ก็มาวงเราไปด้วยความการจีเราไปจนท่าที่กุมภาคาตัวงาได้ใส่กระยังกระทรงกระยังไม่คำที่มีท่อแล้วสามีไก่ไม่เทมาเต้าให้ห่วงในนี่เห็นบ่มเทคุณธนากากันเดโตอันนี้ต้องตามสุดสุดเลยโตมอร์นิ่งโปรแกรมเดย์คุณไม่เกี่ยวเต้าโตติ้งเจนกันกันเทคุณธนากาไม่ติ้งเจนกาเทสักคำกุมาใส่ให้สรงปังไม่ตัวลงเขาสรงปังตรงลุนอันนี้สนะอาสามทั้งลงตามมีให้อันนี้เราคงต้องจันปานครอยอารมณ์เซนเตอร์นี่ง่ายเราไม่ต้องสยามเราจันปานครอยอันนี้ผู้เป้าเต็งกุม1925ทั้งลุงเราไม่กระเป๋าไปที่รวยหัวหน้าเราปานครอยเป็นคริสเตียนเราปานครอยอาศัยงานนะอันนี้อาสามกลุ่มกันเขาลุงช่วยลุงบ่ไม่กลัมโตอันนี้ให้อาสามตั้งบ้านไม่ปังให้นำกังทุกอย่างเทกุมิเกอารมณ์สงปังเราลุงก็เราไม่ต้องมันใส่เราที่น่ะกลารุนักข้าดาวลุงว่าไม่บ้าบอกก็สักดาวที่แกที่สุดต้องจับปังที่กุมาตั้งว่าไม่สารนี้เมื่อสักคำกุมาใส่โปรแกรมกูให้วารบสารุปังลุนตัวเราไม่กูให้อาคันนี้มิวสิกไทยตรงคนไทยอารมณ์สงปังตัวลุนแต่ปังเยอะตรงไงกี่ตัวมิวสิกไทยมันจังครอยลาสุสารนี้ไทยถึงดิ้งไทยมีให้กำลังกันเล่นตัวนี้อารมณ์สงมาดูมาอันนี้สงปังตัวลุนสงตามไม่กำลังขาดสงปังตรงลุนสงปังตรงลุนขาดกันลุนกันได้ส่วนนี้ตัวก็ไม่จังครอยไม่ตรงไทยมิวสิกไทยตรงนี้ก็ปันกระแทกสลับตัวเจ้าการส่วนตรงไทยก็มีกี่มิวสิกไทยท่านมาพิจารมิวสิกไทยมาพิจารครอยแล้วสารนี้เราตรงไทยเมื่อสักคำกุมาหูเขานักเล่นทั้งรอยมันพูดครอยศาสนาสารกันเทมันคำไม่สนะไอ้กระยังไม่สนะอาสามทั้งรอยสารนี้ตรงไทยเมื่อสักคำกุมาอันนี้สิ่งกันที่เขาบ้าไม่ครอยนั่นเป็นต้นที่พายเขาตายอันนี้ผู้เป่าตะไรก็ไม่หนุนรอยหัวหน้าเราปังรอยตั้งกุมภาคาตั้งไม่ต้องเราคงตระต้องไม่ต้องรำกายคือตัวนั้นอันนี้นี่อาสามกระลุงกันเขาอาสามทั้งไงอันนี้นี่ลูกศิษย์หลวงพ่อไม่กลัมกิโตอันนี้ไทยมังเสนาอาจารย์กล้าสังคมที่นี่เด่นเก็บหลักรองไม่ไม่ใช่อาสามทั้งไงรองไม่เด่นเก็บหลักกวนไม่เห็นตัวนั้นโอเคนั่งกลางไม่เห็นตัวนั้นโอเคอันนี้จะให้อาสามกุโตรองไม่ถึงจะคงน่าสุขอย่างคนนี้รองไม่เด่นเก็บหลักรองไม่ไม่ใช่เท่ว่าอันนี้ให้สังคมก็ว่าลูกศิษย์หลวงพ่อไม่มาในตุงกาคนให้กล้ารู้นักข่าวมาหลวงพ่อไม่มาเราคงจะจันปังครอยไทยมังเสนา
คนนี้เราปางครายอันนี้นี่สรงปางมันตรงล้นชนะอารามสรงปางมันตรงล้นชนะแต่กลุ่มตำรวจเท่าไหร่อาสาสมัครมินิสทรีต่างๆว่าไม่มาเต่าโถอาริตายาติเทกลับนกกุมารทุไทยทายมังชนะไม่ต้องเป็นกลุ่มให้รักษณะดังกองที่สี่กลุ่มที่มีตัวตับปัตตกมีการรักษาส่วนมีการเขาเพราะนั้นกงกองชนะอันนี้ต้องตานดวนกวนข้าเราโทษศาสนาอันนี้เต่าสาสมัครมินิสทรีเขาตานสุขภาพในทางกับผมเทมาเต่าโถอันนี้ฟรีเขาก็มาตรงเทก็ไม่ได้แก้ใส่ให้เราคงจะจันปานครายอารามไม่ต้องรักษาปานครายอารามตัวลงส่วนนะกายนะคืออาสามกูบ้ามาอันนี้ไม่ต้องเส้นที่ง่ายได้คือตั้งหลังตัวน่ะกายไม่ต้องรักษาตัวลงปันทงกูมาตรงเทมาสร้างกันกูมาอาสามต้องบ้ามาอันนี้หายอารามไม่ต้องลุ่นที่นี่เจ้าเว้ขันนี่นะนักเล่นทั้งบ้านนี่เจ้าเว้คุ้มกันเขาอารามไม่ต้องลงหายเจ้าพิเกอารามไม่เส้นที่ง่ายหายนั่นกุมตับพายขัดตั้งตรงง่ายได้ทุกง่ายเทก็ไม่ได้เกเจนไม่ขณะกระทายตัวเขาก็มุกไม่ก็ไม่ร่างคนนะบาบาร์ซ้ำก็มานี่กุมพายขัดตั้งไอ้ตัวนั้นตัวกระทายท้ายคางเจไม่น่าเกยให้ก็ไม่ร่างคนนะ love and fruit ไม่ให้เจไม่ขณะกระทายให้นายเขาตัวก็ไม่รู้โจ้บาบาร์ซาลเว้ยก็สเปนทอร์ปุ่งตองรุกในสายอารีนี่ตัวเจนก็เลยขันเจนบะโมซาลเว้ยก็ไม่ตรงนั้นถ้าอันนี้เขาขัดเจนนะกายไม่ตรงอันนี้ผู้ป่วยสิ่งกันที่คนนะกายมันละเต่าเลยนะ1925คนตัวเท่านะใส่งานลุงว่ามันควายก็ต้องช่วยยังก็ต้องจะจันแต่ละเต่านี้ตรงนั้นอันนี้เจนขังแก่นะเท่เจนมาที่สาริเท่บาบาร์ซาลเว้ยบอลเลยคนเชื่อมตัวสาสกุซาลเว้ยเกี่ยวกับมาคนเชื่อมกุศลใส่ไอ้รวยไอ้หายมันใส่ไว้ตรงลาดก้าววันใส่ไว้ละสังกัมสิอาคารนี้ปุ่มหายไม่ใต้ตีบคุณเจนยังสาเท่อารามขัดสมเท่เจนไม่นายนั่นเท่เจนไม่ถ่ายเรื่องเท่เจนไม่ถึงนายข้างในเท่ดิสารวัยอันนี้ข้าขัดเจนแล้วนะกายไม่ต้องปันติเขาอันนี้ปุ๊บปอรวยสิ่งมีการที่เขาหลงเราสิ่งมีการที่เขาปั๊มกูตัวนะกายมันละเต่านะกายไม่ต้องปันติเต่ากูมาอันนี้นี่กายเขาหลงปะข้างเจนไม่นายว่าติเขาเจนไม่นายเท่าที่กายเท่าคนนี้อารมณ์ลุงกายเท่าคนไทยสารวัยกุมเลยนะอันนี้ต้องสิบแก๊สปูสักเนี่ยเดี๋ยวลุงตายเต็งกุมพาขาลุงตั้งไม่ต้องตัวมิจูริตี้มาปงพาไม่ได้เท่มาปงพาไม่จะมีหันตายละเท่ก็ไม่รู้เลี้ยนพิกมีตรงมันใช้นู่นเท่เลี้ยนพิกมีตรงกี่ตัวกุมตัวเลี้ยนพิกมีก็ท่าให้กุมมาท่านี่ท่าตาสักกุมมาอันนี้ตัวกุมพาตั้งให้ตรงนั้นท่าอารมณ์กระลงกูให้มิตรพีเอเอ็มเอประเทศปนุเท่ขันนี้น่ะตาให้พีเอเอ็มเอนั่นมั่งมาดักตรอขันนี้น่ะตาให้เอนจิเนียริงไพลอตอายออฟฟิศร์ไปนั่นลุงปนุเท่ก็ไม่อันนี้ละต้องไม่ตัวจังคนโตเราคงต้องเสียมตัวนายบัมเท่ที่เรียกว่าเท่ก็มีละต้องงงไม่คำจังคนละมีละต้องเนี่ยก็มีนะท่าเจไม่นายน่ะรักษาตัวลงเงี้ยนะท่ามาใส่อันนี้รวยเราคงทันก็รวยข้าขัดเจนลุงไม่ตัวนั้นก็ต้องเสียมละต้องนะผมปนีมันโคเรนเชียมต้องบ้าบ้าสารเว้ยโคเรนเชียมลูกทุ่มเขาลูกทุ่มสารเว้ยเจนไม่ตัวนี้ได้ยังไงเจนไม่เกี่ยวสักคำกูอันนี้อันนี้ต้องปุ่มไม้ตั้งที่ปุ่มสินนักคนเจนอันนี้เราข้าตาต้องเคยกุมกินเจไม่น่าเขาจะกุมตันนี่ท่าเราคงต้องช่วยยำละต้องนะก็ต้องช่วยยำสิ่งต่างเจไม่น่าขังเจไม่น่าข้าขัดกลัวเราคนนี้บางคนไทยกายละต้องคนไทยสมบูรณ์ทองคนไทยข้าต้องเปลี่ยนละต้องคนไทยก็จะเจไม่น่าขัดแต่อันนี้ครับผมคนสโลนี่เพราะมันนักกันนั้นก็ทายก็กุมละต้องตัวแม่ข้าผู้ชายแม่ข้าผู้หายที่สุดละยังสโลเวมารุกสมกุฎายสรุปกุฎชายแม่ข้าผู้เจ้าดราข้าตั้งปีกวนตานี่ตัวนี้ดราข้าปีกวนตาเหมือนกันกุฎายดราข้าปีกวนตาแล้วมันกุฎายดราข้าบางเดือนแล้วมันกากุฎายแก็บใช่นะคนไทยไม่ต้องแก็บแต่ฟรีเลยวันที่ไม่ต้องมีแก็บที่ไหนมาเท่กุมจังคนละแต่ตุท่าหายบูบางที่นี่ลิงเราโคบูบางที่เท้าตรงนั้นก็ท่าละตุตคนไทยกุมจังคนละลิงเราโคลิงเราตัวมันลิงเราเลยนะแต่กุมไปได้ปูตะกันไทยมาแต่กุมกระทุ่มไปได้วงตะบกันเขาก็มาเรื่องมีบูบางที่เขาวงเจ้าให้ตัวนี้บูบางท้ายบ่ท้ายบ่เจ้าวังเขาบูบังกระทายท่านมันแก่กุมกันเขาไม่พูดสายมีตัวบังอิสระที่แกไอ้กระทายแล้วตัวนี้เรากระทายท่าจะมันก็โซ่กุมจะกายเบากันหูจัดประตูนี้กุมกันเขาเล่าตานผู้ชายกายเบาเลยให้มวยตึ้งขาดเท้าตัวเขาไอ้ก็กระบังจางเขาหาสารเลยนะทุกสารเลยสุขนั่งนี่ให้ตั้งตึ้งกุมขาดเท้าท่านมันต้องกายกันหูสารนี่ให้ตึ้งกุมมวยนะอันนี้ใจนี้ต่อให้ตึ้งกุมพายขาตั้งไว้ตรงง่ายได้ง่ายเท่ไม่ต้องตึ้งกุมพายขาง่ายตั้งไว้ตรงกระทายแล้วต้องไว้ตรงนั้นแต่อารมณ์เขาต่อสักกันมันนี่ต่อเดี๋ยวล้วนตัวกัดไว้กูจะสร้างกระทายเท่ก็ไม่ได้เกะหมายหนึ่งตึ้งเขา
ซาร์วิสตรงเขากอเมนต์ตรงซาร์วิสพลอยคนนี้ไก่เท่ามึงตัวนั้นท่าขันนั้นตัวไว้สปิริตสวดคนนี้ผมมั่งตัวนั้นเขาไปนะที่รู้สึกกันปั่นที่ปั่นมันกันเลยสิมีตัวพิชุดจู่ช่วยยำละเต้ามันขนาดนี้ให้จางข้างตัวนั้นมีก็กล้วยละเต้าเขาตัวนั้นท่ารากงของกระกงกูดกูเล่นเจมินายนะก็ท่าละเต้าคารามันนี่ได้ก็ไม่ตัวนั้นท่านี่ต้องใส่ไก่เท่าพลิเทนี่ไก่หลวงหายเชื่อมละเต้าเท่าพลิใส่ข้างตัวไปในไก่เท่าพลิเทมิจฉามันกันที่เต้าตันหนานะว่ามันกุมจังครอยมิจฉามันไม่ไปในไก่นะกันนี่ไก่หลวงที่วงสาวกันนี่ไก่หลวงไปในเข้าเลยเข้าเส้นดีก็ไม่ติดตัวกันนี่รักษาเตะระหว่างไทยก็ไม่กันนี่ช่วยยำละตัวนี้กันนี่ไปลงไก่นะไม่รำตัวเขาตู้มือไงไม่รำนิสัยสิไม่เท่าจังเหมือนนะใส่ลงอาปาติแกใส่ลงตัวเท่าจังเท่าหัวเขาเต้าให้ผู้เสียเสียที่กลุ่มที่นี่เขาเหมือนกันนะนี่นิสัยเขาเหมือนกันก็ไม่ให้ตั้งตาละงานตาเนี่ยตาละกันนี่ตัวเท่าอันนี้สวยเป็นเด็กก็มั่งคั่งยันไม่สมบูรณ์นู้นขันนั้นตัวนั้นกันนู้นเต้าให้ผู้นู้นผู้เต้าไม่ปุ้ยปังเสียนี่ตลับตัวไก่ตัวนี้กุมได้ที่เท่ารัศตัวงูอันนี้ผู้เป้าด้วยจริงกันที่เขาด้วยจริงอ่ะพ่อมีตัวกันที่เขานะ1925อู้หังตายเต็งกุมอู้หังตัวนี้โอ้ไอ้สิ่งที่พ่อไม่ลานดิ่งไงเต้าอันนั้นนุ่งกันนุ่งละเต้ากันเดียวก็มากันนี่ตรงปั้นที่เขาขายมันก็ตายพังมันก็นี่เท่านั้นตาเรามันก็ตายตาต้องก็ผักกันตั้งนั้นต้องก็ผักกันลงว่างไม่ตรงทายแต่ละเต้าเขาตัวอันนี้คนลงปั้นขนาดเท่อันนี้ลงปั้นมันก็ตัวนั้นตาอันนี้ไม่เป็นเท่คุณจะอารามตัวลงหายกายเท่าคู่กายไม่ตรงปฏิบัติเท่าโคกอันนี้นี่เต้าสากันมาอันนี้อาสามทั้งหมดลงมาปังหายก็ได้รู้นะข้าเต้าลงว่าเมอันนี้สิ่งที่ตาเราไม่กายว่าเมเราจะปังเนี่ยคนในลงปังคนละกายว่าไทยมันจะให้แต่กุ้มไว้นะกายผู้เท่าข้างตาอันนี้คนในเราว่าโมกลำพูดมันใช่ที่มีโตนะครับนะครับที่ผมต้องลงไกผมต้องเทผมจะนะ2026 27 pare tu na tai song kalang bu pa da poni tai pai ni tok ramam ngai tai nga ni pai na ta ni pat na bam thai ha jang khra ni to ra soi ta ni ho kaman kung ta ho ne lo mo aram mi tong frances ani tong aram mi tong sarong pa mi tong kasi kasang ka bang ka lo mong gong tin soyam lo wo to ho ne ga lo mo tu sa lo ni tai ma pai na la ga ni sani the ko mi ke kho nai bu ta kam jang roi la ga ni sa lo ke ram tu long ga ba kum nai the sa lo to ta ni thai man jan mai a taw na non khan ni na taw haiทุนมาไว้นี่คงตั้งเรานะปอรำคงตั้งเราในเส้นตนี้ง่ายนะและสัตว์ต้องสรุปในโซลานี้แต่สารบ่ไม่เนี่ยนะอาสามโกยัดเป็นเต่ากันที่เราไทยอาสามโกยัดมีต้องสตาร์กงจริงเรานี่กันนี่ทุกคนรู้ละที่คงโซลาปุถุวันนี้กินสิ่งกินเราทุกคุ้มกันในตัวไหนไทยต้องเปลี่ยนคนเรือเราคนไทยต้องกูไทยล่าไม่เต็มจะสมัยนี้ที่จะได้
ไปนัดทวนกูแท้อาสามทั้งหมดตรงลุนเดลไม่กระด้วยไงสิกระด้วยวงปิจัยรีลุยสักมึงอาจจะพงตะกันแท้ไปนักไอเทราสุยนาส่วนสุยนาส่วนลไม่รู้ก็เราบอกเสียมได้ที่ต้องมุสุกุนิโตคำมุสุนานิวยังปั้นมีลูกขังนี่รวยมีตรงลูกขังสุนาหิมได้ลูกก็453 faith is thy victory ตัวมิเตก็ยากกว่าแต่ของเราพูดถึงกุมน้ำไม่ให้ชวนตังกันเน่จะได้ไม่กล้วยนะกับบางตรงใกล้ได้เลยนะควรปนัดนี่ไว้กลุ่มจำปุ่นนี้กุมไม่แต่กลุ่มใกล้กันเน่จะได้คำไม่ตรงรัสวยแต่ท้อ LG กอนกันตัวพิจารณาเถอะกอนกันเราตั้งเถอะกอนกันนี่กอนกัน former pastor sorry จันก้าวกลอยๆมันเถอะโกลปุถุไม่แต่นานขับไม่ต้องรัสวยแต่ของเราไปสู่คนเดียวไม่กลัวนะเรากวางแต่ทนกูน่าเท่าเดิงไม่ต้องรู้ให้ขับไม่ชนะโซโลก็ faith is the victory 453 หิมได้ลูกหาเปียงพอในเคียงไก่พนิเทจิงหักเขาให้เจ้าสิไม่ตาพุ่มตันปัดนาดาวทองลูกไม่ให้รีงำดวงเอง
ก็จ้องไพ่คิวเจียนไม่ให้เย่เบ่งเซงคิวกะลัดเรท่านไม่นุนตัดวิเจงเขาเหนียวรีงำควนเขาตัดเรลุงไม่นุนรุยปนสากระไรกูริงบังเวยลิ้วกันเทลุงไม่ฟานไทยไม่ต่างง่ำไม้มีให้นิ้วกี่เย่ลุงไม่รีง่ำไม้ลุงไม่รีง่ำเมหิมได้ไม่รีรำง่ำเมตารีงามายเจ้าสิไม่รีบำเฮงบำเทงปิ้งไม่รีปวนปิวนาอามันปุยบำกันเราดูนารีบำเขาเดากุเธอริงบำตวงปีรุนละนากำนายให้ควรเล่เก้าพี่ควรสู้เขาดีรุยกระตุนตัวนี้ลุมไม่รีงาเมลุมไม่รีงาเมหิมได้ไม่รีรำงาเมตารีงามายเจ้าสิไม่ต่างงำกวงไม่ขางทวนไม่ปวนปีนี้บัญชานุนหูเขากระจังตายติ้งเก่าเขาซาดาวดีการไม่หลงบุดกวยรู้เขาเลยไม่บวงช่วงนี้จริงไม่งำกวยตาหากันนี้งำไม่จิสุจันเขาลุมไม่รีงำเมลุมไม่รีงำเมหิมได้ไม่รีรำงำเมตารีงามายไม่กวยนะกระบำเขากูมาดิ่งเราเขาคำไม่กวยนะกระลุมเขากูนะคำไม่เจออปูชุมรนะลาละมุสุคนเดียวไม่กวยนะกระลุมเขาchúng tôi sẽ vào mà ra quan giàu dần dãi nó sẽ là mai bàn cơ nè đây cái này mấy chị mày ngài chị mày hay ngài mày nói con là rồi mà rồi tao chính danh ngàn nọ như trong program rồi quay hay cái hậu mà rồi rồi lâu mày ngàn nọ suy ra ngài cái nọ tất cả đều mà cái đó chúng tôi sẽ hay cái mà tao nhiều khăm mấy cáiเขาก็ลมเนี่ยอย่างบางtrong program như này ấy cái trong giờ này cái nọ chui nọ tất cả khẳngผมว่าไม่นั่งได้สร้างได้หรอกพ่อกันเขาใช้เราตรงไงเจ้าเนี่ยมาเที่ยวแล้วนะผมว่าไม่นั่งได้ก็คนใดเช่อันนี้มาตะคัดอันนี้ไว้ไปมองก็เลยแฉไกลนะ
เหนียววงจะมังชานอันนี้มาตาขันแฉกคนนี้เพราะว่าไม่นั่งด้วยนี่ก็จะแต่พอจะก็สร้างรวงไว้น้องคนนี้หน่อยมาการระวงโดนระวงเป็นเขาคนไหนต้องใช้แต่เอานี่ต้องประจำด้วยในนั่งเลยจะชอบแล้วมาขันจะชงกูใช้แต่ส่วนนี้ก็มาตาขัดอันนี้ก็ตาตั้มเป่าวงมันจะนี้อันนี้ก็คริสต์มาสานผู้รักวางจงเจ้าเย็นหน้าเป่าจงเย็นไหมคันนี้ผมอ่านท่านจงสู้ยากไม่ใจไม่ก็ช่วยจะตลอดเลยแล้วมาสู้เดียวอาเมนมาสุโซฮัลโหลฮัลโหลจุน่างานนุ่งไว้ได้แปลกกระแสของตลาดแบบนี้มาตะขัดมิดสเตสของเราว่าอันนี้เซนเตอร์รี่ไงตัวพอตัวไงไม่ขัดทุกแก็บสำแล้วค่ะจุน่างานนุ่งไว้อันนี้ตัวออฟฟิศเขาเซนเตอร์รี่ไงได้ตัวพอตัวแก็บสำแล้วมีตัวออฟฟิศเขาเมมโมรี่ค่ะเราได้บ้างค่ะจุน่างานนุ่งไว้แต่วงสำแล้วว่ามิดสเตสตัวมิดสเตสเขาเต่าให้แก็บแล้วค่ะHello. ที่รำโคอยเลี้ยงใหม่ Asar Guai. Vehicle in charge. คันนี้ก็เกี่ยนได้ไหมนี่ตรง Finance Committee ไว้กันเจ้าลงนะต้องมาตักขัดเดี๋ยวดงจับโลกก็เกี่ยนได้นะว่าไหมกันดีรำโคอยเลี้ยงใหม่คริสเตียนจะรู้ว่าคนสวยนะคะอีกีคันนี้ Finance นู้นไว้แต่มาตักขัดว่าลบวัวพ่อบอกไว้จิสู丁高光光老都那跟地口还改耶。Hello. 人让你没打太难。太康带兵行那不报没日数带。God waiting me กล้วยน่ากลัวเลยนะดูเซนให้ง่ายมีคนแต่เวลาจะง่ายมีคนแต่ก็มองว่าเอาลูกส่วนกระริ้วนั่นแหละต้องมีการนี่เวลาละก็ God waiting me นุ่งจิสุกวนเอเขาเรียกว่านี่จิสุหายกันดีไม่ลุนกว่านางานัสนาบัวเราเทเบธเลเฮมกวยกายลุงเขาไม่ไหวค่ะGod waiting me God waiting me จิสุปวเนระวงรีกันนาดิวละนาเจ้าบะเมป้าผู้ไม่นุนรีติ้งแสงริงสวงไม่ลักขังรวยบุแมงท่าน
lâu thế gọi quy tình mê gọi quy tình mê gọi quy tình mình nung Giêsu của nè lúc lâu mình nung can bắt quy vàng la khang tay rồi cross ru khâu rin ra khen na ka zai kai lâu kan the trâu khâu này thùng dịp lâu na các bu băng khâu băng đất khang tiếng cầu bu kan the gọi quy tình mê gọi quy tình mê gọi quy tình mình nung Giêsu của nè Christianจะร้องลูกเขาลูนากันในท่านปุยรำเขากวงปวดไม่ไตอีฟเลตคริสเตียนจะร้องลูกเขาลูนากันในอีฟเลตท่านปุยรำเขากวงปวดไม่ไตดิ้งเก่ากันช่วงน่ารุยใจเรานานิ่งติ้งไม่กระตาผู้ไม่นุนรวยกวางงานนับฟังส่วนกว่าไอ้นี่กันช่วงน่าใจส่วนตัดนากวางปวดวิรามเบ็ดเลแฮมจดกวางตังนี้เฮเบ็ดเลแฮมจริงกวางตังมักษาเฮ็ดมังนาไอตัดนี้ติ้งเก่ากันช่วงหน้าการไม่ได้ส่วนนาเมรี่ปังเขาบ้าไม่งานน่ะตาเฮานี่ติ้งเก่าสแลมเจงมุนกายมากันดีไม่ไหวขังล้านเราตะเทมันไปกันดีเขาบ้าไม่ไหวตาดิ้งเก่าไม่ติสุลาในล้านน่ะทวนโคกวางทันปวดไม่ตาย
sa ka mai guang Messiah A flat Christian charong loko ka sing kanai mujung nun sa kan mai guang Messiah ปวดไม่รู้หรอกว่ามารู้ว่ากันช่วงเขาปวดไม่รู้หรอกว่ามาไม่รู้งานนู้นแต่ฮันยี่สเตสกันกุนานราสุนราแล้วมีสเตสเขานี่แหลมต่อมักตาเป็นเถยเจ้าเราน่ะหูเขาคงน่ะรู้ไหมน่ะมันตะขัดกังงัดจำกันโลโก้แล้วมันวันนั้น49ลูซันแต่ชาติว กันหลังว่าไม่นิ่งสุ่มไม่ไหวเลยเท่ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ไหนล่ะนาบำกันเทให้กันดีให้เจ้ากีสิ่งไม่รู้ดวงเลี่ยมเทฮัลโหล เรื่องราวไม่น่านุ่นกวยกันลังบะเมในล่าไม่กันนุ่นให้ปุ้งตัวเราบุญเย่เฮ้อารมณ์ตาไอนิเงอารมณ์ตาไอนิเงในล่าไม่กันมุนให้ปุ้งตัวเราบุญเย่เฮ้อารมณ์ตาไอนิเงเฮ้นังใจปานเขารีก็นำได้ดังหัวด้วยแป้งเจียนไม่นุ่นบัมบุยรำตายให้เขาไต่ใจละโวก็บัตรนุ่นฟังเขาเฮ้ไอบัมกะเจ้าเนี่ยไอบัมกะเจ้าเนี่ยให้เขาไต่ใจละโวก็บัตรนุ่นฟังเฮ้ไอบัมกะเจ้าเนี่ยสาเลมนำทางกายเขาไอควงตั้งผู้นี้เก้าท่านไม่นุ่นแหลกกันเล่าไม่นุ่นหวังบำแปงดิ้งหัวหนาในล่าลูส่วนบำนี้เฮ้ฮาเลลูยาตุนาฮาเลลูยาตุนาหวังบำแปงดิ้งหัวหนาในล่าลูส่วนบำนี้เ
จะร้องลูกขอพระขัดรึกสรุ่งอันสนัยลุงเรียนรามารีอัตาเลียมขวดซีกี ไม่กันนะในร้านเราสุดสุดสุดโคใส่เซนเตอร์นารีง่ายทุ่มเกี่ยวใส่เฮ้นี่ของขับมันจิมังที่โปรแกรมจีน่านี่ของกันอะไรไม่เลยผมไม่ได้คิดว่ากันให้ก็ไม่กันลาตัวทุกประเภทนี่อย่างคนตุลาตอนนั้นอันนี้เจ้าเป็นนุ่นเซนเตอร์นารีง่ายง่ายนี่นะตะกับเป็นสุนัขกันเฮ้ก็เป็นง่ายที่เรื่องทุ่มบุญในร้านง่ายแล้วเขาไม่นะไทยไม่เจงดวงบุตรขาลุงไม่รีไทยไม่ตามงำเหล่าเทกันเล่าไม่พูรีเก่ากว่าในลาเทนเต้าหมูไอรีนาพวกเราไม่เจ๋งไม่เจียนไทยไม่รวยอาบูแมงตากันปัดเราเทในล่าไม่ลุงนิ่งกายไม่นายไม่หายจิสุรีดีดวงเงกันดีในล่าไม่ขังสวงกายเยติ้งเก่าในล่าไม่ให้มูในล่าเทนเต้าหมูไอรีนาพวกเราไม่เจ๋งไม่เจียนไทยไม่รวยอาบูแมงตากันปัดเราเทเราจิวนาบับปีบังกวงตั้งภูเขาในล่านาอาริวนีไทยไม่จอร์แดนด้วยกันปัดภูเขาติ้งเก่าคุมกี่เขาบำมีในลาเทนเต้าหมูไอรีนาพวกเราไม่เจ๋งไม่เจียนไทยไม่รวยอาบูแมงตากันปัดเราเทคริสเตียนจะร้องลูกกอดพักขัดเด็กใดนาตจัดติ้งเก่าไปได้ทูไอลุงปีบัมอีกี ก็มาฮัลโหลกี่ได้กระแป้งทั้งรวนนัตระบังไงมันรวยแต่นับตู้เป็นการไก่มักสานทุกเวลาวัวงัดนิ้วลูกส่วนกันที่สับนักพางวัวเราไว้ปุถุจำด้านของพวกเราไม่ตัดกันเทใจเหล่านี้ให้รำเข้าตายลุกไม่เล่น
ไกได้ไอ้ตั้งปุยนุ่งเกี่ยวผู้เล่นในรีกันไม่นายละเคติ้งแสงแจงโป๊ะโป๊ะไม่แลบับจับดีไกได้เข้าตาเจ้าเจียนรีงันไม่นายดัดสัตละเคเก้ากันดีไกเลี้ยงไม้ในละไม่รับเข้าตายเรียนรอเรียนรู้ไม่แม่มีรำพังใดในขัดตัดกุนีอปูแดงเขาอายกวางตั้งภูเขาอดวงเตเล่นกับเขาพุ่งดวงนี้ให้กันดีเขาตานเล่าไม้ตานส่วนกวยอาคังตีนี้ในล่าไม่ให้กันงันนายได้ละเคเก้ากันดีไก่เลี้ยงไม้ในล่าไม่รับเขาตายเรียนรอเรียนรู้ไม่แม่มีรำพังใดในขัดตัดกุนีคริสเตียนจะร้องลูกเขาพระขาดรูนะพระขาดเรียกได้นะปะไตดีกีดูสิไม่ทั้งไกจุยปีรำนายดีกีดูสิไม่ทั้งไกจุยปีรำนายกระรำไกเตยมองลุยสังอามากระรำไกเตยมองลุยสังอามามีรำไตในริวของสวงกาเนเข้าไตจิสุเลลุงจำนีกะริวนีกะริวนีเข้าไตจิสุเลบัมกะริวนีกะริวนีกะริวนีเข้าไตจิสุเลบัมกะริวนีริงไม่ระวังและริกไตปานาก็สวยเฮียมละเต้าขังอจุนกาย
เคเข้าใจเรียนรู้ไม่ไหวเส้นเทคนิคกะริวนี้กะริวนี้เข้าใจจิสุเลบังกะริวนี้กะริวนี้กะริวนี้เข้าใจจิสุเลบังกะริวนี้เก้ารำไกใจเท่าสังอัมนิโจลุงเรียนราเรียนริ้วไม่มานปุนีเจ้งสีนาปุยหวยไม่นายละเคไทยไม่ตุไม่ให้นายดัดละเคกะริวนี้กะริวนี้เข้าใจจิสุเลบัมกะริวนี้กะริวนี้กะริวนี้เข้าใจจิสุเลบัมกะริวนี้ให้ดีกายไม่รำเข้าใจลุกคาป้าพุ่งไม่นุนตาจิสุกาเวเท่าปุนี้กันละปิ้วไม่กำมูมีรำกายเข้าใจลุงสวงปุนี้กะริวนี้กะริวนี้เข้าใจจิสุเลบัมกะริวนี้กะริวนี้กะริวนี้เข้าใจจิสุเลบัมกะริวนี้คริสเตียนจะลงรูเขาเอ็กซ์คิวนะสกิลE flat อลุงให้ป๊อบรีซิงสินี่ท่านไม่บัมจิสุโล E last flat song ขับไม่รู้ ขับไปลูทองน้องๆไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้นักการไม่รู้จะส่งก็ได้สู้ ปอโทษแบบเธอว่าทั้งไอ้ก่อแบบนี้ต่อนี่ต่อนักการช่องมันไอ้ก่อ 221 da. Eki Kaniu sai ting puk peng thang kai
นิวดีดูกัดไม่ไกลลงลำไตดินละเวไก่กันเทศทำตาเข้าใจปันดีทิ้งบางรังสิ่งปัดวินัยกริมนำไก่ไม่มุนดุยบุญไก่ลอเฮ้หม่วงพวงมักวิรามเกี่ยวว่างสิ่งไม่เว้ยมักวิรามเข้าใจติ๊กวันสิ่งแม่วิรามเมตุนาดิละเวว่างวงดะละเคตุนาดิละเวก็หิมได้ไม่ควงลำใจกันนิวริดิลากันนิวดิลาไม่ใจไอซอปุกีว่างฟรีซาลาไม่ละใจไอรีเฮาปุกีก็แจกรีก็เสียงไม่นำได้กิเวเฮ้หม่วงพวงมักวิรามเกี่ยวว่างสิ่งไม่เว้ยแม่วิรามเข้าใจติ๊กวันสิ่งแม่วิรามเมตุนาดิละเวว่างกวงดะละเคตุนาดิละเวก็ไม่กันนานุนตาสาวนานุยริมริมบาก็รำนุยรีเรียนราไม่ติมาเนมิกดุยไก่ไม่ให้ปุยนุ่งสินีนายละเคไก่ไม่รังติงปัดวิรัมกิเวเฮ้หม่วงพวงมักวิรัมเกี่ยวว่างสิ่งไม่เว้ยแม่วิรัมเข้าใจติ๊กวันสิ่งแม่วิรัมเมตุนาดิละเวว่างกวงดะละเคตุนาดิละเวรวยเท่สายนะวงสายนะลูกชนนะเขา ไม่กวนนะตาคริสต์จังก็ทนเร็วเลยเว้ยเว้ยนักข่าวคริสต์ตอนสุ่นจังไปไหนล่าไม่นายไม่สุกันเดียวอาจารย์เรย์วิลสันก่อนไหมสนองปังบัพติสต์ตรงพาสเตอร์
Ram Sorumpang Baptist Church tong centenary celebration 100 years tong lam kho mi tong khom ngai tong lam kho tlai na agoi na kho highlight sulo ni Sorumpang Kailwang khani Sorumpang Church hai 1925 hu hong dai ra gong ta la long mo mai Kailwang ra gong kho lum long mo mai Kailwang pu po subject tat na tu na zang na ne la na lung mo mai Kailwang su bang kho nei kum mo mai khong an khao mai tong Sorumpang Kailwang khao ra gong tong sam ding mong rai mi hai pau nam region ang evangelist re din gong kho nei mai dau tai ra gong tong sam ding mo mong kho sni pu pau nun ka wai hai ra gong ta la long ma bang khon the kuma lungwang da me ka gan khao 1925 kum hai pau nam ne giang wan mai singpang nam kharoi Jisu Krista tong sam hai la lo na Krista kho lum lo the kuma kamai 1925 10 May kho Krista kho lum lo the te me sakhi dai dui kho sakhi so lo the baptize so lo the kata pau hel khup chong loi kamai rona minister suna baptism hela lo khon the tingkum ma kha jeng ri wonda megan khaw pau mai kai de nang gon mai khani pau hot nga nang gon mai kanai ru ni Krista kho lum lo dana pau hel khup chong loi roi 1926 kho 15 May khota dilup lo da khon the tingkum kanai jeng ri wonda me tang hai pau mai song de nang gon mai khani namga yang gon mai kanai ni 14 February 1928 khotai Krista khola lo thai tuna pau hel khup song loi superintendent pastor na baptize lo da khon the kuma Sorumpang Kailwang khao Christian suparai minung ka goi hai ngan mena ngai mera na Christian subang khon the kuma lungwang me gan khao Sorumpang Church hai mapung pha me sar su manga Singpang Baptist Church khao Mother Church suna Singpang Baptist Church hai Mother Church suna Singpang Mother Church na Sorumpang Church da sigai jaw lo na phang jaw na lungwang mong khone kuma branch church mai kan khota branch church khang pastor ni deacon ni ti ma bam khone kumam khon sini Christian subarai me gan su gonda nong ka goi roi church ta namna mai khane believers subarai minon da ka gop ka bam khone kanu zan ke thu saro mga sana pau mai song dinang gon mai pau neng thui dinang gon mai pau ribu yang gon mai pau yang ni ngamang gon mai khane pau din si yang gon mai kanu roi Sorumpang Church ti hai sigai jauna Mother Church bang khao phang jaw bam khone kum Mother Church Singpang Baptist Church na kum 1932 khore 1933 ngaim khao ti kum kha khang mai si gi yang ni umai kati he uza khang Sorumpang Church kan di wolo khon he kuma dingkum 1934 khore 35 khotene lu tazan thulu hai tazan thulu ti hai mission uza khang Sorumpang khao di wang hon the tazan thulu hai pau holian nang gang mai kana pui khone mai wo me khorena Sorumpang Women Society khang rawo tong sam ni la re khene sam lo na pai na khang kanai re Sorumpang Church ta la re khoni muma khode ka tiu thau lo mai subam khon the kuma lungwang da me gan khao 1934 kum hai Singpang Mother Church khao pau Julian nang gang mai kamai re pastor subam me gan khao Sorumpang Church ni asai tu members bu pathai mapung pha me sar sunu thai mission khani tandai tanu the tuna sai ka phian kariu lena November 18 1934 khotai Sorumpang Baptist Church hai full fledged sunu the tuna church som thau lo khon the
ก็มา Church สวมเท่าลมเมกะกันเขาสิงแปง Baptist Church Mother Church เขาดิกันนิสู Evangelist นิสูตนะบ้าไม่เป่าหุลียนังแกงไม่กะที่ให้สนมปัง Baptist Church ตรงไรเลียงเม Pastor สุเหร่าขังเก่าเราตนะ Pastor ไรเลียงเมสุนะ1934เขาได้สวมเราเทดิกันเรนาเป่าเพียนรวงกวางขันนี้วัดจันังกันได้ตาสวมเราเท Church Secretary ขันสุนาเป่าไม่สวงเดินังวนไม่ตาสวมเราเท Treasurer ขันสุนาเป่าหนึ่งทุยเดินังวนไม่ตาสวมเราเท Treasurer ตรง Secretary ขันสุนาเป่าไม่ไกลเดินังวนไม่ตาสวมเราเทกันนี้กวยเรนาสนมปัง Church ตาไรไม่ละดันสุนาไรไม่ leaders นั่นสุนาสวมเราไปตรงเทก็มาลงเท้าตั้งไม่กันเขาสนมปัง Church ใส่ตัว full fledged มาปุ่งผ้าเมสาสุเทจุนะสนมปัง Church กันนี้ branch Church นะ mother Church นะ Church ปังตาเจ้าเส้นนบัมขังนู่เราได้เทไรไม่เขา branch Church list เขาซิลวน Baptist Church ตาบัม Baptist Church ตาบังหลวง Baptist Church เขาแกง Baptist Church แสงได Baptist Church กันนี้ Church ปังที่ให้สนมปัง Baptist Church นะเราหวังละแกงดินไม่คนนี้และเรื่องไรสู้ล้วนคนนี้เจ้าเส้นเรานะมักกาเรานะวังคนนี้ก็มาลงวังตั้งมีการเขาสนมปังไกลวงสนมปัง Church ให้คริสเตียน1925เขาคริสเตียนสุภาพมิตรกุม1978กุมให้คริสเตียนสุภาพที่กุมเริงูตั้งเทตุนะ December 14 for 17 งานเขา Jubilee celebration 50 years celebration है खुम गाय गाय दाय रैंक पलो खोन थे कुम में तो खुम गाय रैंक वो में लुन में तो तिंग कुम होता है सोनम पांग में हाउस होल्ड है तमरू न पुंगू 35 हाउस होल्ड बंग खोने कुम में ना टोटल पॉपुलेशन रुना 5 थुम रुना तत्सत बंग खोने रागुं रेसोयम लो में तो household 35 khani 318 population re rago ta thon ku bitong Jubilee ngai dai thai ngai lo khon thai ngai lo bitong sohiam ta sai centenary celebration tingkum phai khat 1925 kore 2025 ngan na lungong da khaw sai kum hai household 146 above hai rago tong sohiam ilo mai kai pa ta mai gai na ka singai na sohiam lo bitai aniu cái lạc phá khát rải đầy na sruk mbu है lung tàu na में तो centenary celebration है ngay sắp lâu đó में तो थे total population re sagwang da bkhao 900 above ragwang ta thon gu sam में तो ngay dai ka we ragwang तो soyam kai pat kaling mai soyam kai pat te gai na la tàu थे ragwang him dai में su kan dio Jubilee celebration na ramanga sonong pang church na mathang hôm ngày đại này cũng mà ngày tàu nghe Passover Jubilee hu có tay Christian sopa đút đu ngâm mà khena Jubilee tăng 1981 cũng tay Christian mấy người nó so đút đút hay tu na April 11 cái này 12 3 cái này dead cái này giang này hay Passover celebration suna ngày lo quan thế hay tăng lúc ông ta mới gan khao bi-millennial celebration tu na 2000 tingkum tai January 3 ka thum kore pangu 3 to 5 January 3 to 5 2000 AD kum tai bi-millennial celebration nekma ngai lo khon thai mai tang tai 2015 December 24 kore na 27 gan ko tai 90 years of God's grace ragong rating kum rescue Christian su tang ko khanu lo thai ndo lo thai to na thon ku be to ngai dai hene ngai lo khon thai ko ma ting kum runa pung lungwang da me tang hai 2015 khotrena sai 2025 centenary celebration December 15 welcome surna 16 17 hai centenary celebration Krista re tingum phai ka surong pang Baptist Church ta lungdu ngolo thei tu na katong soyam sing saknga katong thim bang kha honoring the past embracing the future to me thim bang kha ngai khang sam rang hai lue lo na ko ma ngai kai khang subam kon the
ไม่ตัวตักก็ไม่ราวงเรติกุมพายขัดขาลงไม่แกวงลงไม่เจียลงไม่ตัวสวยมก็กวยแต่สักราวงแต่สักห่วงสุนัขลุงวงตอนนี้ไม่กินเขาคริสต์แต่ปั๊มทิพมาราวงหิมเขาลุงเล่าขังตัวไม่ตัวทิมบังเขาให้ไม่ตัว centenary celebration สรองปังบัพติสเซอร์สง่ายขังสำแรงสลบคนเทกมันไม่ตัวง่ายได้เขาให้ไม่กวยนักเรียนวังกระจาบเรานะใช่2015คุตรกเขาเลยนะ centenary celebration ขังให้ mobilize สุขเขาเลยนะการแลกปุ่มเส้นทางเท่าไทยก็ไม่เรื่อง donation สุเราไทยก็ไม่งั้มไม่ลงเขาเร่งนี่เซนิสลัดนี่กับ material นี่ society ไว้เลยอาลูไว้เลยเป้าไว้เลยสรองปังก็ซิกซิวไหมมันใส่ก็ไว้เลยนะไม่ต้องรากงแต่ทวนกูไปตรงง่ายได้ให้ตันแปงปักขังเขาขาแล้วไหม donation สุเราไม่ปานเลยไม่ตรงง่ายได้ให้แปงปังงำตรงเอทำไมใช่สรองปังมา members ก็ไว้แต่นี่ทวนกูไม่ได้เว้ยให้น่ารับมังงามกับแปงกันทั้งด้วยสั่งไม่ได้ไหมสัญญาลงซีมันก็ไว้เลยตันปักขังจังไว้ตั้งไม่กันเขาก็นี่เรื่องขาแล้วไปปานเลยไม่ตรงง่ายได้ให้แรงปังงำมาแรงพลไปตรงไทย centenary ตรงสวยมแต่คนนี้คนนี้นายไม่สู้กันเดียวไม่ตรงง่ายได้ตรง celebration centenary celebration ของวังกะเจ้าแล้วมันก็เว้ยคนนี้คริสต์ตรงสุนทรไม่ในลาวไม่คนนี้คริสต์คนละวังไปตรงสบีสวามันไปตรงสวยมได้นำหน้าไม่เว้ยคนนี้วังเราไม่เว้ยคนนี้ใบติสก็ไม่เว้ยนะเขาเราวังตรงสวยมนายไม่สู้กันเดียวเท่าแต่นะไม่ตรงละดังแค่ซาโลนะไม่เว้ยนะ centenary celebration เนี่ยง่ายสุดเนี่ยง่ายแค่โคตรนะเกรดนี่ไปตรงไทยไม่เว้ยนะเขาสวยมเราไม่สู้กันเดียวทวนกูแท้